ปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันตีสาธุสีเลนะโภคสัมปทาสาธุสีเลนะนิพพุติงยันตีตัดสมาสีลังวิโสทะเยสาธุพันเตค่ะขอเชิญทุกท่านอาราธนาธรรมพร้อมกันนะคะเปิดหนังสือไปหน้า285นะคะเล่มสีเหลืองค่ะหน้า289ค่ะรัมมาจะโลกาทิปติสัมปติกาตัญชลีอันทิวารังอายาจธาสันติทัสสัตตาปราชาคาชาติกาเพเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังประชาท้าวสามบดีพรหมเป็นในพรหมาทรงมีฤทธิ์ศักดากว่าบริษัททุกหมู่พรหมน้อมหัดนมัสการประดิษฐานณที่พรหมควรแล้วจึงบังคมชูลีบาทพระสัมมาขอ
พรอันประเสริฐวาระเลิศมโหฬารว่าสัตว์ในโลกากิเลสน้อยก็ยังมีเชิญองค์สุขตายานพิชิตมารมุนีสีโปรดปวงประชาชีตามวิธีชาญมรรคผลสมเด็จพระจอมเกล้าผู้โลกนาถทศพลทรงรับพรหมนิมนต์จระดลแสดงธรรมนิมนต์เถิดท่านเจ้าขาผู้ปรีชาประเสริฐล้ำโปรดแสดงพระสัทธรรมเทศนาและวาทีเพื่อให้สำเร็จผลแก่ปวงชนบรรดามีศพสุขเกษมศรีบุญนิธิในธรรมเทินสาธุสาธุสาธุอาราธนังกโรมิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวิสุทธังอุตตมังเศรษฐังโลกัสสมิงรัตนัตตยังเอตัสสะอานุภาเวนะโสทิโวโหตุสัพพทาติอีบัดนี้จักแสดงพระธรรมเทศนาในรัตนกถาพรรณนาเรื่องอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยเป็นสารานิยธรรมกถาฉลองศรัทธาประดับปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลบุญญาราศีในส่วนธรรมัสวนามัยแก่ท่านพุทธบริษัททั้งหลายในโอกาสที่จะพึงบำเพ็ญมหากุศลตั้งตนไว้ในฝ่ายสัมมาทิฏฐิเนื่องในสุภวารมงคลสมัยปีใหม่พุทธศักราช 2569 ภายในพระอุโบสถวัดมหาธาตุยุวราชลังสฤษแห่งนี้ บัดนี้ทุกท่านได้ทำหน้าที่ในเบื้องต้นแสดงความเคารพต่อพระรัตนตรัยซึ่งเป็นหลักชัยแห่งพระพุทธศาสนาที่ตนเคารพนับถือด้วยตั้งจิตนมัสการและปฏิญาณเอาพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งอันสูงสุดตลอดชีวิตมนุษย์ต้องมีศาสนาเป็นเครื่องจูงใจจึงจะทำให้ความรู้และความประพฤติไม่ผิดทางว่าทางพระพุทธศาสนานั้นพุทธศาสนิกชน
ต้องเคารพพระพุทธเจ้าผู้เป็นเจ้าของพระศาสนาปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระองค์และนับถือพระสงฆ์ทั้งที่เป็นอริยสงฆ์และสมมุติสงฆ์ผู้รักษาและเผยแผ่พระพุทธศาสนาเมื่อปฏิบัติให้ถูกทางแล้วย่อมสำเร็จประโยชน์แก่บุคคลทุกจำพวกสามารถปลุกคนผู้ลุ่มหลงให้ตื่นจากกิเลสปลุกเสกคนธรรมดาให้เป็นคนดีเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือจิตที่บริสุทธิ์จิตที่มีสมาธิย่อมสามารถนำพาให้รอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวงได้คนเราจะดีก็เพราะพูดดีคิดดีทำดีคนเราจะชั่วก็เพราะพูดชั่วคิดชั่วทำชั่วสมเด็จพระบรมศาสดาจารย์ตรัสสอนไว้ให้พิจารณาเป็นประจำว่ากัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโนยังกัมมังกริษสามิกัลยาณังวาปาปกังวาตัสสะทายาโทภวิสสามิสตรีบุรุษคฤหัสถ์ญาติโยมหรือบรรพชิตสงฆ์ควรหมั่นพิจารณาว่าเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นมรดกมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งจักทำกรรมอันใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามจักต้องรับผลของกรรมนั้นดังนี้คนเราจะบริสุทธิ์เพราะชาติตระกูลหรือเพราะทรัพย์สินก็มิใช่แต่จะบริสุทธิ์ประเสริฐได้ก็เพราะความประพฤติของตนเท่านั้นสมตามที่ปรากฏในเชตวนสูตรเทวดากราบทูลพระพุทธเจ้าว่าสัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวงย่อมบริสุทธิ์ด้วยคุณธรรม5ประการนี้ 1. การงาน 2. วิชาความรู้ 3. ธรรมะที่เขาประพฤติ 4. ศีล 5. ชีวิตของคนมีศีลไม่ได้บริสุทธิ์ประเสริฐเพราะชาติตระกูลหรือทรัพย์สินเพราะเหตุนั้นคนผู้เป็นบัณฑิตย่อมต้องทำการงานที่ปราศจากโทษไม่เบียดเบียนคนอื่นมีวิชาความรู้มีศีลธรรมกำกับการใช้ชีวิตจึงจะได้ชื่อว่ามีชีวิตที่ประเสริฐเป็นคนดีอันมนุษย์เรานี้ย่อมมีร่างกายอวัยวะคล้ายคลึงกันไม่ผิดแปลกต่างกันอะไรจะต่างกันก็โดยเพียงชาติสกุลความรู้ความประพฤติอำนาจความร่ำรวยบริบูรณ์หรือความยากจนขัดสนเท่านั้นแม้แต่คนจำพวกที่เกิดมาในชาติตระกูลที่เสมอกันก็ยังมีความแตกต่างกันโดยความเจริญและความเสื่อมบางคนเกิดในถิ่นฐานปลายเขตปลายแดนซึ่งนับว่าเป็นบ้านป่าบ้านดอนบ้านนอกคอกนาเกิดในสกุลที่ขัดสนยากจนอนาถาแต่อาศัยความคิดความเห็นที่ถูกต้องหาโอกาสที่เป็นทางแห่งความเจริญทำตนเองให้สมบูรณ์ด้วยวิชาความรู้รักษาความประพฤติให้ถูกต้องตามครองธรรมตั้งตนไว้ได้ในยศศักดิ์บริวารมั่นคงด้วยฐานะอาชีพก้าวข้ามพื้นเพฐานะเดิมของตนขึ้นไปได้คนเช่นนี้ทางพระพุทธศาสนาท่านเรียกว่าตะโมโชติปรายโนเป็นผู้มืดมาสว่างกลับไปทั้งได้รับความสรรเสริญตามพระพุทธภาษิตว่าดอกบัวถึงแม้นว่าจะเกิดขึ้นที่กองหยากเยื่อโคนตม
ซึ่งเขาเททิ้งไว้ในหนทางใหญ่ย่อมมีกลิ่นหอมเป็นที่พอใจของคนชั้นสูงชั้นใดสาวกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้เกิดในหมู่ชนที่เป็นดุจกองหยากเยื่อย่อมเจริญรุ่งเรืองงดงามล่วงพ้นเสียซึ่งปุถุชนคนเขาราวกับคนตาบอดด้วยปัญญาของตนฉะนั้นดังนี้บางคนเกิดในถิ่นฐานและตระกูลที่ยากจนตามที่กล่าวมาแล้วแต่มีความเห็นและความประพฤติเป็นไปตามพื้นเพเดิมไม่พัฒนาตนไม่สามารถที่จะทำตนให้เจริญขึ้นได้คนเช่นนี้ท่านเรียกว่าตโมตมะปรายโนเป็นผู้มืดมาแล้วก็กลับมืดต่อไปไม่สว่างบางคนเกิดในถิ่นฐานที่มีความเจริญรุ่งเรืองและเกิดในตระกูลที่มั่งคั่งมีอำนาจยศศักดิ์ผู้คนนิยมนับถือแต่มีความคิดความเห็นอันวิปริตผิดทางทั้งความประพฤติก็เสียหายย่อมไม่อาจตั้งตนไว้ได้ต้องตกอับกลับเป็นคนเลวคนเช่นนี้ท่านเรียกว่าโชติตมะปรายโนเป็นผู้สว่างมาแล้วกลับมืดมนต่อไปบางคนเกิดในถิ่นฐานและตระกูลที่มีความรุ่งเรืองแล้วก็ยังหมั่นศึกษาวิทยาการปลูกความคิดความรู้ของตนให้เจริญไพศาลรักษาความประพฤติมิให้เสียหายรักษาวงตระกูลให้คงอยู่ต่อไปได้และบำรุงให้มีความเจริญยิ่งขึ้นไปคนเช่นนี้ท่านกล่าวว่าโชติปรายโนเป็นผู้สว่างมาสว่างกลับทั้งได้รับความสรรเสริญโดยพื้นเดิมและความประพฤติของตนก็เป็นที่นิยมนับถือของชุมชนไม่มีใครที่จะสามารถตำหนิได้ตามที่กล่าวมานี้เห็นได้อย่างแน่นอนว่ากรรมคือความประพฤติของตนเองนี่แหละเป็นเหตุทำให้เจริญและเป็นเหตุทำให้เสื่อมไม่มีเทพเจ้าไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีมารไม่มีพรหมไม่มีมนุษย์ไม่มีบิดามารดาคนใดสามารถดลบันดาลช่วยเหลือให้คนดีขึ้นได้นอกจากการประพฤติของตัวเขาเองดังนั้นมนุษย์ทุกคนจะต้องพึ่งตนและพึ่งธรรมะไม่หลงผิดคิดหวังพึ่งสิ่งอื่นใดนอกเหนือจากหลักธรรมเชื่อมั่นในการกระทำและผลของการกระทำมีพระธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นที่ยึดมั่นสูงสุดสมตามที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสอนไว้ว่าดูก่อนอานนท์ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดีใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นที่พึ่งมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะมีธรรมเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ดูก่อนอานนท์ภิกษุพวกใดเป็นผู้ใคร่ในสิกขาภิกษุพวกนั้นจักเป็นผู้อยู่ในสถานะอันเลิศที่สุดดังนี้คำว่าพึ่งตนและพึ่งธรรมนี้ท่านหมายถึงบุคคลผู้ได้รับการฝึกฝนอบรมด้วยดีในหลักของศีลธรรมมีศีลบริบูรณ์และเชื่อมั่นในหลักแห่งกรรมคือเชื่อมั่นในหลักเหตุและผลเมื่อทำดีจิตของเราย่อมดีเมื่อทำชั่วจิตของเราย่อมเศร้าหมองเมื่อจิตบริสุทธิ์ประภัสสรสุขติก็เป็นอันหวังได้
เมื่อจิตเศร้าหมองทุกขติก็เป็นอันหวังได้ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพมารพรหมหรือบุคคลใดสามารถทำให้จิตของบุคคลผู้ตั้งตนไว้ในกุศลธรรมให้เศร้าหมองได้ส่วนคำว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วข้อนี้จะต้องอธิบายกันให้เข้าใจเพราะบางทีญาติโยมทั้งหลายเราก็จะเห็นในโลกปัจจุบันนี้บางคนก็บอกว่าทำดีมันจะได้ดีได้อย่างไรเพราะบางคนฆ่าสัตว์ก็ได้ดีลักทรัพย์ก็ได้ดีประพฤติผิดในข้ออื่นๆซึ่งเป็นมนุษยธรรมก็ยังมีความสุขเสวยสุขได้ดีอยู่ความหมายของคำว่าทำดีได้ดีนั้นแยกออกเป็นสองประเด็นด้วยกันประเด็นที่หนึ่งท่านหมายเอาจิตหมายความว่าคนทำดีถึงแม้นว่าทำไปแล้วจะมีคนนินทาว่าร้ายทำไปแล้วจะเกิดผลร้ายไม่ได้รับคำสรรเสริญเยินยอไม่ได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้นไม่มีใครเห็นความดีของเราเลยความดีที่ได้นั้นท่านหมายถึงจิตดีหมายความว่าบุคคลผู้ที่จะทำกุศลย่อมต้องมีจิตเป็นกุศลอย่างแน่แท้และจิตที่เป็นกุศลนี้เองในคราวที่ส่งผลย่อมต้องได้รับผลเป็นกุศลอย่างแน่นอนนี่ประเด็นที่หนึ่งประเด็นต่อมาท่านก็ให้มองว่าถึงแม้นว่าทำดีไปแล้วพรุ่งนี้มะรืนนี้ยังไม่ได้รับผลแต่ในคราวถัดไปอาจจะเป็นปีหน้าหรือในภพภูมิถัดไปเราย่อมได้รับผลซึ่งเป็นเหตุจากกุศลส่งผลให้ได้อย่างแน่นอนแต่เราทั้งหลายเป็นพุทธศาสนิกชนก็เข้าใจว่าเวลาทำดีนั้นก็ไม่ต้องไปนึกถึงผลว่าชาตินู้นชาตินี้จะได้รับเราทำดีจิตเราก็เป็นกุศลเราทำดีจิตเราก็บริสุทธิ์ประภัสสรคนผู้มีจิตเป็นกุศลมีจิตบริสุทธิ์ประภัสสรพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่ามีสุขติเป็นอันหวังได้สุขติท่านไม่ได้หมายความแต่ในภพหน้าสุขติแปลว่าหนทางที่ดีหรือมีวิถีชีวิตที่ดีงามกล่าวก็คือว่าถ้าโยมทำความดีในชาตินี้วิถีชีวิตของโยมในชาตินี้หรือเส้นทางชีวิตในชาตินี้มันก็ย่อมดีถึงแม้นว่าจะไม่มีใครเห็นก็ตามความสุขสงบนั้นย่อมเกิดขึ้นในใจของโยมโดยแท้ประการต่อมานอกจากเราจะมองว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแล้วก็พิจารณาอีกว่าบางคนที่เขาทำชั่วแล้วได้ดีเนี่ยจริงไหมก็ตอบว่าไม่จริงเพราะว่าเมื่อบุคคลทำชั่วจิตของเขานั่นแหละจะต้องเศร้าหมองก่อนเพื่อนตั้งแต่คิดวางแผนจะทำจิตก็เศร้าหมองแล้วจิตเศร้าหมองไม่มีทางจะส่งผลเป็นความสุขเพราะพระพุทธเจ้าได้ตรัสรับรองไว้เองว่าจิตที่เศร้าหมองทุกขติเป็นอันหวังได้ทุกขติก็หมายถึงเส้นทางชีวิตที่เป็นทุกข์เส้นทางชีวิตที่ไม่มีความสุขนะเพราะฉะนั้นเราก็ให้เข้าใจตามนี้ทีนี้พอพูดมาถึงความสุขความทุกข์พูดมาถึงสภาวะทางจิตแล้วก็มีปรากฏว่ามีคำถามหนึ่งเกิดขึ้นว่าเราซึ่งเป็นผู้ใหญ่รักษาศีลเพื่อให้ศีลชำระขัดเกลาความประพฤติทางกายและวาจาคือคนมีศีลเนี่ยความชั่วจะเกิดขึ้นทางกายกับวาจาไม่ได้แต่ยังเกิดขึ้นทางใจได้อยู่เช่นเราทุกท่านในวันนี้รักษาศีลห้าไม่ได้ฆ่าสัตว์ไม่ได้ลักทรัพย์ไม่ได้ประพฤติผิดในกาม
ไม่ได้ดื่มสุราทำอย่างนี้บาปทางกายหรือว่าอกุศลทางกายไม่เกิดจริงไหมตอบว่าจริงมีศีลมุสาวาทรักษาเคร่งครัดไม่พูดเท็จนอกจากนี้ยังรวมไปถึงว่าไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อถ้าทำได้ตามนี้วาจามันก็บริสุทธิ์กายกับวาจาจึงบริสุทธิ์ได้เพราะศีลแต่ส่วนใจที่มีตัณหาอวิชชาโลภะโทสะโมหะครอบงำอยู่นี้มันหยาบจะต้องรักษาด้วยสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานผู้ใหญ่ทำได้ถามว่าเด็กที่เกิดมาอายุน้อยๆมีกิเลสไหมเด็กนะมีกิเลสไหมตอบว่าเด็กก็มีกิเลสเพราะอะไรโยมเคยเห็นเด็กร้องไห้ไหมเคยถามว่าคนร้องไห้นี่เป็นสุขหรือทุกข์เป็นทุกข์ต้องมีโทสะความโกรธความกลัวและมีโมหะความไม่รู้หรืออวิชชาความไม่รู้ปกปิดอยู่และเวลาเด็กร้องไห้เพราะอะไรโยมดูตาหูจมูกลิ้นกายใจตาของมนุษย์เนี่ยโยมเด็กกับผู้ใหญ่มันก็มีเหมือนกันตั้งแต่เกิดแล้วตาพอลืมตาขึ้นมามองเห็นถ้าเห็นสิ่งที่ชอบร้องไห้ไหมไม่ร้องเห็นสิ่งที่กลัวร้องไห้ไหมร้องเหมือนโยมเห็นผีก็ร้องไห้เด็กเหมือนกันโยมตื่นขึ้นมาถ้าเห็นอะไรที่ไม่ชอบใจเราก็ร้องไห้ต่อมาอันนี้คือได้เห็นสิ่งที่ไม่อยากเห็นก็เป็นทุกข์ร้องไห้แล้วถ้าไม่ได้เห็นสิ่งที่อยากเห็นร้องไห้ไหมเช่นเด็กลืมตาขึ้นมาไม่เห็นพ่อไม่เห็นแม่ร้องไห้ไหมร้องผู้ใหญ่ก็เหมือนกันโยมเห็นศัตรูผู้ที่ผูกอาฆาตเห็นคนที่มันจะฆ่าเราเนี่ยโยมคิดว่ามีความสุขไหมไม่มีเพราะฉะนั้นความต้องการทางตาก็เหมือนกันเด็กกับผู้ใหญ่ก็เหมือนกันต่อมาทางหูได้ยินเสียงพ่อได้ยินเสียงแม่มาปลอบโยนเด็กก็มีความสุขนอนหลับสบายแต่ถ้าได้ยินเสียงอื่นๆที่แปลกไม่เคยได้ยินก็ร้องไห้ตกใจเพราะไม่อยากได้ยินชั้นใดก็ชั้นนั้นแม้แต่อาหารการกินได้กินในสิ่งที่ชอบก็ขำสนุกมีความสุขได้กินในสิ่งที่ไม่ชอบก็ร้องห่มร้องไห้ต้องการสิ่งที่มันถูกกับปากของตนเพราะฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่าเด็กกับผู้ใหญ่มีตัณหามีโลภะมีโทสะมีโมหะเหมือนกันแต่มากน้อยไม่เท่ากันอยู่ที่อุปนิสัยปัจจัยว่าใครสั่งสมไว้มากใครสั่งสมไว้น้อยนะต่อมาความประพฤตินั้นเล่าจะดีหรือจะชั่วก็เพราะใจเป็นต้นเขาใจคิดอย่างไรกายกับวาจาก็เป็นอย่างนั้นส่วนใจจะคิดดีหรือคิดชั่วก็เพราะอารมณ์ชักนำให้เป็นไปอารมณ์ที่ชักนำใจให้วิปริตผิดทางมีประการเป็นอันมากที่เป็นต้นเขานั้นคือโลภะโทสะโมหะอันว่าโลภะคืออารมณ์ที่ชักนำใจให้อยากเป็นใหญ่ซึ่งในโวหารเป็นภาษาไทยว่าตัณหาหรือความละโมบโลภมากนี้เป็นต้นเขาที่ทำให้ความประพฤติเสียหายอย่างหนึ่งความอยากเป็นอาการกิเลสของมนุษย์มีประจำติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดเมื่อเป็นทารกน้อยไม่รู้เดียงสาก็รู้จักอยากข้าวอยากน้ำอยากได้ของที่ตนชอบใจเจริญวัยขึ้นเพียงใดความอยากก็เพิ่มขึ้นเพียงนั้นเรียนศิลปะวิทยาทำนาทำสวนประกอบพาณิชยกรรมหรือทำราชการ
ประกอบธุรกิจส่วนตัวก็เพราะอยากได้อยากดีอยากมีเครื่องเชิดชูตนและชาติตระกูลของตนอยากได้ทรัพย์สมบัติมาเลี้ยงตนและคนที่ควรเลี้ยงดูมีบิดามารดาเป็นต้นอยากได้ยศถาบรรดาศักดิ์ชื่อเสียงซึ่งเป็นที่นิยมนับถือของคนในโลกก็แลกิจการที่ทำด้วยความซื่อสัตย์ไม่ตัดทอนประโยชน์ของผู้อื่นโดยทุจริตสมเด็จพระธรรมสามิตรบรมศาสดาของเราก็ไม่ห้ามหมายความว่ามนุษย์ทุกคนมีกิเลสทำการทำงานเรียนมาอย่างดีทำนาทำสวนทำไร่ขายของรับราชการหรือประกอบธุรกิจส่วนตัวนั้นน่ะก็เพราะตัณหาซึ่งถามว่าพระพุทธเจ้าตำหนิไหมตอบว่าไม่เพราะอะไรเพราะพระพุทธเจ้าได้ตรัสสรรเสริญไว้หลายแห่งเช่นข้อที่ตรัสว่าสันตุถีปรมังธนังความยินดีตามมีตามได้เป็นทรัพย์อย่างยิ่งตุถีสุขายาอิตรีตเรนะความยินดีตามมีตามได้เป็นคุณธรรมให้เกิดความสุขแสดงให้เห็นว่าความยินดีเฉพาะสิ่งที่มีอยู่แล้วหรือสิ่งที่ตนหามาได้โดยชอบธรรมมีเท่าใดหาได้เท่าใดยินดีเต็มใจเฉพาะเท่านั้นไม่คิดลักขโมยเอาของผู้อื่นมาโดยทุจริตถึงแม้นจะมีช่องทางให้สามารถทำได้แต่เป็นทางตัดประโยชน์ของหมู่คณะก็ไม่พอใจไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ได้ความประพฤติเช่นนี้จัดเป็นมนุษยสมบัติอย่างยิ่งเพราะเป็นของบริสุทธิ์ทำจิตให้ชุ่มเย็นอยู่เสมอหาความเดือดร้อนมิได้เพราะไม่มีภัยที่จะเกิดขึ้นได้อีกข้อหนึ่งพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่ายศคือความเป็นใหญ่ในหมู่คณะและความเป็นผู้มีชื่อเสียงความเป็นผู้ที่ได้รับความนิยมนับถือย่อมเจริญแก่คนที่มีความหมั่นเพียรประกอบการงานไม่ท้อถอยมีสติมั่นคงรอบคอบในการงานนั้นๆทำแต่การงานที่บริสุทธิ์สะอาดปราศจากโทษใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงทำระวังกายวาจาไม่ให้มีช่องให้คนเขาคอรหาได้หาเลี้ยงชีพโดยชอบธรรมสม่ำเสมอไม่ประมาทเลินเล่อให้เสียยุติธรรมตามพระพุทธภาษิตที่ยกขึ้นมาแสดงนี้จะเห็นได้ว่าพระพุทธองค์ล้วนแต่ทรงแนะนำสั่งสอนให้ผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่กับโลกให้แสวงหาทรัพย์สมบัติยศศักดิ์บริวารและชื่อเสียงโดยอุบายอันชอบธรรมย้ำตรงนี้นะโยมว่าพระพุทธเจ้าทรงแนะนำผู้เกี่ยวข้องอยู่ในโลกหมายถึงคนที่ยังไม่บวชโยมใช้ชีวิตเกี่ยวข้องอยู่ในโลกมันหนีจากตัณหาโลภะโทสะโมหะหนีไม่ได้มันหนีจากการประกอบสัมมาอาชีพเลี้ยงดูตนเองไม่ได้ต้องทำทรัพย์สินสมบัติยศศักดิ์บริวารชื่อเสียงจำเป็นต่อคนผู้เกี่ยวข้องอยู่ในโลกแต่ท่านเน้นย้ำว่าจะต้องเป็นยศศักดิ์ชื่อเสียงบริวารที่เกิดมาโดยอุบายอันชอบธรรมแต่ถ้าไปวิ่งปล้นไปฆ่าเขามาไปใส่ลายป้ายสีเขาให้ได้มาอย่างนี้เป็นอันใช้ไม่ได้ฉะนั้นตัณหาคือความอยากจึงเป็นอาการสำหรับคนที่เกี่ยวข้องอยู่ในโลกแต่ว่าเราต้องควบคุมให้ได้อย่าปล่อยให้เป็นไปตามลำพังใจของเรา
ถ้าไม่มีสติเหนี่ยวรั้งเอาไว้ตัณหาคือความอยากก็อาจจะชักนำให้กำเริบกลายเป็นความอยากที่ใหญ่ขึ้นถึงขั้นล่วงเลยขอบเขตแห่งความละโมบโลภมากไปได้เมื่อเป็นเช่นนั้นก็จะคิดเพ่งเล็งเอาคิดเอาแต่ได้ไม่เหลียวแลถึงความเสียหายของผู้อื่นถ้ากล้าหนักเข้าอาจเข้าถึงขั้นลักขโมยแย่งชิงวิ่งราวยักยอกช่อโกงนับว่าเป็นกิริยาที่เลวทรามเป็นทางแห่งความเสียหายถูกลงโทษทั้งทางโลกและทางธรรมไม่เป็นที่ไว้ใจของใครเลยย่อมทำลายความรู้ความดีที่ตนเคยสั่งสมไว้จนเสียหายจึงเห็นได้ว่าตัณหาคือความระโมบเป็นรากเหง้าแห่งความเสียหายอย่างสำคัญประการหนึ่งเมื่อความละโมบโลภมากอยากได้แต่ไม่ได้ตามความประสงค์ก็เป็นเหตุให้เกิดโทสะซึ่งโทสะนั้นคืออารมณ์ที่ทำให้จิตใจร้ายกาจหยาบช้าทารุณข้อนี้เป็นเหตุแห่งความเสียหายอย่างรุนแรงอีกเหมือนกันเพราะว่ามนุษย์ทุกคนต้องอยู่เป็นชุมชนหมู่มากกิริยากายวาจาก็ไม่สม่ำเสมอกันดีบ้างชั่วบ้างหยาบบ้างละเอียดบ้างเป็นทางให้ขุ่นเคืองแก่กันและกันได้ฉะนั้นต้องมีสติคอยเหนี่ยวรั้งใจข่มไว้ให้ได้ด้วยขันติความอดทนถ้าไม่เช่นนั้นก็จะทำใจให้กำเริบจนถึงแสดงกิริยาวาจาที่หยาบให้ปรากฏตลอดถึงทำตนให้เป็นคนมุทะลุดุร้ายทารุณซึ่งเป็นมลทินอันใหญ่จับใจให้เศร้าหมองทั้งตนเองและผู้อื่นปิดบังมิให้เห็นความเจริญและความเสื่อมยิ่งเฉพาะท่านที่ปกครองหมู่คณะอันเกี่ยวข้องด้วยคนมากก็จะต้องประสบกับความไม่พอใจเป็นธรรมดาเพราะจะต้องติคนที่ควรตำหนิลงโทษผู้ผิดแนะนำสั่งสอนหมู่คณะให้เรียบร้อยถ้าจะอดทนวางเฉยไม่ว่ากล่าวการงานของหมู่คณะก็จะไม่ประสบความเจริญแต่คันจะแสดงกิริยากายวาจาหยาบช้าจนนับว่าเป็นคนร้ายกาจหมู่คณะก็ขาดความนิยมนับถือฉะนั้นต้องมีความเมตตากรุณาประจำอยู่ในใจถึงแม้นคราวมีอำนาจอาจทำสิ่งใดก็ได้ตามใจปรารถนาก็ต้องมีสติเหนี่ยวรั้งใจไว้ไม่ให้แสดงกิริยาที่โหดร้ายทารุณเกินเหตุคนที่มีใจร้ายกาจไม่มีเมตตากรุณาประจำใจแล้วแม้นถึงจะมีอำนาจสักปานใดก็ไม่มีคนรักใคร่นิยมนับถือพลอยจะทำชื่อเสียงของตนให้เสียหายไปด้วยโทสะนี้ย่อมปกคลุมใจไม่ให้เห็นความผิดถูกทำจิตให้กำเริบมีแต่ผลร้ายมาใส่ตนจึงนับว่าเป็นรากเหง้าแห่งความเสียหายอันร้ายกาจประการหนึ่งแต่ว่าโลภะและโทสะจะเกิดขึ้นได้อย่างรุนแรงนั้นก็จะต้องมีโมหะคอยสนับสนุนอยู่อันว่าโมหะนั้นได้แก่อารมณ์ที่ชักนำให้มึนเมาทำให้โง่เขลาเคลิบเคลิ้มไม่รู้จักผิดจักถูกเป็นโทษสำคัญที่จะทำคนไม่ให้ย่างขึ้นสู่ความเจริญรุ่งเรืองและทำลายความดีให้เสื่อมทรามลงบุคคลผู้อยู่ในฐานะอันต่ำทรามอยู่แล้วก็ไม่อาจเลื่อนขึ้นสู่ฐานะอันสูงได้คนผู้อยู่ในฐานะอันสูงก็จะทำตนให้ตกลงสู่ฐานะอันต่ำตกอับกลับเป็นคนเลวดังกล่าวมาในเบื้องต้น
ก็เพราะโมหะเป็นเขามูลฉะนั้นท่านจึงนับว่าโมหะเป็นรากเหง้าแห่งความเสียหายอย่างสำคัญประการหนึ่งโลภะโทสะโมหะสามประการนี้เป็นมูลรากที่ทำให้ความประพฤติเสียหายดังพรรณนามาธรรมะที่จะเป็นเครื่องปราบปรามได้ก็คือจาคะความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เจือจานเหนี่ยวใจผู้อื่นให้ชื่นบานศีลความรักษากิริยากายวาจาให้เรียบร้อยจะทำจะพูดจะคิดสิ่งใดก็ให้นึกให้คิดให้ทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ปลูกความนิยมชมชื่นแก่คนทั่วไปและภาวนาอบรมจิตให้มีความดีอยู่ประจำตนกล่าวคือฝึกฝนเล่าเรียนศึกษาเพราะความรู้ความฉลาดอาจรักษาตนและผู้อื่นให้เจริญไม่เสื่อมทรามคุณธรรมทั้งสามประการนี้เป็นเหตุนำความประพฤติให้ดีงามนำความเจริญมาให้ทุกเมื่อเพราะฉะนั้นผู้ฟังทั้งหลายควรตั้งใจรักษาความประพฤติของตนให้ดีคอยปราบปรามใจอย่าให้ละโมบบำรุงอัธยาศัยให้มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อย่าทำตนให้เป็นคนมุทะรุดุร้ายเหี้ยมโหดรักษามารยาทให้เรียบร้อยต้องตามพระธรรมวินัยอย่าเป็นคนหลงงมงายต้องสนใจแสวงหาความรู้ความสามารถรอบคอบในเหตุผลอบรมใจของตนให้อยู่ในความดีความชอบเช่นนี้จึงจะได้รับผลแห่งความประพฤติธรรมในพระพุทธศาสนามีอธิบายดังได้พรรณนามานอกจากนี้เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พุทธศักราช 2569 นี้เราทั้งหลายเป็นชาวพุทธได้อาศัยเหตุปัจจัยฝ่ายกุศลจึงได้ประสบกับสมบัติอันล้ำค่าสามประการคือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์สมดังภาษิตในเบื้องต้นความว่าพระรัตนตรัยผู้ประเสริฐและบริสุทธิ์ยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดในโลกด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดไปปาฏิหาริย์ในพระพุทธศาสนามีสามประการอิทธิปาฏิหาริย์คือการแสดงอิทธิฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศหายตัวอาเทศนาปาฏิหาริย์การอ่านความคิดและอุปนิสัยของผู้อื่นได้อย่างแม่นยำอนุสาสนีปาฏิหาริย์คำสอนของพระพุทธเจ้าที่แสดงแก่เหล่าสาวกอันสามารถทำให้ละกิเลสประการต่างๆได้ในปาฏิหาริย์ทั้งสามประการนี้อนุสาสนีปาฏิหาริย์คือสุดยอดปาฏิหาริย์ของพระพุทธเจ้าเพราะว่าการแสดงอิทธิฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศหายตัวก็ดีการอ่านความคิดอ่านอุปนิสัยใจคอของผู้อื่นก็ดีไม่สามารถขัดเกลากิเลสไม่สามารถละกิเลสได้เลยจึงมิใช่ปาฏิหาริย์จริงๆแต่อนุสาสนีปาฏิหาริย์คือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระพุทธองค์สอนพระสาวกให้รู้ว่าสิ่งใดมีโทษสิ่งใดไม่มีโทษสิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำสิ่งนี้เป็นกุศลสิ่งนี้เป็นอกุศลหนทางนี้คือทางดับกิเลสเป็นอริยมรรคการสอนด้วยธรรมะที่เป็นสัจจะนี้เองที่สามารถทำให้พระสาวกคือพุทธศาสนิกชนทั้งปวงสามารถละสละขัดเกลากิเลสและมีปัญญาถึงการดับกิเลสได้
นี้คือปาฏิหาริย์อันสูงสุดเพราะว่ากิเลสเป็นสิ่งที่ละได้ยากการละกิเลสได้จนหมดสิ้นด้วยพระธรรมจึงเป็นสิ่งที่เป็นปาฏิหาริย์สูงสุดดังนั้นเมื่อมีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วจงปฏิบัติเสพคุ้นในอนุสาสนีปาฏิหาริย์ด้วยความไม่ประมาทโดยอธิบายว่าผู้ที่ชื่อว่าไม่ประมาทนั้นเพราะมีสติมั่นคงดำรงอยู่ในการเพ่งเล็งปฏิบัติสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานมีพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติเป็นอารมณ์เพ่งอาการของกองสังขารโดยความเป็นสามัญลักษณะคือสิ่งทั้งปวงเป็นของไม่เที่ยงไม่สามารถดำรงอยู่ในสภาวะเดิมได้ตลอดไปเป็นทุกข์ทนอยู่ในสภาวะเดิมไม่ได้และเป็นอนัตตาคือเปลี่ยนไปตามกาลเวลาไม่มีใครสามารถบังคับให้เป็นไปตามความปรารถนาของเราได้จนแสงแห่งปัญญาขับไล่ความมืดมนให้ห่างไกลจิตใจใสสว่างได้รับความสงบจากกิเลสนี้นับว่าได้ความสุขอันไพบูรณ์ผู้ที่ประพฤติเช่นนี้ชื่อว่ายินดีในความไม่ประมาทความไม่ประมาทเป็นคุณธรรมสำคัญในงานทุกสิ่งทุกอย่างมีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่แก่ผู้ปฏิบัติก็แลอัปมาทธรรมนี้จะเกิดมีขึ้นได้ก็เพราะอาศัยเหตุคือมนสิการถึงความเสื่อมเป็นต้นแท้จริงบุคคลคิดถึงภัยอันตรายหรือความเสื่อมเสียอันจะเกิดขึ้นแก่ตนบริวารชนและทรัพย์สมบัติของตนแล้วจึงจะไม่ประมาทคอยป้องกันบริหารทรัพย์สมบัติไว้อย่างดียิ่งฝ่ายผู้ที่คิดถึงความเสื่อมสลายของร่างกายสังขารด้วยอำนาจความแก่ชราพยาธิโรคภัยและมรณะความตายจึงไม่ประมาทมันเฝ้ารักษาสติอารมณ์อบรมกุศลให้เกิดบริบูรณ์ในกมลจิตโดยเฉพาะท่านที่ชื่อว่าเป็นผู้ใหญ่นั้นก็เพราะประกอบด้วยธรรมของผู้ใหญ่ได้แก่พรหมวิหารสี่คือเมตตาความปรารถนาสุขแก่ผู้น้อยหวังดีแก่ผู้น้อยกรุณาสงสารผู้น้อยคิดปลดเปลื้องทุกข์ของผู้น้อยมีความมุทิตายินดีเมื่อผู้น้อยได้ดีคือมีลาภมียศมีความสุขและความสรรเสริญไม่อิจฉาริษยาอุเบกขาวางตนเป็นกลางไม่ยอมตัวให้เสียยุติธรรมเพราะอำนาจอคติสี่นี้เป็นหลักที่ทำให้บุคคลเป็นผู้ใหญ่คุณธรรมเหล่านี้เมื่อมีอยู่ในบุคคลใดบุคคลผู้นั้นจะอยู่ในวัยใดก็ตามมีอายุสักเท่าใดก็ตามย่อมนับว่าเป็นผู้ใหญ่ทั้งสิ้นส่วนผู้ใดไม่มีคุณธรรมคือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแม้สักอย่างหนึ่งถึงจะอายุหรือวัยอยู่ในปูนชราจะเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ก็หามิได้เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาจึงเป็นธรรมสำหรับทำบุคคลให้เป็นผู้ใหญ่เป็นที่เคารพรักของผู้น้อยเมื่อจะชี้ประเภทของผู้ใหญ่ในฐานะนี้ขอแสดงเพียงสองประเภทคือบิดามารดาบุพการีและอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์เพราะท่านเหล่านี้มีน้ำใจเต็มเปี่ยมด้วยพรหมวิหารธรรมสี่ประการมีเมตตาเป็นต้นปฏิบัติตนเกื้อกูลโดยไม่หวังลาภสักการะอามิตรเครื่องตอบแทนอันว่าบิดามารดานั้นเป็นผู้ให้กำเนิด
อุปถัมภ์บำรุงบุตรมาตั้งแต่เบื้องต้นเลี้ยงดูให้มีชีวิตอยู่ด้วยความรักความอาลัยเมื่อบุตรอยู่ในครรภ์ก็ต้องอาศัยการประคับประคองของมารดาและการดูดดื่มโอชะอันเกิดจากโลหิตจึงมีชีวิตรอดมาได้มารดาจึงต้องระวังเป็นหนักหนาในการบริหารครรภ์ไม่กินของเผ็ดร้อนไม่กินของที่ไม่มีประโยชน์ต่อครรภ์ต้องอดกลั้นแม้ในอาหารที่ชอบใจเพื่อไม่ให้กระทบกระเทือนสุขภาพของเด็กที่อยู่ในครรภ์ยืนเดินนั่งนอนก็ต้องระมัดระวังไม่ให้กระทบกระเทือนแม้แต่คลอดออกมาแล้วมารดาก็ต้องสละเลือดในอกซึ่งเรียกกันว่าน้ำนมให้ลูกได้ดื่มกินคราวเมื่อบุตรเติบใหญ่บิดามารดาก็ต้องทำหน้าที่เป็นอาจารย์คนแรกสั่งสอนบุตรให้รู้จักโลกใบนี้ตลอดถึงรู้จักศิลปะวิทยารวมความว่าสอนลูกให้รู้จักผิดชอบชั่วดีสอนให้ทำความดีหนีห่างจากความชั่วครั้นโตขึ้นมาตามลำดับก็สงเคราะห์ตามกาลเวลาเช่นแต่งงานให้มอบทรัพย์สมบัติให้เป็นต้นทุนคราวบุตรป่วยไข้ก็รักษาพยาบาลให้ไม่รังเกียจจนกว่าจะหายหรือตายจากกันไปแม้ตายไปแล้วบิดามารดาก็ยังเป็นธุระการศพต่อไปอีกนี่เรียกว่าบิดามารดาได้ทำหน้าที่ของท่านสมแก่ฐานะที่ท่านเป็นผู้ใหญ่อันเปรียบด้วยธรรมะของผู้ใหญ่ส่วนพระอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์นั้นก็มีธรรมของผู้ใหญ่เป็นหลักทั้งสิ้นท่านได้ทำหน้าที่ในการอบรมศิษย์ในการถ่ายทอดศิลปะวิทยาแก่ศิษย์ได้อบรมตัวเองด้วยความรู้ความประพฤติดีมาอย่างไรแล้วก็นำเอาความรู้ความประพฤติดีนั้นมาถ่ายทอดให้แก่ศิษย์โดยไม่ปิดบังอำพรางเฝ้าดูความประพฤติดูแลความเป็นอยู่ของศิษย์แม้ศิษย์ป่วยไข้ก็เอาใจใส่รักษาพยาบาลกันไปไม่ทอดทิ้งนับเป็นการแบ่งเบาภาระจากบิดามารดาในเรื่องการอบรมสั่งสอนศิลปะวิทยาตลอดถึงจริยาความประพฤติที่ดีงามท่านเหล่านี้จึงนับว่าสำคัญอีกประการหนึ่งเพราะคนเราจะดีจะชั่วก็เพราะครูด้วยถ้าครูดีศิษย์ก็เจริญเร็วถ้าครูดีศิษย์ไม่ดีก็เจริญอยู่แต่เจริญช้าหน่อยเพราะการอบรมสั่งสอนต้องใช้เวลานานแต่ถ้าเป็นเรื่องศาสนาถ้าศิษย์ดีแต่ครูไม่ดีไม่มีทางทำให้เจริญได้เลยเพราะผิดพลาดมาแล้วแต่ต้นเปรียบดังการคบคนพาลเป็นเหตุนำพาตนให้ตกต่ำเรื่องนี้มีท่านองคุลิมานเป็นอุทาหรณ์ท่านได้มอบตนเป็นศิษย์เชื่อใจนับถือคนพาลเป็นอาจารย์จึงถูกหลอกลวงให้ตกอยู่ในอุบายฆ่าคนเพื่อบูชายันโดยเชื่อว่าการฆ่าคนนี้เป็นการดีจักทำให้วิชาความรู้ของตนสำเร็จได้ในระดับสูงอันเป็นความเชื่อฝ่ายมิจฉาทิฏฐิเป็นคำสอนที่ผิดไม่มีทางทำให้เจริญได้เลยเพราะฉะนั้นศิษย์จะดีก็ต้องอาศัยครูดีด้วยคือครูที่ประกอบด้วยพรหมวิหารธรรมมีเมตตาเป็นต้นดังกล่าวมาอุปัชฌาย์ครูอาจารย์มีธรรมของผู้ใหญ่เป็นหลักจึงเป็นที่สักการะเคารพรักของศิษย์ด้วยเหตุทุกประการดังได้พรรณนามาแล้วเป็นที่ประจักษ์ชัดแจ้งว่า
บิดามารดาและผู้เลี้ยงดูเป็นบุพการีส่วนพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วแสดงพระธรรมให้แก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายพระสัทธรรมอันประเสริฐที่พระองค์แสดงไว้ดีแล้วและพระอริยสงฆ์ตลอดถึงพระสมมุติสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบซึ่งทำหน้าที่รักษาและเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นครูบาอาจารย์ของเราทุกท่านจึงกล่าวได้ว่าเราได้บุพการีและครูบาอาจารย์ที่ดีที่สุดเป็นสมบัติอันล้ำค่าที่สุดที่สอนให้เรารู้จักความดีความชั่วการไม่ทำความชั่วทั้งปวงการทำความดีให้ถึงพร้อมการชำระจิตของตนให้บริสุทธิ์ผ่องใสตามคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเมื่อมีเหตุปัจจัยอันส่งผลให้ได้มีโอกาสดีเช่นนี้ขอพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้ปฏิบัติตนให้เหมาะสมและเกิดประโยชน์อันสูงสุดสร้างเหตุแห่งความสุขตลอดปี 2569 นี้และตลอดไปในที่สุดนี้ขออำนวยพรแก่ผู้ฟังทั้งหลายวิสุทธังอุตตมังเศรษฐังโลกัสสมิงรัตนตยัง พระรัตนตรัยเป็นคุณที่บริสุทธิ์สูงสุดและประเสริฐที่สุดในโลกเอตัสสะอานุภาเวนะโสทิโวโหตุสัพพทาด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยนั้นขอความสวัสดิมงคลทุกประการจงมีแด่ท่านทั้งหลายทุกเมื่อเทินขอญาติโยมทั้งหลายได้ตั้งกุศลจิตยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโกภวะอภิวาทนาสีริสะนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังอันธรรมยังสาธุการังกโรมาเซสาธุสาธุสาธุค่ะขอเชิญทุกท่านเตรียมตัวกราบพระอาจารย์เจ้าค่ะพร้อมแล้วกราบกราบกราบพระธรรมเทศนาที่ได้แสดงจบลงไปนั้นก็แสดงโดยท่านพระมหาสหรัตติรายโนเปลี่ยนธรรม9ประโยคผู้ช่วยเลขานุการเจ้าคณะกรุงเทพมหานครได้แสดงพระธรรมเทศนาในการสารานิยธรรมกถาว่าในเรื่องธรรมเป็นเหตุให้ระลึกถึงกันนะก็ได้แสดงจบลงไปในระยะเวลา1 ชั่วโมงนะลำดับต่อไปท่านก็จะได้ลงมารับนะการเทศน์โดยในวันนี้ทางนายสุพิชัยโชวกุลผู้แทนจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติปฏิบัติหน้าที่แทนผู้ในวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจะได้เข้าถวาย
ผ้าไตรพร้อมกันเทศในองค์พระธรรมกถึกนะซึ่งพระธรรมเทศนานั้นยังมีอีกทั้งหมด3กันนะโยมนะยังมีอีกทั้งหมด3กันด้วยกันนะอันนี้เป็นกันแรกนะเป็นกันแรกกันที่2นั้นจะเริ่มในเวลา 20:30 นาทีโดยประมาณนะซึ่งแสดงโดยท่านเจ้าคุณอาจารย์พระพรหมวัชระวิมลมุนีเจ้าคณะกรุงเทพมหานครกรรมการมหาเถรสมาคมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุยุรารังสฤษฎ์นะก็จะได้แสดงพระธรรมเทศนาในกันที่2นะสำหรับในช่วงนี้ญาติโยมก็นะปรับเปลี่ยนอิริยาบถนะท่านไหนที่จะไปเข้าห้องน้ำปรับเปลี่ยนอิริยาบถก็ขอเรียนเชิญเจริญพรได้โยมนะให้ไปเข้าห้องน้ำนะทำปาฐกถาธรรมนะว่าโดยเรื่องส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะให้กับญาติโยมได้ฟังก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการในการเจริญพระพุทธมนต์หรือการสวดมนต์ข้ามปีในเวลา4 ทุ่มครึ่งนะโยมนะในเวลา4 ทุ่มครึ่งก็คือเวลา 22:30 นาทีนะ22:30 นาทีเราจะมาพร้อมเราจะสวดมนต์ไปด้วยกันภายในพระอุโบสถวัดมหาธาตุแห่งนี้นะสำหรับญาติโยมท่านไหนที่เมื่อเข้ามาสู่ภายในพระอุโบสถเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยญาติโยมก็นั่งนะตามเก้าอี้ที่ทางคณะเจ้าหน้าที่ได้จัดรับรองไว้ให้กับคณะญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านนะเว้นไว้แต่4 แถวแรกโยมนะ4 แถวแรกซึ่งเป็นเก้าอี้จัดไว้รับรองไว้ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะที่มาร่วมในพิธีดังกล่าวนะ4 แถวแรกก็จัดเตรียมไว้ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ดังนั้นญาติโยมท่านไหนที่มาร่วมสวดมนต์ร่วมเจริญพระพุทธมนต์ดังกล่าวที่วัดมหาธาตุยุรารังสฤษฎ์นะก็ขอเรียนเชิญเจริญพรนะนั่งตามอัธยาศัยนั่งตามเก้าอี้นะแต่ช่วงนี้ญาติโยมก็ปรับเปลี่ยนอิริยาบถก่อนนะก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการฟังพระธรรมเทศนาในกันที่2ในกันที่2ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนั้นในค่ำคืนนี้จะมีตลอดทั้งวันทั้งคืนโยมนะมีตลอดทั้งวันทั้งคืนเป็นกิจกรรมที่ทางวัดได้จัดกิจกรรมเพิ่มกิจกรรมหลายๆอย่างนะเข้ามาในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะเพื่อให้ญาติโยมได้มาเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนร่วมในพิธีกิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ของไทยของสากลโลกนะดังนั้นเนี่ยญาติโยมท่านสาธุชนหลายคนหลายท่านที่กำลังเดินทางมานะกำลังเดินทางมาก็ขอเรียนเชิญเจริญพรในส่วนของน้ำปานะโยมนะหรือเครื่องดื่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มนะน้ำกาแฟต่างๆเนี่ยทางวัดก็มีบริการโยมนะบริการให้กับญาติโยมโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระพรหมวัชระวิมลมุนีนะซึ่งท่านก็ได้มอบหมายให้ท่านอาจารย์พระครูวินัยธรเมธีพีระเมโทนะได้ดูแลในส่วนของเครื่องดื่มกาแฟน้ำดื่มต่างๆบริเวณฝั่งทางด้านหอระฆังโยมนะที่หอระฆังมีน้ำดื่มค่อยบริการแก่ญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านนะอันนี้คือเป็นจุดสำหรับน้ำดื่มอีกจุดหนึ่งนั้นจุดที่สำหรับญาติโยมมาร่วมพิธีหรือญาติโยมท่านไหนต้องการร่วมทำบุญบำเพ็ญกุศลกับวัดมหาธาตุยุรารังสฤษฎ์ก็อยู่ทางด้านประตูทางเข้าด้านข้างของพระอุโบสถนะซึ่งมีทางพระเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับญาติโยมนะพร้อมกับมอบปฏิทินให้กับญาติโยมนะเป็นปฏิทินของวัดมหาธาตุยุรารังสฤษฎ์นะ
ญาติโยมที่มาร่วมพิธีดังกล่าว ก็จะมีได้รับปฏิทินกันทุกท่านนะได้รับปฏิทินกันทุกท่าน อันนี้ก็คือจุดที่สำหรับญาติโยมที่จะมาทำบุญนะทำบุญกับวัดมหาธาตุยุราชรังสฤษฎ์เนี่ยก็มีปฏิทินมอบให้กับญาติโยมทุกท่านนะมอบให้กับญาติโยมทุกท่าน ในส่วนของเก้าอี้ภายในนะโยมนะเก้าอี้ภายในพระอุโบสถนั้นเนี่ยเมื่อญาติโยมเห็นว่าเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเก้าอี้นั้นอาจจะมีคนนั่งหรือผู้ที่มาก่อนได้นั่งก่อนนั้นญาติโยมก็ไม่ต้องกังวลโยมนะมีเก้าอี้รับรองจัดรับรองไว้ให้ญาติโยมในส่วนของด้านล่างฝั่งทางด้านสนามหญ้านะฝั่งทางด้านสนามหญ้าติดกับพระมณฑปนะญาติโยมก็สามารถนั่งที่เก้าอี้ด้านล่างก็ได้นะสำหรับญาติโยมที่มาก่อนนะญาติโยมที่มาตั้งแต่ช่วงเวลา4 โมงเย็นนะมาร่วมการสาธยายพระไตรปิฎกมาร่วมอัญเชิญน้ำพระมุทมนต์ที่ได้รับพระราชทานจากเจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชนะพระองค์ได้มอบเป็นน้ำมนต์โยมนะเป็นน้ำมนต์ให้กับวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์นำมาประดิษฐานที่มณฑปและจากนั้นก็จะได้นำมาภายในพระอุโบสถอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่ทางคณะสงฆ์โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่ออธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์พร้อมกับคณะสงฆ์ในวัดมหาธาตุและญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านเนี่ยจะได้เจริญพระพุทธมนต์ไปพร้อมกับคณะสงฆ์อีกวาระหนึ่งและหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากเสร็จสิ้นการสวดมนต์ข้ามปีนะทางพระเดชพระคุณหลวงพ่ออธิบดีสงฆ์ที่เป็นประธานในพิธีดังกล่าวก็จะได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้กับญาติโยมอีกวาระหนึ่งนะหลังจากเที่ยงคืนไปแล้วนะโยมนะเป็นน้ำพระพุทธมนต์จากเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชนะโยมซึ่งพระองค์ท่านได้ทรงพระราชทานเป็นน้ำมนต์นะเป็นน้ำมนต์ให้กับวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์หลังจากเที่ยงคืนไปแล้วโยมนะญาติโยมท่านไหนที่จะอยู่ร่วมกิจกรรมนะอยู่ร่วมกิจกรรมกับวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์นะเรียกได้ว่ากิจกรรมดังกล่าวนั้นในวันนี้จนไปถึงวันพรุ่งนี้เช้าเนี่ยจะมีตลอดทั้งวันทั้งคืนโยมนะจะมีทั้งตลอดทั้งวันทั้งคืนเนี่ยหลังจากเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยในเวลาตี 1นะโดยประมาณก็จะมีการเรียกว่าการสาธยายการสวดบทมหาสมัยยสูตรนะโยมเป็นการสวดบทมหาสมัยยสูตรโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระสรพานกวีนะซึ่งเรียกได้ว่าท่านเป็นพระมหาเถระที่มีความเชี่ยวชาญในการสวดมนต์ในการเจริญพระพุทธมนต์และบทมหาสมัยยสูตรนั้นก็ถือว่าเป็นบทที่เหล่าเทวดานั้นเนี่ยโยมเหล่าเทวดาเนี่ยได้มาชุมนุมกันเพื่อฟังการสาธยายมนต์บทมหาสมัยยสูตรโดยเฉพาะหลังเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยเป็นเวลาที่เทวดานั้นเนี่ยมาฟังการสาธยายมนต์ดังกล่าวดังนั้นญาติโยมท่านสาธุชนท่านไหนที่จะอยู่ร่วมการสาธยายบทมหาสมัยยสูตรก็ขอเรียนเชิญเจริญพรได้พอถึงเวลาตี 2โดยประมาณนะโยมหลังจากสาธยายบทมหาสมัยยสูตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยหลังจากเวลาตี 2เนี่ยก็จะมีพระธรรมเทศนาอีกการหนึ่งนะโดยแสดงโดยท่านอาจารย์พระครูภาวนาวิธานนะหรืออาจารย์พระครูสุทัศน์นะโยมอาจารย์พระครูสุทัศน์เนี่ยถือว่าเป็นพระเถระในสำนักวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์เป็นพระธรรมทูตนะโยมนะเผยแผ่พระพุทธศาสนาแถวประเทศแถวยุโรปนะประเทศอังกฤษเนี่ยโยมนะประเทศอังกฤษ
ราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาในเวลาตีสองนะโยมนะในเวลาตีสองในเวลาตีสามนั้นเนี่ยก็มีพระธรรมเทศนาอีกหนึ่งกันนะซึ่งเรียกว่าเป็นพระธรรมเทศนารับอรุณเช้าวันใหม่ในวันที่1 มกราคมก็แสดงโดยท่านอาจารย์พระมหาสุปชัยปิยธรรมชโยนะเปลี่ยนธรรมเปลี่ยนธรรม5 ประโยคนะโยมนะขออภัยเปลี่ยนธรรม5 ประโยคผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์ผู้อำนวยการโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยท่านก็จะมาแสดงพระธรรมเทศนาในเวลาตีสามโดยประมาณโยมนะในเวลาตีสามโดยประมาณเรียกได้ว่าเป็นพระธรรมเทศนารับอรุณวันใหม่รับอรุณเช้าวันที่1 มกราคมในปีหน้าโยมนะในปีหน้าพูดเหมือนนานนะโยมนะในปีหน้านะและในเวลาตีสี่นั้นเนี่ยในเวลาตีสี่โยมนะเช้ามืดเนี่ยในเวลาตีสี่เนี่ยก็จะมีการสวดบทพระธรรมจักรกับปวัตนสูตรและบทมงคลจักรวาลใหญ่นะโดยผู้ที่นำสวดหรือผู้ที่เป็นต้นเสียงก็คือพระครูพิสิทธิ์ธรรมพิสุทธิ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์ก็จะได้มาเป็นต้นเสียงนำพาคณะญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านได้สวดบทพระธรรมจักรรับอรุณเช้าวันใหม่ก่อนที่จะได้ร่วมกันถวายสังฆทานนะโยมนะร่วมกันถวายสังฆทานในเวลา6:30 นาทีโยมนะ6:30 นาทีหรือ6 โมงเช้าเนี่ยจะมีพระสงฆ์ในสำนักวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์ที่ได้รับอาราธนามาทั้งหมด38 รูปโยมนะ38 รูปมารับสังฆทานที่ภายในนะพระอุโบสถหรือภายในที่พระบรรดบนะต้องอันนี้ก็รอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะทางคณะทีมงานจะได้แจ้งมาอีกครั้งหนึ่งดังนั้นเนี่ยที่ร่วมถวายสังฆทานพระสงฆ์ทั้ง38 รูปก็เพื่อความเป็นมงคลโยมนะเพื่อความเป็นมงคลวันใหม่เพื่อความเป็นมงคลวันใหม่ก็คือมงคล38 ประการนะที่ปรากฏอยู่ในทางคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาคือมงคล38 ประการดังนั้นเนี่ยญาติโยมก็ท่านไหนที่จะร่วมถวายสังฆทานในวันพรุ่งนี้เช้าโยมนะพรุ่งนี้เช้าเนี่ยก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับบ้านของตัวเองก็ขอเจริญพรได้ในส่วนของจุดสังฆทานญาติโยมอาจสงสัยถามหลายท่านแล้วว่าสังฆทานนั้นต้องไปรับจากไหนนะรับจากไหนก็ทางวัดมีชุดสังฆทานนะโยมนะทางวัดมีชุดสังฆทานซึ่งทางคณะคุณแม่ชีได้จัดเตรียมชุดสังฆทานไว้ให้กับญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านนะที่ประสงค์ที่จะร่วมถวายสังฆทานในการบำเพ็ญกุศลวันแรกวันใหม่เช้าวันใหม่ปีใหม่นะในปีหน้าก็ขอเรียนเชิญเจริญพรได้จะมีจุดให้ญาติโยมได้บูชาชุดสังฆทานกับทางคณะของคุณแม่ชีนะทางคณะคุณแม่ชีจะมาอำนวยความสะดวกให้กับญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านนะอีกวาระหนึ่งนะดังนั้นในช่วงนี้ญาติโยมท่านไหนที่ที่เข้าห้องน้ำทำภารกิจส่วนตัวเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยก็ดื่มน้ำชากาแฟนะซึ่งมีน้ำชากาแฟบริการอยู่ทั้งด้านล่างนะโยมนะด้านล่างบริเวณฝั่งทางด้านหอระฆังนะฝั่งทางด้านหอระฆังนะมีน้ำปานะมีน้ำดื่มเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยคอยบริการให้กับคณะญาติโยมที่มาร่วมในพิธีดังกล่าวนะซึ่งก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิราธิบดีอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์และพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระพรหมวชิระวิมลมุนีนะเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร
กรรมการมหาเถรสมาคมก็ได้นำชุดเครื่องดื่มต่างๆน้ำปานะชุดกาแฟต่างๆมาคอยบริการอำนวยความสะดวกแก่ญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมร่วมกับทางวัดมหาธาตุยุรารังสฤษฎ์แห่งนี้เนี่ยตลอดทั้งคืนโยมนะตลอดทั้งคืนในส่วนของญาติโยมท่านไหนที่มีความประสงค์ที่จะค้างคืนค้างแรมนะที่จะค้างคืนค้างแรมทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็อนุญาตให้ญาติโยมค้างคืนค้างแรมได้นะท่านไหนที่จะนั่งบริเวณระเบียงพระวิหารคตเนี่ยบริเวณระเบียงพระวิหารคตก็ขอเรียนเชิญเจริญพรตามอัธยาศัยตามสะดวกแก่ญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านนะซึ่งสำหรับญาติโยมที่มาร่วมพิธีดังกล่าวในวันนี้เนี่ยญาติโยมมาจากกันหลายที่หลายแห่งหลายสถานที่นะมาจากกันทั้ง4ทิศด้วยกันนะโดยเฉพาะญาติโยมที่มาถือศีลปฏิบัติธรรมก่อนหน้านั้นที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์นะก็หลายคนหลายท่านก็ยังไม่ได้ลาศีลมีความประสงค์ที่จะอยู่ร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรมอยู่ร่วมกิจกรรมการสวดมนต์ข้ามปีกับวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์นะก็มีญาติโยมอีกส่วนหนึ่งที่มาจากศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติก็น่าจะประมาณ100ท่านนะน่าจะประมาณ100ท่านด้วยกันและญาติโยมที่มาจากทั้ง4ทิศนะมาจากกันหลายที่หลายแห่งก็ในวันนี้เนี่ยก็อาจจะมีญาติโยมไม่ต่ำกว่า500ขึ้นโยมนะ500กว่าคนขึ้นไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อสักครู่นี้เนี่ยที่ญาติโยมได้ฟังพระธรรมเทศนาเนี่ยตอนที่ท่านพระมหาสหรัฐธิรายโนเนี่ยแสดงพระธรรมเทศนาเนี่ยทางคณะคุณแม่ชีหัวหน้าอุบาสกอุบาสิกาในอุโบสถวัดมหาธาตุได้เช็คจำนวนญาติโยมทุกท่านนะเมื่อสักครู่นี้ได้424ท่านนะ424ท่านนะอันนี้ก็คือในช่วงของตอนต้นนะโยมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคาดว่าตอนที่ถึงกิจกรรมการที่สวดมนต์หรือการเจริญพระพุทธมนต์เนี่ยญาติโยมอาจจะไม่ต่ำกว่า500ถึง700โยมนะในพระอุโบสถวัดมหาธาตุแห่งนี้เนี่ยและร่วมด้านล่างอีกโยมนะอยู่ด้านล่างอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยทางวัดได้จัดเก้าอี้เสริมจัดเก้าอี้รับรองให้กับญาติโยมทุกคนทุกท่านนะญาติโยมท่านไหนที่มาที่หลังนะไม่ต้องกังวลโยมนะไม่ต้องกังวลนะว่าจะไม่มีที่นั่งนะมีที่นั่งกันทุกท่านโยมนะมีที่นั่งกันทุกท่านทางวัดอำนวยความสะดวกให้กับญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านที่มาร่วมในพิธีดังกล่าวนะโยมนะเพราะฉะนั้นภายในพระอุโบสถแห่งนี้เนี่ยท่านไหนที่มาก่อนก็ถือว่ามีสิทธิ์ก่อนโยมนะมีสิทธิ์ก่อนที่จะได้นั่งก่อนทางเจ้าหน้าที่กองงานเลขานุการนะในส่วนของวัดมหาธาตุท่านได้มาแจ้งนะในส่วนของจุดที่นั่งนะจุดที่นั่งสำหรับผู้ที่มาร่วมในพิธีดังกล่าวนะซึ่งตามที่อาตมาภาพได้ประชาสัมพันธ์แจ้งให้ญาติโยมทราบไว้นะเบื้องต้นนะว่าวันนี้เนี่ยจะมีญาติโยมมากันหลายคนหลายท่านเนี่ยนะญาติโยมส่วนหนึ่งก็เป็นญาติโยมที่มาถือศีลปฏิบัติธรรมนะบวชเนกขมะปฏิบัติธรรมที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติอีกส่วนหนึ่งเนี่ยทางคณะคุณแม่ชีท่านได้เช็คก็ประมาณ100กว่าท่านนะ100ท่านแต่เป็นเลขกลมๆก็คือ100ท่านนะ100ท่านแล้วก็มีญาติโยมที่มาจากทั้ง4ทิศก็อีกส่วนหนึ่งนะโยมในวันนี้คาดว่าจะมีญาติโยมมากันหลายท่านนะมากันหลายท่าน
เฉพาะภายในพระอุโบสถเนี่ยนะเหมือนกับทุกปีนะเหมือนกับทุกปี พร้อมกับคณะสงฆ์ในวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์นะโดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่ออธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์ท่านก็เป็นประธานสงฆ์ในพิธีดังกล่าวนะในวันนี้ด้วย เพราะฉะนั้นในส่วนของเก้าอี้นะที่ทางผู้ที่บวชเนกขมะปฏิบัติธรรมถือศีลปฏิบัติธรรมที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้เข้ามานั่งที่บนเก้าอี้นะนั่งที่เก้าอี้ได้จัดรับรองไว้ต้อนรับกับญาติโยมทุกคนทุกท่านนะในส่วนของภายในพระอุโบสถเนี่ยจะรองรับญาติโยมเนี่ยได้ประมาณ700-800 ท่านนะ700-800 ท่านทางเจ้าหน้าที่ท่านมาแจ้งนะถ้านั่งอัดเต็มที่เนี่ยจะได้ประมาณ700-800 ท่านเนี่ยนะถ้าไม่นั่งบนเก้าอี้ด้วย หรือจะนั่งบนที่พื้นก็ประมาณ700-800 ท่านนะแต่ทางวัดนั้นได้อำนวยความสะดวกนะได้อำนวยความสะดวกให้กับญาติโยมทุกคนทุกท่านโดยการจัดเป็นเก้าอี้รับรองนะจัดเป็นเก้าอี้รับรองไว้ต้อนรับกับคณะญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านที่ได้มาร่วมในพิธีดังกล่าวนะสำหรับในกิจกรรมวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์นะโยมนะกิจกรรมดังกล่าวเรียกว่าเป็นกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ทางวัดมหาธาตุนั้นได้จัดขึ้นมาเนี่ยได้จัดตั้งแต่วันที่24เดือนธันวาคมเป็นต้นมาโยมนะตั้งแต่วันที่24เนี่ยเดือนธันวาคมเป็นต้นมาเนี่ยซึ่งในปีนี้ก็เพิ่มระยะเวลาการจัดกิจกรรมดังกล่าวเป็นอีก3 วันนะรวมแล้วก็น่าจะได้เป็น9 วันนะดังนั้นเนี่ยญาติโยมที่มาร่วมกิจกรรมหรือมาร่วมบุญร่วมกุศลที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์นะบางท่านก็มาตั้งแต่วันที่24นะมาตั้งแต่วันที่24นะมาไหว้พระมากราบพระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลนะภายในพระอุโบสถวัดมหาธาตุบ้างนะหรือภายในพระวิหารหลวงบ้าง หรือภายในพระมณฑปเจดีย์ทองบ้างนะตอนนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ได้เดินทางมาถึงมณฑลพิธีแห่งนี้แล้วโยมนะญาติโยมท่านไหนที่เข้ามาสู่ภายในพระอุโบสถทำภารกิจส่วนตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะก็ขอเชิญญาติโยมทุกท่านเข้ามาภายในพระอุโบสถนะในเวลาตอนนี้เลยโยมนะจะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาในกันที่2ในวันนี้เนี่ยแสดงโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระพรหมวัชระวิมลมุนีนายโยมเจ้าคณะกรุงเทพมหานครกรรมการมหาเถรสมาคมผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์นะจะได้เป็นองค์ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนาในกันที่2นะตอนนี้ก็ญาติโยมท่านไหนที่ไปทำภารกิจส่วนตัวเข้าห้องน้ำดื่มน้ำชากาแฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ขออนุญาตใช้เสียงนี้ประชาสัมพันธ์แจ้งมายังญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านให้เข้าสู่ภายในพระอุโบสถได้ญาติโยมก็เข้ามาสู่ภายในพระอุโบสถได้โยมนะในช่วงนี้ในเวลานี้นะก็จะเป็นช่วงเวลาของกิจกรรมการฟังพระธรรมเทศนาอีก1 กันนะอีก1 กันก่อนที่ญาติโยมจะได้ฟังการปาฐกธรรมพิเศษนะจากท่านอาจารย์เจ้าคุณพระเมธีวรยานนะผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์นะเจ้าคณะหมายเลข8นะโยมนะจึงจะได้มาปาฐกธรรมในหลังจากการแสดงพระธรรมเทศนาในกันที่2จบลงนะตอนนี้ทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวัชระวิมลมุนีนะก็ได้เดินทางถึงมณฑลพิธีแห่งนี้แล้วภายในพระอุโบสถนะญาติโยมนะที่ท่านไหนที่ไปทำธุรกิจส่วนตัวนะภารกิจส่วนตัวเสร็จก็ขอใช้เสียงนี้ประชาสัมพันธ์นะเรียกญาติโยมนะทุกท่านขึ้นสู่ภายในพระอุโบสถนะโยมนะลำดับต่อไปก็จะได้เข้าสู่พิธีการนะโยม
หลังจากที่จุดธูปเทียนจุดเทียนบูชาทรงธรรมญาติโยมต้องอยู่ในอาการอันสงบนะ จะได้เชิญนะผู้แทนจะได้มาจุดเทียนทรงธรรมนะหน้าธรรมาสน์นะเพื่อที่จะได้แสดงพระธรรมเทศนาในกันที่สองนะในโอกาสต่อไปทางทีมงานถ้าหากพร้อมแล้วก็แจ้งด้วยนะครับเอาญาติโยมนะตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อจะขึ้นสู่ธรรมาสน์แล้วนะอยู่ในอาการอันสงบโยมนะอยู่ในอาการอันสงบงดการใช้เสียงโยมนะงดการพูดคุยก่อนนะงดการพูดคุยงดการใช้เสียงนะตอนนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์กำลังจะขึ้นสู่ธรรมาสน์โยมนะขึ้นสู่ธรรมาสน์เพื่อที่จะแสดงพระธรรมเทศนานะญาติโยมก็อยู่ในอาการอันสงบนะงดการใช้เสียงงดการสื่อสารสักครู่โยมนะลำดับต่อไปก็จะได้ขอเจริญพรเชิญนะผู้ที่ได้จุดเทียนทรงธรรมนะก็คือคุณสาริตรัตนวดีซึ่งเป็นผู้แทนได้จุดเทียนทรงธรรมหน้าธรรมาสน์นะเพื่อที่จะได้ฟังพระธรรมเทศนาในลำดับสืบต่อไปนะญาติโยมทุกท่านก็ได้สมาทานศีลเป็นที่เรียบร้อยนะต่อไปจะได้ให้คุณแม่ชีหัวหน้าอุบาสกอุบาสิกาได้อาราธนาธรรมนะเป็นอันดับสืบต่อไปขอเจริญพรขอเชิญทุกท่านอาราธนาธรรมพร้อมกันนะคะรัมมาจาโลกาทิปติสัมปติกาตัญชลีอันทิวรังอาญาจทาสันติทัสสัตตาปราชาคัจฉติกาเทเสตุธัมมังอนุกรรมปิมังประชังสาธุสาธุสาธุอาราธนังกโรมินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนานยัตระโพชฌาตปัสสานานยัตระอินทริยสังวรานานยัตระสัพพปฏินิสสคาโสถิงปัสสามิปานินันติในนามของพระเดชพระคุณหลวงพ่ออธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุพระพรหมวชิราธิบดี ขออนุโมทนาสาธุการต่อท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ซึ่งวันนี้มีคุณสาริตรัตนาวดี ได้เป็นประธานในการจุดเทียนส่องธรรม และพร้อมกันนี้
ก็มีท่านสุพิชัยผู้อำนวยการฝ่ายเผยแผ่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ มาเป็นผู้แทนของผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เป็นต้นเป็นประธานณบัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในโสติกถาพรรณนาถึงหลักธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าด้วยความสวัสดี เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา เพิ่มพูนกุศลบุญราศีของท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ที่มาประชุมพร้อมกันในเขตพุทธาวาสวัดมหาธาตุยุวราชฉลังสฤษดิ์แต่มีการประชุมใหญ่ในพระอุโบสถวัดมหาธาตุยุวราชแห่งฉลังสฤษดิ์แห่งนี้ เพื่อจะได้บำเพ็ญมหากุศลเจริญจิตภาวนา เพื่อเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พุทธศักราช 2569 ที่กำลังจะมาถึงนี้ ซึ่งวัดมหาธาตุของเรานั้นเป็นพระอารามหลวง ราชบรมหาวิหาร เป็นพระอารามที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์แห่งประเทศไทย ได้เป็นที่ประทับแห่งสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราช ในต้นกรุงรัตนโกสินทร์ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเมื่อ236 ปีล่วงมาแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่งสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ได้ทรงอุปถัมภ์ในการทำสังฆยนา ที่วัดมหาธาตุยุวราชฉลังสฤษดิ์ซึ่งเมื่อเดิมเรียกว่าวัดพระศรีสันเพชร มีชื่อตรงกับพระประธานในพระอุโบสถของเราว่าสมเด็จพระศรีสันเพชรหรือว่าพระศรีสันเพชรศาสดา ก็ด้วยว่าวัดมหาธาตุนั้นมีนามเดิมว่าวัดพระศรีสันเพชร ในปีนี้คณะสงฆ์วัดมหาธาตุโดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดจึงได้เชิญชวนเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย ได้พากันมาสาธยายพระไตรปิฎกณเขตพุทธาวาสเป็นการเฉลิมฉลอง236 ปีแห่งการทำสังฆยนาณวัดมหาธาตุยุวราชฉลังสฤษดิ์แห่งนี้ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่ญาติโยมทั้งหลาย ผู้ที่
มาร่วมในการสาธยาย และเป็นการสาธยายเพื่อให้เกิดความสงบร่มเย็น แก่ประเทศชาติบ้านเมือง พระพุทธศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้ยิ่งขึ้นไป และในวันนี้เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงประทานน้ำพระพุทธมนต์มาที่วัดมหาธาตุยุวราชฉลังสฤษฎ์โดยมอบให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นผู้นำมาท่านก็ได้กล่าวว่าในกรุงเทพมหานครนั้นก็มีวัดมหาธาตุเพียงวัดเดียวที่ได้รับพระมหากรุณาคุณจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชได้นำน้ำพระพุทธมนต์มาให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับเป็นมงคลในวันปีใหม่นี้ก็นับได้ว่าในวันนี้เป็นวันที่มีความสำคัญเป็นวันที่เราท่านทั้งหลายเตรียมพร้อมเพื่อจะรับสิ่งที่เป็นสวัสดีมงคลซึ่งจะเกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราต่อไปในระหว่างนี้ท่านทั้งหลายก็จะได้สดับตรับฟังพระธรรมเทศนาเป็นกันที่สองซึ่งในกันนี้ก็อนุสนธิจากพระธรรมเทศนากันแรกได้มาเล่าถึงความสวัสดีให้แก่ท่านทั้งหลายว่าคำว่าสวัสดีนั้นมีความสำคัญเป็นคำที่บรรพบุรุษของเราได้ใช้สื่อสารเวลาพบหน้ากันเช่นเราพบคุณพ่อคุณแม่เราก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีเราพบครูบาอาจารย์เราก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีบางทีเราก็ไม่กล่าวครั้นเมื่อเราได้เห็นโบสถ์พระวิหารลานพระเจดีย์ไม่ว่าจะที่ใดก็ตามเราก็แสดงความเคารพนบนอบก็ล้วนแล้วแต่แสดงออกซึ่งความสวัสดีทั้งนั้นสวัสดีนั้นก็เป็นภาษาที่เราพูดกันเป็นประจำความหมายลึกซึ้งก็แปลว่ามีดีนะมีดีเรียกว่าสวัสดีเราสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ก็เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่นั้นเป็นผู้ให้กำเนิดชีวิตของเรามาได้ดูแลทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูให้ชีวิตของเรา
มีความเจริญเติบโตมาจนถึงวันนี้ เราพบท่านเราก็สวัสดี เราพบครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทความรู้ไม่ว่าจะเป็นทางโลกก็ตามเป็นทางธรรมก็ตามเราก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีแสดงว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมีมงคลเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเราก็จึงต้องสวัสดีเมื่อถึงคราวที่เราส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เราไม่ค่อยนิยมพูดว่าสวัสดีปีเก่าแต่เรานิยมพูดว่าสวัสดีปีใหม่แสดงว่าปีใหม่จะต้องมีดีมีความสำคัญอย่างแน่นอนสำคัญอย่างไรเราท่านทั้งหลายในปีนี้ก็สมมุติว่าเราอยู่ปีเก่าปีเก่าที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่1 มกราคม 2568 นั้นชีวิตของเราเป็นยังไงบ้างมีสุขบ้างมีทุกข์บ้างดีใจบ้างเสียใจบ้างตามหลักศาสนาพุทธก็ให้เราพิจารณาว่าเป็นของธรรมดามีลาภก็เสื่อมลาภมียศก็อาจจะถูกถอดยศมีความสุขก็มีความทุกข์มีสรรเสริญก็มีนินทาเป็นโลกธรรมเป็นของคู่กันครั้นเมื่อถึงปีใหม่ที่เราจะต้องสวัสดีนั้นเราเป็นชาวพุทธเราก็จะได้พิจารณาว่าสิ่งใดที่เป็นความดีที่เรามีอยู่แล้วก็เช่นเรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราดีในปีใหม่ก็อยากให้ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ยมันดีเหมือนเดิมเราจะได้มีความสุขในปีใหม่เป็นความสุขที่สืบต่อไปตั้งแต่ปีนี้จนถึงปีหน้าโบราณท่านจึงบอกว่ารักษาความดีเหมือนกับเกลือที่รักษาความเค็มคือตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันดีตลอดอีกมุมหนึ่งมันก็ไม่ดีเป็นไงตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ยบางทีมันก็เสื่อมมันไม่ได้ดังใจนะตาที่เคยสว่างไสวมันก็อาจจะพร่ามัวไปเราก็ต้องไปตัดแว่นถึงกระนั้นก็ตามเราก็ให้พิจารณาว่าก็เป็นความดีที่เราได้จากการที่เราใส่แว่น
ตามใช้มากดูเฟซบุ๊กมากดูไลน์มากตาก็เลยเสื่อมนะก็ใส่แว่นโชคดีที่มีแว่นปีใหม่ก็คงใช้งานได้ตามปกติผู้ที่ศึกษาธรรมะก็ให้พิจารณาว่ามันเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสได้สายตาที่สั้นก็ทำให้มันเป็นปกติได้แม้จะเป็นปกติก็ยังมาพิจารณาอยู่ว่ามันเสื่อมไปก็พิจารณาเป็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอนก็ทำให้เรามีความสุขได้เหมือนกันเป็นความสุขที่เรามีความรู้สึกได้เมื่อเราอยู่ปีใหม่แต่ถ้าหากว่าเราสายตาสั้นถึงปีใหม่เราไม่มีแว่นเราก็อาจจะมีความทุกข์แต่เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสรักษาอวัยวะคือสายตาของเราเอาไว้ให้เราสามารถที่จะใช้ได้เป็นปกติชีวิตก็มีความสุขท่านทั้งหลายปีใหม่เราต้องสวัสดีเพราะว่าเป็นปีที่มีความสำคัญเราเคยมีความสุขก็รักษาความสุขที่เราเคยมีรักษาความดีที่เราเคยเป็นเหมือนกับเกลือที่รักษาความเค็มถ้าหากว่ามันเป็นความทุกข์ในปีนี้ก็ไม่จะทุกข์ไปจนถึงปีหน้าเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสอย่างสายตาสั้นก็ต้องตัดแว่นหรือถ้ามีความทุกข์ก็ให้พิจารณาว่าโลกนี้มันมีมืดแล้วก็มีสว่างมืดในปีนี้ปีหน้ามันก็จะสว่างมีความทุกข์มันก็มีความสุขได้พิจารณาอย่างนี้ก็ทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจในการที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเป็นการสวัสดีปีใหม่เป็นความสุขที่เราสามารถแสวงหาได้ด้วยวิธีการคิดแบบนี้ให้คิดว่าที่เราสวัสดีปีใหม่นั้นเพราะว่าปีใหม่มีความสำคัญต่อชีวิตของเราท่านทั้งหลายสวัสดีปีใหม่มีสองประเภทสวัสดีปีใหม่ในทางโลกกับสวัสดีปีใหม่ในทางธรรมสวัสดีปีใหม่ในทางโลกทำยังไงบ้างเราก็ใช้ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรามาตลอดทั้งปีพอถึงปีใหม่เราก็ต้องไปพักผ่อนไปพักผ่อนกับครอบครัวไปพักผ่อนกับคนที่เรารักเพื่อให้เราเนี่ยได้เตรียมตัวที่จะรับปีใหม่หลังจากที่ตรากตร
มาตลอดทั้งปีความสุขทางตาอะไรที่มันสวยสดงดงามก็ไปชมให้เกิดความสบายใจภูเขาแม่น้ำทะเลหรือว่าเสียงที่ทำให้เรามีความสุขก็ไปฟังกลิ่นรสโผฏฐัพพะรวมถึงธรรมอารมณ์ที่เกิดขึ้นทางใจที่เป็นความสุขก็ไปทำให้เกิดมีขึ้นเตรียมพร้อมเพื่อที่จะรับปีใหม่เรียกว่าไปพักผ่อนก็ทำให้เราเนี่ยมีกำลังในการที่จะมาบริหารชีวิตมาบริหารบริษัทต่อไปเราจะกล่าวได้ว่าเป็นการสวัสดีปีใหม่ในทางโลกก็ว่าได้การสวัสดีอีกประการหนึ่งเป็นการสวัสดีปีใหม่ในทางธรรมะญาติโยมทั้งหลายก็มาพิจารณาว่าชีวิตของเราเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่กับทางโลกมากๆก็มีแต่เรื่องของโลภะมีแต่เรื่องของโทสะมีแต่เรื่องของโมหะเปลี่ยนแนวนะเพื่อเป็นการต้อนรับปีใหม่สวัสดีปีใหม่เอาตามาอ่านพระไตรปิฎกไหมสวดพระไตรปิฎกเอาหูมาได้ยินคำสอนของพระพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกเอาปากมาสาธยายพระไตรปิฎกเรียกว่าเสริมสิริมงคลให้เกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ในช่วงนี้ชาววัดเราก็อาจจะพูดว่าเป็นการเพิ่มพูนบุญกุศลให้เกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นการสวัสดีปีใหม่ในทางธรรมะซึ่งชีวิตของเราก็เหมือนกับเหรียญมีสองด้านก็มีทางโลกด้วยทางธรรมะด้วยโลกก็ไม่ช้ำธรรมก็ไม่เสียหายก็เป็นเหตุให้เราท่านทั้งหลายเนี่ยมาแสวงหาความสวัสดีในทางธรรมะซึ่งก็เป็นไปตามหลักธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ชาวพุทธของเราปฏิญาณตนว่าเป็นผู้นับถือพระรัตนตรัยมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกของตนก็ต้องเอาพระคุณของพระพุทธเจ้าพระคุณของพระธรรมพระคุณของพระอริยสงฆ์มาประดิษฐานไว้ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเหมือนญาติโยมวัดมหาธาตุของเรามาร่วมกิจกรรมสาธยายพระไตรปิฎกเฉลิมฉลองที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่งพระองค์ได้ทรงอุปถัมภ์ในการทำสังฆยนาเมื่อ200 กว่าปีมาแล้ว
ก็นับได้ว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตของตนชีวิตของคนเรานั้นไม่ได้มีเพียงตาหูจมูกลิ้นกายใจเท่านั้นยังจะต้องมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าธรรมะเนี่ยเราจะต้องเอาไปประดับไปที่ไหนบ้างประดับได้ทั่วสารพางกายเนาะภาษาธรรมะเรียกว่ากายคตาสติที่ไปในกายเนี่ยเอาไว้ที่ตาก็ได้นะการเจริญสติเอาไว้ที่หูก็ได้เอาไว้ที่จมูกก็ได้เอาไว้ที่ลิ้นก็ได้เอาไว้ที่กายก็ได้เอาไว้ที่ใจก็ได้อย่างเราท่านทั้งหลายมาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเอาธรรมะของพุทธเจ้ามาไว้ที่ตาเห็นรูปก็กำหนดเห็นหนอหูได้ยินเสียงก็กำหนดยินหนอจมูกได้กลิ่นก็กำหนดกลิ่นหนอลิ้นรู้รสก็กำหนดรสหนอกายถูกต้องสัมผัสใจนึกคิดอารมณ์ต่างๆก็กำหนดคิดหนออย่างนี้เรียกว่าเราท่านทั้งหลายได้นำหลักธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิตของเรามาเสริมไว้ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นสิ่งที่พอจะเห็นได้เราก็พยายามในการที่จะนำธรรมะมาประดิษฐานไว้ให้เราเป็นคนที่มีดีให้สมกับว่าเราเนี่ยได้มาสวัสดีกันยิ่งไปกว่านั้นใจของเราเนี่ยมองไม่เห็นใจนี่เป็นนามธรรมสัมผัสไม่ได้แต่รู้ได้ด้วยใจของเราว่าใจของเรามีอยู่เราจะมีความสวัสดีปีใหม่เอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาประดิษฐานไว้ที่ใจธรรมะข้อไหนบ้างพุทธเจ้าตรัสว่านานยัตระโพชฌาตปัสสาเป็นต้นซึ่งแปลว่าปัญญานำรู้แจ้งแสงสว่างตบะสร้างเผาบาปพ่ายให้หายสูญคลองอินทรีย์พึงสังวรบวรคุณสละจุนจึงสวัสดิ์ชัดเจนธรรมะที่จะทำให้เกิดความสวัสดีที่สูงสุดตามหลักพระพุทธศาสนาที่เราท่านทั้งหลายจะได้นำมาประดิษฐานไปที่จิตใจของเราในปีใหม่ที่จะถึงนี้นั้นก็คือปัญญาก็คือให้มีความรู้ทั้งปริยัติให้มีความรู้ทั้งปฏิบัติบางท่านก็มีทั้งสองอย่างบางท่านก็มีความรู้ในทางปฏิบัติดีก็เป็นเรื่องที่ดีต้องมีความรู้ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทตบะก็เป็นคุณธรรมประการที่สองที่เราจะต้องมีก็คือความอดทนตบะอดทนต่อความทุกข์ยากอดทนต่อความลำบากอดทนต่อความตรากตร
ญาติโยมผู้สูงอายุวัดมหาธาตุของเรา เวลาที่พระให้พร คุณโยมมีอายุ100 ปีขึ้นไปนะ บางท่านก็รับสาธุ บางท่านก็บอกว่าไม่เอาแล้วท่าน ไม่ไหวไม่อยากอยู่ พระก็ยังยืนยันว่าให้แล้วก็ต้องรับ ให้มีอายุ100 ปีสาธุเจ้าค่ะต้องรับ พระให้แล้วต้องรับอย่าปฏิเสธครับอันนี้สำคัญ ก็เป็นนั้นว่าไอ้ตบะเนี่ยยิ่งวันเวลาผ่านไปอายุมากขึ้น ลุกก็โอยนั่งก็โอยนั่งกรรมฐานไปสักพักหนึ่งก็ปวดเมื่อยมีตบะตั้งกายให้ตรงกำหนดปวดหนอปวดหนอกำหนดจนกระทั่งว่าทุกขเวทนามันหายไปนี่เรียกว่าตบะนะคุณโยมมีความรู้อันแรกนะมีความรู้ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทอันที่สองก็มีตบะที่สำคัญก็คือเวลานั่งกรรมฐานอารมณ์ที่มาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอดทนได้อยู่แล้วถ้ามันเกิดทุกขเวทนาก็ปวดหนอเมื่อยหนอกำหนดจนกระทั่งว่ามันหายไปอย่างคืนนี้ฟังเทศจบแล้วหลังเที่ยงคืนก็ต้องสวดมหาสมัยสูตรนะยันสว่างฟังเทศทำไมต้องสวดมหาสมัยสูตรมหาสมัยสูตรเป็นสูตรของเทวดาพุทธเจ้าทรงสนทนากับเทวดาพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงเป็นตัวอย่างบางทีมนุษย์คุยกันไม่รู้เรื่องคุยกับมนุษย์ไม่รู้เรื่องต้องคุยกับเทวดาญาติโยมก็ต้องสวดมหาสมัยสูตรเทวดาก็จะได้คุ้มครองรักษาชีวิตของเราด้วยก็ต้องอดทนสวดต่อไปหลังเที่ยงคืนไปแล้วเดี๋ยวพระจะมานำสวดมีตบะคุณโยมนะประการที่สามก็สำรวมอินทรีย์สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างที่พระท่านว่าเนี่ยปิดหูซ้ายขวาปิดตาสองข้างปิดปากเสียบ้างเรานั่งสบายอันนี้เป็นปริศนาธรรมในชีวิตของเรานี่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเราเปิดหมดเลยนะพอถึงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เราท่านทั้งหลายก็เป็นโยมปิดทวารปิดทวารคืออะไรนั่งฟังธรรมนั่งเจริญกรรมฐานเป็นพระปิดทวารโลภะโทสะโมหะมันก็จะเข้ายากอันนี้เป็นธรรมะข้อที่สามส่วนธรรมะข้อที่สี่ก็สัพพะเปตนิสคาก็ปล่อยวางชีวิตของเราท่านทั้งหลายไม่วางก็ไม่ว่างนะหนักนักก็วางซะบ้างไม่วางก็ไม่ว่างนะคนไหนหนักแล้วยังถืออีกก็ถามตัวเองว่าถือได้ไหมถ้าถือได้ก็ถือต่อไปถ้ามันหนักมากก็บอกตัวเองวางบ้างเพราะว่าไม่วางก็ไม่ว่างไม่วางก็ไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายธรรมะที่จะทำให้เราเกิดความสวัสดีในที่สุขฐานในการทุกเมื่อไม่ว่าจะเป็นปีเก่าหรือปีใหม่ก็ตามให้ญาติโยมทั้งหลายสร้างความสวัสดีขึ้นในใจของตัวเอง
หนึ่งก็ต้องเป็นผู้มีความรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมประการที่สองก็ต้องมีความอดทนประการที่สามก็สำรวมบ้างตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่าใช้มากประการที่สี่ก็ปล่อยวางชีวิตของเราที่ผ่านมาในปี 2568 เนี่ยอย่างที่ว่าเรามีความดีก็รักษาความดีของตนเองไว้เหมือนกับเกลือที่รักษาความเค็มธรรมชาติของเกลือนั้นตกไปที่ไหนก็เค็มตกไปที่มหาสมุทรก็เค็มตกไปที่ชามแกงก็เค็มตกไปในแก้วน้ำก็เค็มนะเกลือมีธรรมชาติอย่างนั้นรักษาความดีของตัวเองเอาไว้เหมือนกับเกลือที่รักษาความเค็มบางทีมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นมีความทุกข์นะมีความเศร้าใจปรารถนาสิ่งใดมันก็ไม่ได้สิ่งนั้นนะก็ให้ถือว่าที่แล้วก็แล้วไป 2569 เราก็มาสวัสดีนะมาสวัสดี 2569 โดยวิธีไหนสร้างความหวังให้แก่ชีวิตของตนเองว่า 2569 เนี่ยเราจะปล่อยวางเป็นการเปิดปฐมฤกษ์แห่งความคิดของเราว่าที่แล้วก็แล้วไปมุ่งหน้าบำเพ็ญกุศลทำคุณงามความดีต่อไปทั้งทางโลกและทางธรรมในทางโลกญาติโยมทั้งหลายทราบดีอยู่แล้วในทางธรรมะก็ให้เราท่านทั้งหลายเจริญในทานศีลภาวนาโบราณท่านจึงบอกว่าอยากรวยให้ทานอยากสวยรักษาศีลอยากเป็นคนดีมีปัญญาต้องเจริญภาวนาต้องปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเราท่านทั้งหลายวันนี้ก็เป็นผู้มีดีจึงมาถึงวันนี้ได้ในปี 2568 เนี่ยคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยคนที่ล้มหายตายจากโลกนี้ไปไม่ใช่น้อยแผ่นดินไหวคนตายก็ไม่ใช่น้อยแต่ว่าเราเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยมาได้แสดงว่าเราต้องมีดีเป็นคนมีบุญกุศลคุ้มครองมีเทพพยดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทำให้ชีวิตของเรามีวันนี้ได้เราเป็นคนมีดีนะก็ต้องรักษาความดีของตัวเองเอาไว้รักษาโดยวิธีไหนก็ทำแต่คุณงามความดีเมื่อเราทำคุณงามความดีเทพพยดาก็จะคุ้มครองรักษาชีวิตของเราด้วยสิ่งใดก็ตามที่มันไม่เป็นแบบนี้ก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะให้เรามีความหวังเห็นว่าเราปีใหม่เนี่ยเราสวัสดีเราเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้พุทธเจ้าตรัสไว้ชีวิตของคนเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้วิริเยนะทุกขมัจเจติบุคคลจะพ้นทุกข์ได้ก็เพราะความเพียรเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายปีเก่าปีใหม่ยังไงก็ต้องมีธรรมะเป็นที่พึ่งธรรมจารีสุขขังเสติผู้มีปกติประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้าเป็นความสวัสดีที่ยั่งยืนยิ่งขึ้นไปรัตนัตยานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยด้วยอานุภาพแห่งพระคุณของหลวงพ่อพระศรีสันเพชรพระประธานในพระอุโบสถวัดมหาธาตุรวมทั้งพระพุทธคุณที่สถิตอยู่ในเขตพุทธาวาสพระบรมสารีริกธาตุพระพุทธเจ้า28พระองค์รวมทั้งพระประธาน111องค์รอบพระวิหารคตในวัดมหาธาตุตลอดจนถึงคุณธรรมแห่ง
พระภิกษุสามเณรมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อธิบดีสงฆ์เป็นต้นเป็นประธาน ตลอดจนถึงคุณงามความดีของเทพยดาสัมมาทิฏฐิที่สิงสถิตอยู่ในเขตพุทธาวาสนี้ ตลอดจนถึงดวงพระวิญญาณอันบริสุทธิ์ของพระมหากษัตราธิราชเจ้า ผู้ทรงสถาปนาวัดมหาธาตุจงบรวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นภรวะปัจจัยอำนวยอวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย มีแต่ความสุขความเจริญในปี 2569 นี้ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนา มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ได้รู้แจ้งแทงตลอดในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ประกอบกิจการงานใดก็ให้ประสบความสำเร็จตามที่ปรารถนาทุกประการ แล้วก็ขอให้ได้เจริญรุ่งเรืองในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ได้บรรลุมรรคญาณผลญาณได้รู้แจ้งแทงตลอดในมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งด้วยกันทุกท่านเทินการแสดงพระธรรมเทศนาพอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้ตอนนี้ไปก็จะได้สวดบุญหิสวิชัยให้ญาติโยมทั้งหลายได้มีอายุมั่นขวัญยืนทุกท่วนหน้าเป็นพรปีใหม่อีกวาระหนึ่งอาติอุณนาหิสวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตหิตัฏฐายตังตวังคันหาหิเทวเตปริวัตเชราชทันเดอมนุษเสหิปาวเกปยักเคนาเควิเสภูเตอาการมรเนนวาสัพพสมามรณามุตโตตเปตวาการมาริตังตัดเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสตาสุตตสีหลังสมาทายธรรมังสุจริตังเจเรตัดเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาลิกขิตังกินติตังปูชังธารนังวาจนังคารุงปเรสังเทสนังสุตวาตัสสะอายุปวัตตติติการแสดงพระธรรมเทศนาพอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติชิตังปฏิตังทุมหังคิปเมวสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพีติโยวิวัตชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจจังวุฒาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏทันตีอายุวันโนสุขังภะลังหันธรรมยังสาธุการังกโรมาเซสาธุสาธุสาธุค่ะขอเชิญทุกท่านเตรียมตัวกราบพระเดชพระคุณท่านนะคะ พร้อมแล้วกราบ พระธรรมเทศนาที่แสดงจบไปนั้นก็แสดงโดยท่านอาจารย์เจ้าคุณพระพรหมวัชระวิมลมุนี กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์ได้แสดงพระธรรมเทศนาในกันที่มีชื่อว่าโสติมังคลกาถาทางแห่งความสวัสดีนะก็ได้จบลงไปนะต่อไปพระเดชพระคุณท่านคุณอาจารย์ก็จะได้ลงมานะได้นั่งที่บนอาสนะรับรองนะเพื่อที่จะได้รับนะการถวายพุทธธรรมกันเทศนะซึ่งในวันนี้ประธานในพิธีนะตัวแทนผู้ที่จะถวายพุทธธรรมกันเทศเดชพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวัชระวิมลมุนีนะก็ขอเจริญพรคุณสาริตรัตนวดีนะประธานในฝ่ายคารวาสนะจะได้ถวายชุดธรรมกันเทศนะ
ในพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระพรหมวัชระวิมลมุนีนะได้แสดงพระธรรมเทศนาในการที่สองจบลงนะเนื้อหาทั้งหมดทั้งปวงก็ในเรื่องของการรักษาความดีนะโยมนะดุจเหมือนกับเกลือรักษาความเค็มนะความดีจะติดตัวเราไปทุกที่ทุกแห่งเหมือนกับเกลืออยู่ณสถานที่แห่งใดก็รักษาความเค็มของเกลือไว้เช่นนั้นความดีก็เช่นเดียวกันนะแม้ว่าจะอยู่ณสถานที่แห่งใดความดีก็ไม่สามารถที่จะมีผู้ใดมาทำลายได้ตกน้ำก็ไม่ไหลตกไฟก็ไม่ไหม้ก็เพราะความดีนะลำดับต่อไปนะก็ตามกำหนดการนะที่ได้ปรากฏอยู่ในอาตมาภาพณขณะนี้ต่อไปก็จะได้เป็นการปาฐกถาธรรมนะว่าในเรื่องของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่โดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระเมธีวรยานผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุยุรารังสฤษฎิเจ้าคณะหมายเลข8และท่านยังดำรงตำแหน่งทางมหาวิทยาลัยก็คือคณบดีคณะพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยตำแหน่งทางวิชาการก็ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์นายโยมนะด็อกเตอร์นะซึ่งพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์นั้นมีความรู้ความสามารถทั้งในส่วนของด้านวิชาการด้านการปกครองนะอีกด้วยนะจะมาปาฐกถาธรรมจนถึงเวลา 22:30 นาทีโดยประมาณนะให้ญาติโยมนั้นได้รับฟังในส่วนของการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะสำหรับญาติโยมท่านไหนที่ยังไม่ได้ไปไหนนะยังอยู่ในสถานที่แห่งนี้ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรได้โยมนะขอเรียนเชิญเจริญพรได้ตามที่อาตมาได้ประชาสัมพันธ์แจ้งให้ญาติโยมท่านสาธุชนทราบไว้ณเบื้องต้นนะกิจกรรมนั้นจะมีตลอดทั้งคืนนะโยมค่ำคืนนี้โยมนะกิจกรรมจะรันไปตามกำหนดการตามเวลาที่ระบุไว้ในกำหนดการนะรันไปตามเวลารันไปตามกำหนดการทุกช่วงเวลานะโยมทุกช่วงเวลาณขณะนี้นั้นจะมีกิจกรรมทั้งหมดโยมนะจะมีกิจกรรมทั้งหมดสิ้นสุดในช่วงเวลาพรุ่งนี้เช้าเลยโยมนะในเวลา 6:30 นาทีก็จะมีการถวายสังฆทานนะถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์จำนวน38รูปนะที่ได้รับอาราธนามารับเป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านได้เริ่มวันใหม่ในการถวายสังฆทานกับพระสงฆ์ทั้ง38รูปเพื่อความเป็นมงคลนะตามกับมงคลสูตร38ประการรับเช้าวันใหม่ของเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ไทยวันขึ้นปีใหม่แบบสากลโลกนะโยมนะวันขึ้นปีใหม่แบบสากลโลกเรามาทำความเป็นสิริมงคลทำความดีนะเริ่มศักราชใหม่ก้าวสู่ศักราชใหม่ทำความดีเพื่อความเป็นมงคลในเทศกาลขึ้นปีใหม่กับวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎินะโยมนะกับวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิดังนั้นนะในช่วงนี้ญาติโยมก็หลายคนหลายท่านก็กำลังเข้ามาถวายความสักการะแสดงถึงสังฆคารวตานะกับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์นะพระพรหมวัชระวิมลมุนีนะซึ่งพระเดชพระคุณได้มีความเมตตาได้มาแสดงพระธรรมเทศนาในช่วงกันที่2ให้พวกเรานั้นได้สดับรับฟังนะได้สดับรับฟังนะสำหรับในค่ำคืนนี้ตามที่ได้แจ้งประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมทราบนะหลังจากเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยหลังจากที่ญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านได้รับการประพรมน้ำพระพุทธมนต์และรับน้ำมนต์เป็นขวดไปแล้วเนี่ยญาติโยมท่านไหนที่จะอยู่ร่วมในการสาธยาย
หรือการสวดบทมนต์พระสูตรที่เรียกว่ามหาสมัยยสูตรนะโดยทางด้านพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระสรพานกวีนะผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์นะและพร้อมกับคณะสงฆ์นะที่เรียกว่าเป็นชุดพระพิธีธรรมนะจะได้มาสาธยายบทมหาสมัยยสูตรนะบทมหาสมัยยสูตรลำดับต่อไปนะครับก็พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์นะครับจะได้มาปาฐกถาธรรมนะในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็ขอกราบอาราธนานะครับพระเดชพระคุณพระเมธีวรยานผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์คณะบดีคณะพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและเลขานุการขออภัยและรองเจ้าคณะภาค10นะโยมนะรองเจ้าคณะภาค10ซึ่งพระเดชพระคุณก็ถือว่าเป็นพระสงฆ์รูปหนึ่งที่มีความรู้ความสามารถทั้งในส่วนของทางด้านวิชาการทั้งในส่วนของทางด้านงานปกครองนะญาติโยมหลายท่านก็คงเคยได้เห็นท่านแล้วเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นพระสงฆ์ที่เรียกว่าเป็นนักเผยแผ่เป็นนักปกครองเป็นนักวิชาการทางด้านพระพุทธศาสนาที่เป็นกำลังสำคัญในวัดมหาธาตุและกำลังสำคัญในคณะสงฆ์องค์หนึ่งในปัจจุบันนะครับก็ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณนะครับด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับนมัตถุรัตนตยสะขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ขอกราบถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิราธิบดีอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์นายกสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครขอกราบถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรวิมลมุนีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะกรุงเทพมหานครผู้อำนวยการสถาบันวิปัสสนาธุระมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์ประธานคณะกรรมการส่งเสริมสำนักปฏิบัติธรรมแห่งคณะสงฆ์ไทยฝ่ายมหานิกายพระเถรานุเถระทุกท่านขอเจริญพรคณะญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่มาร่วมบำเพ็ญกุศลด้วยการสวดสาธยายบทมนต์ที่เรียกกันว่าสวดมนต์ข้ามปีเพื่อชีวิตที่ดีชีวิตที่เป็นมงคลของเราในปีพุทธศักราช 2569 อย่างที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระพรหมวชิรวิมลมุนีได้แสดงพระธรรมเทศนาไปในเบื้องต้นว่าการสวดมนต์มีความสำคัญกับพุทธบริษัททุกท่านไม่ว่าเราจะสวดน้อยสวดมากสวดอยู่ณสถานที่ใดก็ตามหรือเมื่อเวลาโอกาสอำนวยก็เข้ามาสู่ศาสนสถานวัดวาอารามซึ่งมีพระพุทธรูปพระประธานสิ่งยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจได้ประดิษฐานให้เราได้กราบสักการะบูชาพระเดชพระคุณเจ้าคุณอาจารย์ท่านได้พูดถึงการสังคายนาพระไตรปิฎกซึ่งเป็นต้นกำเนิดของการสวดมนต์ในปัจจุบันหรือถ้าจะกล่าวว่าการสวดมนต์มีพัฒนาการมาจากการสาธยายพระไตรปิฎกการสวดมนต์คือการย่อยกพระธรรมคำสอนการสวดมนต์คือการแสดงความอ่อนน้อมต่อพระรัตนตรัย
การสวดมนต์คือการใช้สัจจะความจริงใจและเมตตาต่อเทวดาและมนุษย์เพราะฉะนั้นสวดมนต์ให้สูงสุดเพื่อหลุดพ้นจากความทุกข์ในปีเก่าแล้วก้าวเดินต่อไปกับสิ่งดีๆในปีใหม่ปีพุทธศักราช 2569 เพราะฉะนั้นที่บอกว่าการสวดสาธยายบทมนต์มีความเกี่ยวเนื่องกับการสังคายนาพระไตรปิฎกหรือว่าการสวดมนต์ที่คณะสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์ได้จัดให้มีการสาธยายพระไตรปิฎกตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคมที่ผ่านมาไปจนถึงวันที่ 2 มกราปีหน้าหน่อยถึงจะจบนะสาธยายนานมากนะถ้าใครไม่มานี่ถือว่าพลาดโอกาสสุดๆเลยนะนี่โปรโมทให้แล้วนะทำไมต้องมาสาธยายพระไตรปิฎกที่วัดมหาธาตุเพราะที่วัดมหาธาตุคือจุดกำเนิดของการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งแรกของกรุงรัตนโกสินทร์ในปีพุทธศักราช 2331 ใช้เวลา 5 เดือนจึงเสร็จตั้งแต่วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12ถ้าถามว่าวันอะไรก็ต้องตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าก็วันลอยกระทงเนี่ยขึ้น 15 ค่ำเดือน 12คือท่านกำหนดเอานิมิตหมายที่ดี 15 ค่ำเดือน 12คือวันนิพพานของพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระเถระที่ได้รับการยกย่องเป็นเอตทัคคะทางด้านผู้มีปัญญามากสาธยายอยู่ 5 เดือนจนถึงกลางเดือน 5จึงเสร็จสิ้นเพราะฉะนั้นถ้านับจากปีพุทธศักราช 2332ซึ่งเป็นปีที่เสร็จมาจนถึงปีพุทธศักราชปัจจุบันก็เท่ากับ236ปีเท่าที่พระเดชพระคุณท่านได้แสดงพระธรรมเทศนาไปถือว่ามีความเป็นมงคลที่พวกเราทุกท่านได้มาย้อนยุคโดยการสาธยายพระไตรปิฎกโดยการสวดมนต์ข้ามปีนำสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของเราและสถานที่ทุกท่านนั่งอยู่ณที่ตรงนี้นะไม่เฉพาะในพระอุโบสถนะแม้กระทั่งมณฑปพระธาตุพระวิหารหลวงศาลาการประเรียนในวัดมหาธาตุล้วนแต่เป็นที่สังคายนาพระไตรปิฎกซึ่งในคราวนั้นมีพระสงฆ์ที่เป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องพระไตรปิฎกถึง218รูปบวกกับราชบัณฑิตอีก32เป็น250มาสังคายนาอยู่4สถานที่แม้กระทั่งที่พวกเรานั่งกันอยู่นี้นี่คือที่สังคายนาพระไตรปิฎกนะอะไรมันจะโชคดีขนาดนั้นนะได้มาสวดสาธยายบทมนต์ข้ามปีในสถานที่สังคายนาพระไตรปิฎกครั้งแรกของกรุงรัตนโกสินทร์นะหาโอกาสอย่างนี้ในชีวิตอีกไม่ได้แล้วนะถ้าพลาดปีนี้ปีหน้าต้องมาใหม่นะถ้ามาปีนี้แล้วปีหน้าหรือปีต่อๆไปยิ่งต้องมาเลยเพื่อมาทำให้เกิดความมั่นคงในด้านการสวดการสาธยายของพวกเรานะนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นนิมิตหมายที่สำคัญโดยเฉพาะที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์เนี่ยต้องถือได้ว่าเป็นวัดที่เป็นใจกลางของกรุงรัตนโกสินทร์นะหาวัดที่เป็นใจกลางเป็นศูนย์กลางของรัตนโกสินทร์เช่นวัดมหาธาตุนั้นไม่ได้อีกแล้วทำไมถึงการันตีว่าเป็นศูนย์กลางของรัตนโกสินทร์เพราะในคราวที่เปลี่ยนนามจากวัดพระศรีสันเพชรมาเป็นวัดมหาธาตุก็ด้วยนิมิตหมายที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพพระองค์ได้ให้เหตุผลไว้3ประการด้วยกันประการที่1เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุซึ่งประดิษฐานอยู่ในมณฑปพระธาตุด้านหน้าพระอุโบสถซึ่งถือว่าเป็นเสาหลักสำคัญของวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์ประการที่2เป็นที่ประดิษฐานของสมเด็จพระสังฆราชในยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์จะต้องมา
ประทับอยู่ที่วัดมหาธาตุซึ่งปรากฏมีตำหนักสมเด็จมาจนถึงปัจจุบันนะแต่ด้วยในระยะหลังเนื่องจากว่าวัดมหาธาตุต้องมีการบูรณะปฏิสังขรณ์อย่างใหญ่หลวงก็เลยเป็นเหตุให้องค์ที่ได้รับการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชไม่สามารถที่จะมาประทับที่วัดมหาธาตุได้จึงประทับอยู่ในวัดของตนมาจนถึงปัจจุบันเหตุผลอย่างที่สามที่วัดนี้จะต้องชื่อวัดมหาธาตุเพราะเป็นวัดที่เป็นใจกลางของกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งมีความสำคัญต่อการพัฒนาชาติบ้านเมืองให้มีความเจริญรุ่งเรืองและมีความมั่นคงจำเป็นที่จะต้องมีอารามนามว่ามหาธาตุถ้าพูดขนาดนี้ไม่สาธุก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว อุตสาห์โฆษณาสรรพคุณของวัดมหาธาตุเต็มที่เลยนะนี่ปลุกศรัทธาก่อนนะนี่คือความสำคัญของวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์ที่จะต้องเปลี่ยนนามตั้งแต่วัดสลักมาเป็นวัดนิพพานารามมาเป็นวัดพระศรีสันเพชรและท้ายที่สุดมาเป็นวัดมหาธาตุหลายท่านก็อาจจะมองว่าการไปไหว้พระหรือสาธยายมนต์สวดมนต์ในเทศกาลวันสำคัญจะเป็นของชาติศาสนาหรือในช่วงเทศกาลเช่นเทศกาลปีใหม่อย่างนี้เนี่ยก็มีการถามไถ่กันว่าจะไปสวดมนต์ข้ามปีที่ไหนกันนะถ้ามี10 วัดให้เลือกเชื่อแน่เลยเกินว่าวัดมหาธาตุอยู่อันดับสุดท้ายทำไมจึงกล้าพูดอย่างนั้นด้วยคนฟังจากชื่อจากเสียงที่ปรากฏออกมามหาธาตุดูเหมือนจะไม่มีความเป็นมงคลเอาซะเลยนะสู้ชนะไม่ได้สู้ล่มโพล่มไซไม่ได้สู้สาเกตหรือสู้อีกหลายๆวัดไม่ได้เพราะนั่นคือชื่อที่เป็นมงคลตามเสียงที่เราได้ยินกันแต่ว่ามหาธาตุเนี่ยฟังดูแล้วมันไม่ค่อยเจริญศรัทธาหรือว่าไม่ค่อยเจริญใจมากเท่าไหร่แต่หารู้ไหมว่าการที่ท่านฟังแต่เสียงโดยไม่เข้าถึงความหมายนั่นคือการพลาดโอกาสอย่างยิ่งใหญ่เพราะมหาธาตุมาจากคำ2 คำก็คือมหากับธาตุนะมหานี่หมายถึงอะไรหมายถึงพระมหาบุรุษก็คือพระพุทธเจ้าธาตุก็คือพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็นพระธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อนำ2 คำมารวมกันจึงกลายเป็นมหาธาตุเพราะมหาก็แปลว่ายิ่งใหญ่แปลว่าคนทั้งหลายเคารพสักการะบูชานับถือเป็นที่เจริญกุศลอย่างใหญ่หลวงก็คือความหมายของคำว่ามหาเพราะฉะนั้นมหาธาตุก็คือสถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระมหาบุรุษเอาอะไรมาเป็นเครื่องยืนยันของมหาบุรุษนะหลายท่านก็พยายามมองว่าวัดนี้นี่มีความสัมพันธ์กับมหาหรือธาตุมหาธาตุอย่างไรนะโบราณอาจารย์ท่านก็ได้อธิบายความหมายของสถานที่สำคัญเช่นพระอุโบสถท่านบอกว่าเสาอุโบสถที่ตั้งอยู่เรียงรายนี้เนี่ยลองทายซิว่ามีจำนวนกี่ต้นนะใครทายถูกมีรางวัลให้ไปรับได้ด้านหลังพระอุโบสถนะมีอยู่32 ต้นนะสมัยก่อนวัดมหาธาตุถือว่าเป็นวัดกรรมฐานวัดวิปัสสนากรรมฐานจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันก็เลยนิยามความหมายของเสา32 ต้นว่าเป็นอาการ32ที่ให้คนได้พินิจพิจารณาเป็นการเจริญกรรมฐานเพื่อการบรรลุธรรมก็คืออาการ32ที่อยู่ในตัวมนุษย์ของเรานี่แหละเพราะทุกคนล้วนแต่มีอาการ32ทั้งนั้นไม่เว้นแม้กระทั่งคนพิการก็มีอาการ32เช่นเดียวกันนะแต่ถ้าเราจะพูดให้เข้ากับคำว่ามหาธาตุอย่างที่พูดมาก็คือลักษณะมหาบุรุษ32 ประการที่อยู่ในภายในพระอุโบสถ
นี่คือความยิ่งใหญ่ของมหาธาตุหรือว่ามหาธาตุจะเห็นได้ว่าในยุคต้นๆวัดมหาธาตุคือศูนย์กลางของการศึกษาคนทั้งหลายนี่ต้องมาเรียนที่วัดมหาธาตุเพราะการศึกษาของสงฆ์ยังไม่แพร่หลายแม้กระทั่งญาติโยมเด็กเยาวชนทั่วไปก็ต้องมาศึกษาที่วัดมหาธาตุนั่งเรือมาจากทางเหนือบ้างทางอีสานบ้างทางใต้บ้างในยุคสมัยที่มีพระเนนมาศึกษาเป็นจำนวนมากถึง500-600 รูปนะคิดดูว่าอยู่กันยังไงเพราะเป็นศูนย์กลางการศึกษาคราวที่รัชกาลที่5ท่านต้องการที่จะตั้งสถานที่ศึกษาพระปริยัติธรรมให้กับคณะสงฆ์ถึงขนาดย้ายโรงเรียนบอกพระปริยัติธรรมจากพระบรมมหาราชวังมาตั้งที่วัดมหาธาตุแห่งนี้แล้วได้ตั้งพระนามว่ามหาธาตุวิทยาลัยเพราะฉะนั้นถ้าพูดมหาธาตุวิทยาลัยนี่เราก็จะรู้จักกันดีว่าคือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เป็นที่ตั้งของสถาบันการศึกษาซึ่งต่อมาพระองค์ก็ได้เปลี่ยนมาใช้นามของพระองค์ว่ามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและในปัจจุบันก็เป็นมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแม้กระทั่งมหาวิทยาลัยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่เปิดอยู่ในประเทศไทยที่ใช้คำว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยท่านทั้งหลายก็ลองไปนึกดูว่ามีฐานที่มาหรือมีที่มาจากไหนคำว่ามหาวิทยาลัยซึ่งเขาก็แปลมาจากภาษาอังกฤษว่า university universe ก็จะเป็นจักรวาลเป็นสากลแทบจะหาคำว่ามหาไม่เจอเลยแต่ว่ามหาธาตุวิทยาลัยเนี่ยมันมีนัยยะที่บ่งบอกถึงความเป็นมหาวิทยาลัยอยู่อันนี้ก็คือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านที่จะมาสวดสาธยายมนต์สร้างกุศลบำเพ็ญคุณความดีในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่ถ้าได้มาที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์แล้วนี่คิดดูว่าขนาดพระประธานน่ะหลวงพ่อพระศรีสันเพชรท่านบอกว่ากราบไหว้หลวงพ่อพระศรีสันเพชรคิดสิ่งใดก็จะสำเร็จทุกประการนะเพราะศรีสันเพชรมาจากคำว่าสัพพัญญูแปลว่าผู้รู้ในสรรพสิ่งทั้งปวงอันนั้นหมายความว่าใครมากราบสักการะบูชาพระประธานหรือบูชาสาธยายบทมนต์เพื่อเป็นการบูชาหลวงพ่อพระศรีสันเพชรบูชาพระรัตนตรัยย่อมเกิดสติปัญญารอบรู้ในสิ่งทั้งปวงไม่มีห่วงให้วุ่นวายใจคนทั้งหลายยกย่องสรรเสริญการงานการเงินเลื่อนไหลไม่ได้ขาดถึงตัวนี้เรายังไม่สาธุก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะอุตส่าห์ให้พรพิเศษแล้วนะปกติท่านไม่ได้ให้ไปขนาดนั้นนะวันนี้เห็นคนมาเยอะ เลยบอกว่าสักการะบูชาหลวงพ่อพระศรีสันเพชรเนี่ยการงานการเงินเลื่อนไหลไม่ได้ขาดเฉลียวฉลาดไม่มีใครเทียมเท่าทันประเสริฐเลิศล้ำกว่าใครๆคิดปรารถนาสิ่งใดย่อมสำเร็จทุกประการด้วยอานุภาพของการกราบไหว้หลวงพ่อพระศรีสันเพชรพระประธานที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นี่แสดงถึงความเป็นอัตลักษณ์ของรัตนโกสินทร์นะถ้าเราไปศึกษาดูพระประธานตามอารามต่างๆนี้ล้วนแต่อัญเชิญมาจากเมืองเหนือจากสุโขทัยบ้างจากอยุธยาจากลพบุรีจากที่หลายแห่งแต่ว่าหลวงพ่อพระศรีสันเพชรที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นี้เป็นองค์แรกที่มีการก่ออิฐปั้นปูนขึ้นมาเป็นพระประธานประดิษฐานอยู่ที่วัดมหาธาตุจึงกล่าวได้ว่านี่คือประธานองค์แรกของกรุงรัตนโกสินทร์ที่ได้สร้างขึ้นมาที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์โดยเจ้าพญาเทวารังสรรค์ในคราวสถาปนาวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์สมเด็จกรมพระราชวังบวรเนี่ยพระองค์ก็มีแนวคิดที่กว้างไกลและก็มีนัยยะที่สำคัญเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานอกจากสร้างพระประธานแล้วท่านก็ยังสร้างพระอรหันต์8 ทิศไว้ควบคู่รอบองค์หลวงพ่อพระศรีสันเพชร
ซึ่งจะหาดูที่ไหนยาก เพราะว่าถ้าพระอุโบสถไม่กว้างใหญ่จริงๆเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างพระอรหันต์ทั้ง8ทิศซึ่งเป็นสาวกองค์สำคัญในพระพุทธศาสนาได้นะแต่ที่วัดมหาธาตุนี่พระอุโบสถกว้างใหญ่มากจะเรียกว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ได้นะใครมาสวดมนต์ที่วัดมหาธาตุปีนี้แสดงถึงความเป็นใหญ่เป็นโตในอนาคตอย่างแน่นอนนะเริ่มจะมีเสียงมาบ้างแล้ว เริ่มจะเป็นงานแล้ว เป็นพระอุโบสถที่ใหญ่ท่านสร้างพระอรหันต์8ทิศขึ้นมาเนี่ยคิดดูว่าสมเด็จกรมพระราชวังบวรนี่พระองค์คิดได้ยังไงและมีวิธีคิดยังไงที่อัญเชิญพระสาวกที่ได้รับเอตทัคคะมาประดิษฐานไว้ และต้องในทิศต่างๆให้ครบ8ทิศด้วยนะสมัยก่อนในลัทธิศาสนาอื่นเขาก็มีแนวคิดเหมือนกันเช่นสร้างพระผู้เป็นเจ้าที่ใหญ่ที่สุดไว้ตรงกลางแล้วก็มีเทพที่เป็นบริวารเช่นอินทรเทพบ้างอัคคณีเทพบ้างยมราชเทพบ้างนฤติเทพบ้างท้าวกุเวนบ้างเทพวรุณบ้างเทพพายัพบ้างหรือกระทั่งเทพอีสานะซึ่งจะมีอยู่ในบทสวดนะเตรียมตัวไว้ดีๆทชัคคสูตรจะได้เจอเทพทั้งหลายที่อยู่ตามทิศต่างๆนะเขาก็จะมีแนวคิดในการสร้างส่วนองค์ตรงกลางก็คือศิวนาตราชอันนี้พูดถึงในลัทธิศาสนาอื่นกรมพระราชวังบวรพระองค์ก็ต้องการที่จะอัญเชิญบารมีของพระอรหันต์ที่มีชื่อเสียงทั้ง8องค์นี่มาประดิษฐานไว้เป็นบริวารขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเกิดบทสวดมนต์ที่ว่าบทนมัสการพระอรหันต์8ทิศถ้าเป็นญาติโยมชาววัดมหาธาตุก็จะสวดกันได้ตลอดนั่นแหละนะสัมพุทโธที่ปะทางเศรษโถนิสินโนเจวมัชชิเมโกนทันโยปุปภาเคจะอาคเนเยจักกสโปสารีปุตโตจะทักขิเนหรติเยอุปาลิจะปัชชิเมปิจะอานันโทพายเพจะขวัมปติโมคลาโนจะอุตเรอิสาเนปิจาราหูโร8ทิศซึ่งบทบูชานมัสการพระอรหันต์8ทิศหลายท่านก็ยังไม่เข้าใจว่าใครเป็นคนแต่งขึ้นมาพอเกิดความสงสัยก็ยกให้สมเด็จพุทธาจารย์โตเป็นคนแต่งเราก็อย่างนี้แหละเวลาบทสวดมนต์อะไรที่สวดกันเยอะสวดกันจนทั่วบ้านทั่วเมืองเพราะไม่รู้ว่าใครเป็นคนแต่งก็ยกให้หลวงพ่อสมเด็จพุทธาจารย์โตเป็นผู้รจนาแต่ความเป็นจริงแล้วบทนมัสการพระอรหันต์8ทิศนั้นเกิดขึ้นที่พระอุโบสถวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษแห่งนี้สมเด็จพระวรรณรัตน์เฮงเขมจารีอดีตอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษองค์ที่14ได้ประพันธ์บทนมัสการพระอรหันต์8ทิศดังที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้แหละเมื่อประพันธ์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้พระสงฆ์สามเณรในวัดมหาธาตุทำวัดเสร็จก็สวดสาธยายเป็นครั้งแรกที่พระอุโบสถวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษแห่งนี้เมื่อวันที่5กันยายนปีพุทธศักราช2467ในปีที่ฉลองวัด338ปีในปี2566นั่นเท่ากับ100ปีของการเป็นอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษเมื่อปีที่ผ่านมา2567ครบ100ปีของการรจนาบทคาถานมัสการพระอรหันต์8ทิศมาปีนี้ก็ครบ101ปีที่สมเด็จพระวรรณรัตน์ท่านได้รจนาประพันธ์คาถานมัสการพระอรหันต์8ทิศขึ้นมาในช่วงหนึ่งคนก็มาสักการะบูชาสมเด็จวรรณรัตน์ด้วยว่าชื่อของท่านก็คือเฮงนะใครอยากจะเฮงอยากจะโชคดีอยากจะเก่งทุกสิ่งทุกอย่างนะต้องมาสักการะบูชาท่านหลวงพ่ออธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุพร้อมด้วยท่านเจ้าคุณอาจารย์พระพรหมวชิรวิมลมุนี
ก็เลยบอกว่าให้เขียนคาถาสำหรับบูชาท่านขึ้นมาหน่อยคนจะได้มาสักการะบูชาก็เลยไปรวบรวมความเด่นหรือว่าผลงานที่โดดเด่นของท่านมานะโมมหาเถโรเขมจารีนามะสัพพะกิจจปรินายโกมหาธาตุอธิปติสีหาเสโนอโหสิอาอุสะกำลังบอกรหัสอยู่อาอุสะอาคะมะระก็คือชื่อของพระอรหันต์ทั้ง8องค์ที่ว่ามานี่แหละข้างหน้าอะก็คืออัญญาโกณทัญญะกะก็คือกัสสปะสะก็คือสารีบุตรอุก็คืออุบาลีอาก็คืออานนท์คะก็คือขวัมปติมะก็คือโมคคัลลานะระก็คือราหุลอย่างน้อยวันนี้ไม่ได้อะไรได้อักษร8ตัวไปก็ยังดีนะอากะสะอุอาคมระนะจริงๆมันก็เป็นความบังเอิญนั่นแหละบังเอิญยังไงอาคมะก็คืออาคมความถึงพร้อมหรือความสมบูรณ์แบบระนั้นเป็นปัจจัยแปลว่ามีความสมบูรณ์พร้อมด้วยอุก็คืออุดมหรืออุกฤษซึ่งสัญลักษณ์ของวัดมหาธาตุเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกอุก็คืออุตตมะหรืออุดมสูงสุดในประเทศไทยมีอยู่แค่6วัด1วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์2วัดพระเชตุพน3วัดสุทัศน์เทพวราราม4วัดอรุณราชวราราม5วัดพระพุทธบาทสระบุรี6วัดพระปฐมเจดีย์นี่เขาเรียกว่าเอกอุส่วนอากะสะหมายถึงคุณลักษณะของพระพุทธเจ้าทั้ง3ประการอะคืออะไรอรหังเป็นพระคุณก็คือความบริสุทธิ์ผุดผ่องของพระพุทธเจ้าที่ทำให้พระองค์กลายเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ก็คืออรหันตคุณแสดงถึงความบริสุทธิ์ที่คุณของพระพุทธองค์ที่เราบอกว่าพระพุทธเจ้ามีพระคุณ3ประการนั่นแหละอย่างที่1ก็คืออรหันต์หรืออรหันตคุณคุณเครื่องของความเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นผู้ไกลจากกิเลสอย่างที่2ก็คือกะก็คือการุณาคุณพระคุณของพระพุทธเจ้าที่ออกประกาศเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้กับเวไนยสัตว์ทั้งหลายได้รู้ได้เข้าใจในหลักคำสอนจนได้บรรลุธรรมเป็นจำนวนมากและที่สำคัญก็คือแผ่ขยายอานิสงส์จากชมพูทวีปหรือจากแดนพุทธภูมิมาสู่ดินแดนสุวรรณภูมิของเราก็เพราะกรุณาคุณสะก็คือสัมมาสัมพุทโธหรือสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นการแสดงถึงพระปัญญาคุณของพระพุทธองค์เพราะพระพุทธองค์ประกอบด้วยปัญญาจึงทำให้ได้ตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่ใต้โคนต้นพระศรีมหาโพธิ์ได้อาตมาก็มานั่งคิดอยู่เหมือนกันว่าสมเด็จกรมพระราชวังบวรนี่ทำไมท่านคิดได้ลึกซึ้งขนาดนั้นนะหรือเพราะอาตมาคิดมากเองก็ไม่รู้นะ นี่คือรหัสหรือความสำคัญที่อยู่ในหลวงพ่อพระศรีสันเพชรในพระอรหันต์8ทิศที่อยู่ในพระอุโบสถวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์อย่างที่พระเดชพระคุณเจ้าคุณอาจารย์พระพรหมวัชรวิมลมุนีได้อธิบายสาธยายให้เข้าใจให้ทราบเป็นเบื้องต้นเพราะฉะนั้นที่พระอุโบสถวัดมหาธาตุนี้จึงถือว่ามีความสำคัญหลายประการทั้งในเชิงคติโลกคติธรรมและการเข้าถึงหลักของพระพุทธศาสนาและเป็นหลักอันมั่นคงของพระพุทธศาสนาจึงได้นามว่ามหาธาตุนี่แหละแม้กระทั่งพระมณฑปเจดีย์ศรีรัตนมหาธาตุไปไหว้กันหรือยังเนี่ยถ้ายังในสวดมนต์เสร็จต้องไปไหว้นะเดี๋ยวจะไม่ครบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดมหาธาตุ
มณฑปเจดีย์ศรีรัตนมหาธาตุเนี่ยถือว่ามีความสำคัญมากเพราะเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาทราบได้ยังไงว่าเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุก็ในการสร้างบ้านแปลงเมืองต้องอัญเชิญพระพุทธเจ้ามาเป็นประมุขประธานก่อนเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าวัดมหาธาตุวัดพระศรีมหาธาตุวัดศรีรัตนมหาธาตุวัดบรมธาตุหรือวัดพระธาตุจะมีอยู่ตามเมืองหลวงโดยทั่วไปหรือตามหัวเมืองต่างๆเพราะเขาต้องการที่จะให้พระบรมสารีริกธาตุเป็นสัญลักษณ์แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องอัญเชิญมาก่อนการสร้างบ้านแปลงเมืองหรือพัฒนาชาติบ้านเมืองจึงจะมีความเจริญรุ่งเรืองเช่นเราจะขึ้นบ้านใหม่สิ่งแรกที่จะต้องอัญเชิญเข้าไปก็คือพระพุทธรูปหรือสิ่งสักการะบูชาแม้กระทั่งเราสร้างบ้านเนี่ยยังจัดห้องไว้สำหรับเป็นห้องพระห้องประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุก็ถือคติเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเจดีย์ทองก็เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบางท่านก็อาจจะตั้งข้อสงสัยว่าเอาแทนพระพุทธเจ้าได้ยังไงน่ะก็เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันพระปรินิพพานไป 2,568 ปีแล้วแต่สิ่งที่พระองค์ได้ตรัสไว้ในมหาปรินิพพานสูตรในพระไตรปิฎกเล่มที่10พระสูตรที่3พุทธองค์บอกว่าสิ่งที่จะเป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องสักการะบูชาให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้กราบไหว้บูชานั้นมีอยู่4อย่างภายหลังจากที่พุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน1ธาตุเจดีย์ก็คือพระธาตุของพระพุทธองค์ที่เหลือลงจากการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระที่มกุฏพันธนะเจดีย์เมืองกุสินาราท่านที่เคยเดินทางไปกราบไหว้สังเวชนียสถานก็คงจะทราบดีว่าสถานที่ตรงนั้นมันมีความสำคัญยังไงและเมืองตำแหน่งสถานที่นั้นสำคัญยังไงพุทธเจ้าจึงตัดสินพระทัยที่จะไปเสด็จดับขันธปรินิพพานที่สารวโนทยานเมืองกุสินาราแล้วอัญเชิญพระศพมาถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระอยู่ที่มกุฏพันธนะเจดีย์ฟังชื่อก็เห็นถึงความยิ่งใหญ่มกุฏพันธนะเจดีย์ก็คือเวลาพระราชามหากษัตริย์จะขึ้นครองราชย์ต้องมาประกอบพิธีสวมมงกุฎอยู่ณสถานที่แห่งนี้เพราะฉะนั้นพวกเจ้ามาละทั้งหลายก็เลยได้ถวายให้เป็นที่ประกอบพิธีถวายพระเพลิงพระพุทธองค์สิ่งที่เหลือลงจากการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระเขาเรียกว่าสารีริกะก็คือสรีระบวกกับนิกาปัจจัยนั่นแหละก็เป็นคำไทยว่าสารีริกะเติมธาตุเข้าไปหรือถ้าเป็นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็เรียกว่าพระบรมสารีริกธาตุซึ่งประดิษฐานอยู่ในเจดีย์ทองแม้กระทั่งการสังคายนาครั้งแรกของกรุงรัตนโกสินทร์ที่ประกอบพิธีกันณสถานที่แห่งนี้ผู้ที่อ่านองค์การยังได้อ่านและเขียนปรากฏไว้จนถึงปัจจุบันว่าประกอบพิธีการสังคายนาต่อเบื้องหน้าพระบรมสารีริกธาตุเจ้าซึ่งประดิษฐานอยู่ที่นั้นนอกจากจะมีพระบรมสารีริกธาตุที่ฐานเจดีย์ยังเป็นที่ประดิษฐานพระบรมอัฐิของพระบรมชนกต้นราชวงศ์จักรีในส่วนของสมเด็จกรมพระราชวังบวรท่านพอทั้งสองที่เลยนะฐานนี้ก็คือที่บรรจุพระบรมอัฐิข้างบนเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเพราะฉะนั้นสถานที่ตรงนี้จึงถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์หลักที่สำคัญของบ้านเมืองแม้กระทั่งพระพุทธรูปที่เราเห็นกันนะในพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยอย่าไปคิดว่าเป็นพระใหม่นั่นน่ะเพราะว่าในคราวที่สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์สมเด็จกรมพระราชวังบวรได้รับมอบหมายให้เคลื่อนย้ายพระจากเมืองเหนือลงมาที่รัตนโกสินทร์ท่านก็ดูแลจัดการหมดทุกอย่างว่ากันว่าในการเคลื่อนย้ายพระพุทธรูปในคราวนั้นมีจำนวนมากถึงขนาด
1,428 องค์นะท่านก็คัดสรรพระที่มีลักษณะดีที่จะเป็นพระประธานไปไว้ตามวัดใหญ่ๆบ้างวัดที่ยังไม่มีพระประธานส่วนพระพุทธรูปองค์ไหนที่มีลักษณะดีท่านก็มาซ่อมแซมแล้วประดิษฐานไว้ที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์โดยเฉพาะที่มณฑปพระธาตุเราจะเห็นว่าพุทธลักษณะบางองค์นี่ก็เป็นสุโขทัยบางองค์ก็เป็นอู่ทองมีทั้งประทับนั่งประทับยืนสลับกันไปจัดมาจัดไปยังไงไม่รู้ก็เป็นความบังเอิญอีกนั่นแหละสี่มุมของพระธาตุเจดีย์เนี่ยเอาพุทธรูปที่ประทับนั่งกับประทับยืนเนี่ยมาประดิษฐานสลับกันไปนับมานับไปได้มุมละ7 4 มุม 7 4 28โบราณจึงบอกว่าบทสวดนมัสการบูชาพระพุทธเจ้า28พระองค์น่าจะเกิดขึ้นในยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ถ้ายุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์น่ะก็คงจะเป็นวัดมหาธาตุเพราะสมเด็จพระสังฆราชก็ประดิษฐานอยู่ที่นี้และก็นักปราชญ์ราชบิณฑิตทั้งหลายก็รวมอยู่ที่วัดมหาธาตุแห่งนี้เพราะฉะนั้นเราจะเห็นบทนมัสการพระพุทธเจ้า28พระองค์ก็อยู่ในบทสวดมนต์ที่เราจะสวดกันค่ำคืนนี้แหละต่อจากอาตานาติยสูตรก็จะเป็นนะโมเมสัพพพุทธานังอุปนานังมเหสินังตันหังกโรมหาวีโรเมทังกโรมหายโสไล่ไปจนถึงโคตโมสักยปุงคโวนี่คือบทนมัสการพระพุทธเจ้า28พระองค์ที่อยู่ในมณฑปเจดีย์ศรีรัตนมหาธาตุและลักษณะการประดิษฐานพระพุทธรูปนะญาติโยมที่ไม่เคยมาวัดมหาธาตุก็อาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมต้องหันหน้าพระพุทธรูปออกมาข้างนอกอย่างนี้เพราะปกติเขาต้องหันเหมือนกับที่ประดิษฐานอยู่ในพระระเบียงอุโบสถก็คือต้องหันหน้าเข้าแต่ว่าพระพุทธเจ้า28พระองค์นี่หันหน้าออกนะก็เลยถามนักปราชญ์ราชบัณฑิตหลายท่านทั้งที่อยู่กรมศิลป์บ้างทั้งที่ไม่อยู่กรมศิลป์บ้างว่าทำไมโบราณเนี่ยท่านประดิษฐานพระพุทธรูปไว้ในลักษณะอย่างนี้ท่านก็ให้เหตุผลว่าเมื่อเวลาคนทำประทักษิณรอบพระพุทธเจ้า28พระองค์และก็พระบรมสารีริกธาตุอยู่ตรงกลางนี่ก็จะได้หันไปสักการะทีเดียวจะได้ทั้งสองอย่างก็คือทั้งพระพุทธรูปและทั้งพระบรมสารีริกธาตุนะเท็จจริงยังไงก็ไม่ทราบท่านให้นิยามความหมายมาอย่างนั้นก็เอามาเล่าสู่กันฟังถึงความสำคัญของพระพุทธรูป28พระองค์นอกจากนั้นพระพุทธรูปที่อยู่ตามระเบียงวิหารคตนะเราอาจจะมองว่าเป็นพระพุทธรูปที่เกิดขึ้นในยุคใหม่หรือว่าสถานที่เหล่านี้ไม่มีความสำคัญยังไงในยุคสมัยรัชกาลที่5ที่มีการย้ายสถานที่บอกพระปริยัติธรรมจากพระบรมมหาราชวังก็มาตั้งอยู่แถวตึกหน้าของวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์เมื่อมีการตั้งสภาอุณาโลมหรือว่าสภากาชาดในปัจจุบันก็เลยย้ายสถานที่บอกพระปริยัติธรรมเข้ามาในพระวิหารหลวงเพราะฉะนั้นรอบวิหารหลวงทั้งหลายเนี่ยนอกจากจะมีพระพุทธรูปแล้วยังผ่านกระบวนการปลุกเสกในทางพระพุทธศาสนามาแล้วเพราะฉะนั้นใครยังมีเวลาก็ไปทำประทักษิณได้นะไม่มีเวลาวันนี้ก็วันสำคัญทางพุทธศาสนาอยากให้มาเดินเวียนเทียนรอบพระวิหารคตจะได้รู้ว่าเดิน4 คูณ 100นี่มันเป็นยังไง ไกลมากนะไกลมากแต่ละด้านเพราะฉะนั้นพระพุทธรูปนะที่ประดิษฐานอยู่ที่ระเบียงพระอุโบสถนะแรกเริ่มท่านก็สร้างไว้ในลักษณะที่เป็นมงคลก็คือมงคล108นั่นแหละอัตถุตรสตามงคลมงคล108แต่พอมายุคหลังท่านก็สร้างไว้4 มุมเปรียบเสมือนกับพระพุทธเจ้าที่เสด็จอุบัติขึ้นมาในภัททรกัปนี้แล้ว4 พระองค์ก็คือพระกักกุสันทพุทธเจ้าพระโกนาคมนะพุทธเจ้าพระกัสสปะพุทธเจ้าและพระโคตมะพุทธเจ้าจาก108ก็เลยเป็น112 องค์ก็มีโยมมาถามว่าเอาแล้วท่านเจ้าคุณจะอธิบายยังไง
ในเมื่อไม่เป็น108แล้วเป็น112แล้วตอนนี้ ก็เลยบอกว่าจะไปยากอะไร ก็อสีตยานุพยัญชนะก็80ลักษณะที่เป็นมงคลของพระพุทธเจ้า บวกกับมหาปุริสลักษณะของพระพุทธเจ้าอีก32ก็เป็น112พอดี แล้วก็เป็นบังเอิญนะที่ไปสอดรับกับพระพุทธรูปที่อยู่ในเจดีย์ศรีรัตนมหาธาตุที่บอกว่าด้านละ7คูณ4เป็น28เอา28มาคูณ4ได้เท่าไหร่ฮะ112องค์นะเท่ากับจำนวนพระพุทธรูปที่อยู่นี้อย่างนี้พอดีเลยเพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญที่โบราณอาจารย์ท่านได้สร้างวัดมหาธาตุและได้มีการถือวัดปฏิบัติแล้วก็บำเพ็ญกิจในทางพระพุทธศาสนาตลอดมาโดยเฉพาะสมเด็จกรมพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถหรือที่เราเรียกว่าสมเด็จกรมพระราชวังบวรสถานมงคลเนี่ยต้องยอมรับว่าพระองค์นี้ทรงทุ่มเทเป็นอย่างมากในการสถาปนาวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์ทำไมพระองค์ถึงทุ่มเทไปถึงขนาดนั้นนะมันก็มีเรื่องราวมีสตอรี่ที่มาที่ไปเหมือนกันในสมัยที่อยุธยาแตกท่านก็หนีมาตามลำน้ำเจ้าพระยาออกมาตามคลองบางกอกใหญ่มาตามที่ทั้งหลายทั้งปวงนี่แหละพูดง่ายๆก็คือหนีข้าศึกเพื่อจะไปหาพี่ชายท่านที่ราชบุรีในขณะที่ล่องเรือมาเนี่ยก็เจอทหารพม่าอยู่ตามริมสองฝั่งนะก็มีการให้สัญญาณว่าเป็นพวกเดียวกันหรือเปล่าท่านก็ใช้สัญญาณตอบรับว่าเป็นพวกเดียวกันตีคล้องร้องเปล่าอะไรไปทำนองนี้แหละแต่พอมาถึงหน้าวัดสลักเนี่ยไม่สามารถที่จะให้สัญญาณกับฝ่ายตรงข้ามได้เพราะว่าเรือของพม่ามาด้วยความเร็วสิ่งที่จะทำได้ก็คือสละเรือไม่ใช่เล่นหมากรุกนะคว่ำเรือลงหมายความว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ใช้ในการดำรงชีพตลอดระยะเวลาที่อยู่บนเรือนั้นต้องไปกับสายน้ำแล้วก็ซ่อนตัวพระองค์อยู่ภายใต้เรือจนเรือของพม่าผ่านไปก็ขึ้นมาที่วัดสลักแห่งนี้มาก็ไปเจอพระประธานของวัดสลักก็คือหลวงพ่อหินแต่ก่อนก็จะอยู่ทางฝั่งธรรมศาสตร์ต้องบอกก่อนว่าวัดมหาธาตุแต่ก่อนนี้มีพื้นที่ไปจนถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไปจนถึงสนามหลวงทางด้านทิศเหนือฝั่งตะวันตกก็คือกินพื้นที่ไปไกลมากเพราะฉะนั้นใครอยู่ธรรมศาสตร์ก็ต้องนึกถึงวัดมหาธาตุนะ เพราะว่าอาศัยที่ของวัดมหาธาตุไปเยอะแล้วพระองค์ก็ได้ทรงผาติกรรมฝั่งทางนี้ให้แล้วก็ขยายที่ออกมาเมื่อพระองค์ขึ้นมาบนวัดสลักก็ได้มาเจอพระประธานก็คือหลวงพ่อหินนี่แหละท่านก็เลยมาทำสัตยาธิษฐานตั้งสัตยาธิษฐานว่าถ้าสามารถกอบกู้ชาติบ้านเมืองให้กลับมาสู่สภาพเดิมจะมาบูรณะปฏิสังขรณ์สถาปนาวัดแห่งนี้ให้มีความเจริญรุ่งเรืองเมื่อท่านกอบกู้เอกราชได้แล้วก็มีการย้ายเมืองจากอยุธยามากรุงธนบุรีมาจนถึงรัตนโกสินทร์ท่านก็มาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดสลักแห่งนี้ให้มีความเจริญรุ่งเรืองโดยอาศัยสัตยาธิษฐานที่ได้เปล่งวาจาต่อเบื้องหน้าหลวงพ่อหินหรือว่าหลวงพ่อศิลาที่อยู่ในวิหารหลวงจึงบอกว่าใครไปกราบไหว้หลวงพ่อศิลานี่วาจาสัตย์วาจาสิทธิ์เรียกว่าพูดยังไงก็สำเร็จสมความปรารถนาเนี่ยขายของอีกแล้วเนี่ย วาจาสัตย์วาจาสิทธิ์นะจิตสดใสใจเบิกบานนะเรียกว่าศัตรูหมู่มารก็ไม่กล้ามาย่างกายนะคนทั้งหลายก็ให้การเคารพนับถือเกียรติศัพท์เลื่อมลือไปทั่วทุกหนแห่งมีความเข้มแข็งแกร่งทั้งกายแกร่งทั้งใจคิดสิ่งใดก็สำเร็จความสมปรารถนาทุกประการอีกนั่นแหละต้องไปสักการะหลวงพ่อหินนี่ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่สำคัญจริงๆแล้วจะมีศิลาจารึกที่อยู่หน้าหลวงพ่อหินซึ่งได้แกะออกมาเป็นศิลาจารึกตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายมหาราช
เรียกว่าน่าจะเป็นหลักฐานชิ้นเดียวที่เก่าแก่ที่สุดแสดงถึงอายุของวัดมหาธาตุคือปีพุทธศักราช 2228 ในคราวฉลองวัด338 ปีก็อาศัยหลักฐานจากศิลาจารึกแห่งนี้แหละเอามาเป็นปีเฉลิมฉลองวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์และศิลาจารึกนี่ไม่ธรรมดานะที่อยู่หน้าหลวงพ่อหินน่ะถ้ารู้สตอรี่ประวัติแล้วจะ ตกใจกันไปแถวว่ารอดมาได้ยังไงนะเป็นศิลาจารึกที่สมเด็จพระวรรณรัตน์ดิษฐ์อดีตอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุนะท่านได้ใช้ผูกคัมภีร์ใบลานซึ่งถือว่าเป็นคัมภีร์สำหรับใช้ศึกษาของพระเนรในปัจจุบันแต่ว่ามันก็จะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยแต่สมัยนั้นเป็นคัมภีร์ใบลานเมื่อมีการยืมคัมภีร์นี้ไปแล้วเกิดมีตำราเรียนภาษาบาลีเล่มใหม่ขึ้นมาสมเด็จวรรณรัตน์ดิษฐ์ก็เลยปรึกษาตัวเองปรึกษาในใจว่าเมื่อคัมภีร์เล่มใหม่หรือว่าตำราเล่มใหม่เกิดขึ้นมาในบรรณพิภพแล้วเล่มเก่าก็ไม่ควรที่จะอยู่บนบรรณพิภพเช่นเดียวกันจึงเอาศิลาจารึกแผ่นนี้ไปผูกกับคัมภีร์มูลกัจจายนะหรือคัมภีร์มูลน้อยอาศัยมูลใหญ่ซึ่งเป็นคัมภีร์ใบลานลงอักขระเต็มหมดละสำหรับให้พระสงฆ์สามเณรเรียนกันผูกใส่แล้วไปยังไงเอาไปถ่วงในสระทิพยนิพพาอย่าเพิ่งถามหานะว่าสระนี้มันอยู่ตรงไหน เอาไปถ่วงที่สระทิพยนิพพาตลอดเวลาที่ศิลาจารึกและคัมภีร์นี้อยู่ในสระนั้นคิดดูว่าคนทั้งหลายที่จะมาศึกษาเล่าเรียนในแถวบริเวณนี้ต้องมาเอาน้ำจากสระทิพยนิพพานี้ประพรมตัวเองบ้างก็ดื่มบ้างก็ประพรมบ้างก็ไปฝากวงศาคณาญาติลูกหลานของตัวเองเพื่อที่จะได้เล่าเรียนหนังสือเก่งๆสอบได้เลื่อนชั้นได้อย่างนี้แล้วก็บอกว่าเพราะศิลาจารึกกับคัมภีร์ใบลานที่แช่อยู่ในสระทิพยนิพพาอยู่เป็นเวลาถึง33 ปีตั้งแต่ปี 2466 มาจนถึง 2499พอจะถมสระเพื่อสร้างมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยตรงนี้แหละพวกศิษย์รุ่นเก่าก็บอกว่าสมเด็จวรรณรัตน์เนี่ยท่านได้เอาศิลาจารึกกับคัมภีร์ใบลานนี้ไปถ่วงในสระนี้ไอ้คัมภีร์นี่คงไม่หวังแล้วแหละเพราะว่าเป็นใบลานมันก็ต้องย่อยสลายไปกับสายน้ำกับน้ำในสระทิพยนิพพานแต่ไอ้ศิลาจารึกเนี่ยมันมีดวงพิชัยมหาพิชัยสงครามแล้วก็มีการจารึกของคนที่สร้างหลวงพ่อหินไว้ด้วยเป็นหลักฐานที่สำคัญของวัดมหาธาตุให้คนไปงมดูก่อนที่จะถมสระทิพยนิพพานแห่งนี้ก็เลยไปงมขึ้นมาได้ก็ปรากฏว่ายังมีอยู่จริงๆก็เอามาไว้ตามที่วิหารบ้างตามที่ต่างๆตอนนั้นคนก็ไม่รู้หรอกว่าศิลาจารึกนี้มีความสำคัญยังไงจนไปเปิดดูในตำราประวัติวัดมหาธาตุจึงรู้ว่าเป็นศิลาจารึกที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สมเด็จวรรณรัตน์ดิษฐ์ท่านได้ผูกไว้กับคัมภีร์ใบลานแล้วเอาไปถ่วงในสระทิพยนิพพานปรากฏว่าปัจจุบันก็เอามาเพื่อให้คนทั้งหลายได้สักการะบูชาอยู่หน้าองค์พระประธานก็คือหลวงพ่อหินที่แกะสลักออกมานั่นแหละก็ยังอยู่ในปัจจุบันอันนั้นหลวงพ่อหินองค์นี้กับศิลาจารึกองค์นี้ถือว่ามีความสำคัญเกี่ยวเนื่องกับวัดมหาธาตุเพราะโอกาสนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะที่ญาติโยมทุกท่านได้มาไหว้พระสวดมนต์มาตั้งจิตอธิษฐานเพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของเราต่อไปแต่คำอธิษฐานหรือสิ่งที่จะตั้งความปรารถนาจะเกิดเป็นจริงกับตัวเรากับคนรอบข้างเรากับคนในสังคมได้จำเป็นจะต้องนำลงสู่กระบวนการของการปฏิบัติที่เรียกว่าอธิษฐานธรรมหลักใหญ่ใจความก็มีอยู่4ประการที่1สร้างเสริมและพัฒนาปัญญาปัญญังนัปปมัชเชยะอย่าพึงประมาทปัญญาเพราะพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งปัญญาเราต้องพัฒนาปัญญาเพื่อความรู้ความเข้าใจ
ในชีวิตและสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริงที่ปรากฏวัดมหาธาตุเป็นวัดที่สอนกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อให้คนทั้งหลายได้เห็นแจ้งเห็นจริงเข้าถึงสรรพสิ่งได้ตามความเป็นจริงที่ปรากฏก็ต้องอาศัยปัญญาแม้กระทั่งหลวงพ่อพระศรีสันเพชรก็มาจากคำว่าสัพพัญญูผู้รู้และเข้าใจในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงสัพพาภิภูสัพพวิทูหมัสสมิสัพเพสุธัมเมสุอนุปริโตสัพพัญชโหตันหักขเยวิมุตโตสยังอภิญญายะกมุทิเสยยังเราคือสยามภูตรัสรู้ได้ด้วยตัวของเราเองไม่มีใครเป็นครูบาอาจารย์นี่คือลักษณะของปัญญาเพราะฉะนั้นต้องสร้างเสริมและพัฒนาปัญญาอยู่ตลอดเวลาอย่างที่สองสัจจะอนุรักษ์เขยยะพึงตามรักษาสัจจะก็คือความจริงสัจจะคือความจริงจะนำมาซึ่งประโยชน์อันยิ่งใหญ่แก่เวนยสัตว์หรือคนทั้งหลายในโลกนี้ก็ต้องอาศัยสัจจะก็คือความจริงบางทีเราก็รู้อยู่ว่าปัญหาหรือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้มีสมุฏฐานหรือสมุทัยมาจากสิ่งใดแต่เราก็เลี่ยงที่จะไม่พูดถึงสิ่งนั้นก็คือไม่อยากเอาความจริงมาพูดกันเพราะบางทีความจริงมันก็ทำให้คนตายได้นะแม้จะบอกว่าความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายนะเพราะฉะนั้นความจริงเนี่ยถือว่าเป็นสัจธรรมอันยิ่งใหญ่ที่มนุษย์ทุกคนไม่ว่านับถือลัทธิศาสนาใดก็ตามขนาดอินเดียเขาต้องจารึกไว้ใต้เสาพระเจ้าอโศกว่าสัตยเมวชยเตความจริงเท่านั้นที่เอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้เพราะฉะนั้นต้องตามรักษาสัจจะคำอธิษฐานของเราจะเป็นจริงได้ในโอกาสที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เราตั้งใจไว้จริงหรือยังเพราะในบทสวดมนต์ทั้งหลายที่เราจะสาธยายกันนั้นหัวใจหลักสำคัญก็คือความจริงกับเมตตาก็คือสัจจะกับเมตตาจะเห็นว่าบางบทเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาก็คือต้องมีความจริงที่เราตั้งใจในการสาธยายเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาประกอบไปด้วยกับเมตตาจิตที่เราตั้งไว้เป็นกัลยาณมิตรพร้อมที่จะมอบให้กับคนอื่นคือเมตตาจิตแสดงได้ถึงความเป็นกัลยาณมิตรใครก็อยากคบค้าสมาคมด้วยปีนี้อาจจะไม่มีใครคบเรานะปีหน้าก็อยากให้มีคนคบบ้างนะก็ต้องทำตัวเป็นกัลยาณมิตรน่ารักน่าเคารพอบรมตนพูดให้ได้ผลทนต่อถ้อยคำแถลงเรื่องลึกล้ำได้ไม่ชักนำในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์คือลักษณะของกัลยาณมิตรเพราะฉะนั้นสัจจะที่เราได้ตั้งไว้หรือสัตยาธิฐานที่เราได้มาตั้งไว้ในโอกาสสวดมนต์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ต้องตามรักษาไว้ต่อไปจาคังอนุพรูเหยยะพึงเสียสละในสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไปพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระพรหมวัชรวิมลมุนีได้แสดงเทศนาสัพพนิสสขาเสียสละในสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงออกไปไหนๆมันก็จะเริ่มปีใหม่แล้วไอ้ที่ไม่ดีทั้งหลายก็สละมันทิ้งไว้กับปีเก่านี่แหละเพราะฉะนั้นการเสียสละช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกันมันจะเป็นการมอบคุณค่าและความหมายที่ดีให้แก่กันและกันในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เราก็จะได้รับสิ่งดีๆในเมื่อเราให้สิ่งที่ดีกับคนอื่นสิ่งที่ดีก็จะย้อนกลับมาหาตัวเราเช่นเดียวกันด้วยการเสียสละสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากร่างกายและจิตใจของเราไอ้ปีเก่านี้ไม่สามารถที่จะไปแก้ไขได้ไม่เป็นไรปีใหม่ก็ตั้งจิตตั้งใจตั้งต้นใหม่คิดจะทำสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลให้กับตัวเราใหม่ๆนี่อย่างที่สามคือการเสียสละอย่างที่สี่ก็คือศึกสงบเพื่อให้พบความร่มเย็นทั้งกายและใจซึ่งจะเป็นนิยามและความหมายแห่งความเป็นผู้ประเสริฐในฐานะความเป็นมนุษย์ในฐานะความเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีในความเป็นประชาชนที่ดีหรือในความเป็นประชากรของโลกที่ดี
คำว่าศึกสงบในที่นี้ก็คือศึกษาสันติหนทางแห่งความสงบหรืออุปสมะซึ่งจะทำให้บุคคลนั้นกลายเป็นคนประเสริฐขึ้นมาหรือกลายเป็นคนดีเลิศสมความปรารถนาของเราเรียกว่าเป็นการเสกตัวเองให้ขลังสร้างพลังแห่งการตื่นรู้อยู่ด้วยความไม่ประมาทและเปิดโอกาสให้ความจริงได้ทำงานบ้างเพราะบางทีเราก็ปิดโอกาสไม่ให้ความซื่อสัตย์ไม่ให้ความจริงใจหรือว่าไม่ให้สัจธรรมได้มีโอกาสทำงานเพราะว่าถ้าความจริงแล้วอาจจะไม่สนองความต้องการทางอารมณ์ได้เช่นโลภโกรธหลงหรือสิ่งที่เป็นอิทธารมณ์สิ่งที่น่าพึงปรารถนาน่าพึงพอใจแต่โดยที่สุดแล้วเราก็ต้องยอมรับความจริงที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นความทุกข์เป็นความสุขเป็นการสรรเสริญเป็นการนินทาเป็นยศหรือเสื่อมยศเป็นลาภหรือเสื่อมลาภก็ตามทีเพราะสุขและทุกข์มันก็อยู่ด้วยกันทั้งคู่เหมือนกับมือของเรานี่แหละมันมีทั้งหน้ามือและหลังมือบางคนก็บอกว่าพูดหน้ามือเป็นหลังมือทำหน้ามือเป็นหลังมือคิดหน้ามือเป็นหลังมือก็เลยไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีหน้ามือหรือหลังมือทั้งที่มันก็เป็นของเราทั้งคู่นั่นแหละจะหน้ามือหรือหลังมืออยู่ที่การใช้ประโยชน์เช่นเดียวกันความสุขกับความทุกข์อุปสรรคปัญหาสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายที่เกิดขึ้นของเราตลอดในปี 2568 ซึ่งอีกไม่กี่นาทีก็จะผ่านพ้นไปก็ให้เรามองเห็นสัจธรรมเพื่อนำมาเป็นเครื่องสงบทางด้านร่างกายและจิตใจถ้าเราทำความเข้าใจได้การใช้ชีวิตของเราก็จะมีความสุขไม่เฉพาะปี 2569 ล่ะปีไหนๆก็มีความสุขถ้าเข้าใจเรื่องสุขและทุกข์ทุกข์คือธรรมธรรมคือทุกสิ่งทุกอย่างทำทุกทางเพื่อก้าวย่างออกห่างทุกข์ทำในธรรมคือวิถีชี้นำสุขลดสุขพอเพียงเลี่ยงบันเทิงเข้าใจทุกข์สุขเข้าใจในธรรมด้วยเป็นเครื่องช่วยบรรเทาทุกข์สุขอย่าเหลิงสติตั้งกำหนดไว้ใช้คุมเชิงไม่รื่นเริงหรือเศร้าโศกเพราะโลกกระทำเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าเป็นคุณประโยชน์กับเราทุกอย่างเพราะฉะนั้นในโอกาสที่ญาติโยมสาธุชนทุกท่านจะได้มาร่วมกันสวดสาธยายบทมนต์สำคัญในทางพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นการป้องกันภัยพิบัติทั้งหลายเพื่อความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทั้งปวงเพื่อเป็นการทำให้ทุกข์ภัยโรคทั้งหลายอันตรธานหายไปก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่านได้ตั้งใจตั้งสัจจะตั้งอธิษฐานธรรมไว้ในจิตในใจแล้วสิ่งที่เราปรารถนาก็จะประสบความสำเร็จได้ท้ายที่สุดรัตนัตยานุภาเวนะด้วยอานุภาพของคุณพระศรีรัตนตรัยนิรติไสยบุญญาเขตพร้อมทั้งเดชแห่งบุญบารมีของหลวงพ่อพระศรีสันเพชรซึ่งประดิษฐานเป็นพระประธานในพระอุโบสถวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิบุญกุศลคุณความดีที่ทุกท่านได้สั่งสมสืบต่อกันมาความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาที่ตั้งมั่นไว้ดีแล้วจงได้มารวมกันเป็นเตชะเป็นพลวะปัจจัยให้ทุกท่านมีแต่ความสุขกายสบายใจสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัยสรรพอันตรายทั้งหลายทั้งปวงใดๆอย่าได้มาแผ่วพานเจริญรุ่งเรืองไพศาลด้วยอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติสิริสวัสดิ์วิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลด้วยสิ่งอันพึงปรารถนาแม้นคิดสิ่งใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมขอความปรารถนาที่ทุกท่านได้ตั้งไว้ดีแล้วนั้นจงพลันสำเร็จสมดังมโนรสมุ่งมาตรปรารถนาทุกท่านทุกประการเทินสวด1 2
ทดสอบ1 2 3แล้วรอประธานก่อนรอประธาน1 2 3เทสสวดมนต์ข้ามปีที่วัดมหาธาตุรังสิตบุญยฤทธิ์ส่งผลดลสุขใสกราบบูชาคุณแห่งพระรัตนตรัยหล่อหลอมใจเป็นหนึ่งซึ้งพระเมตตาอุทิศถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระพันปีหลวงไทยทั้งปวงน้อมสำนึกพระแม่ฟ้าอุทิศบุญเป็นผลทักษิณาแด่ทหารกล้าที่เสียสละเพื่อชาติพรีน้อมถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระพรหมวชิราธิบดีอภิธีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสิตที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครนายกสภามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยคณะสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงเรียนผู้ที่สาธุชนคนใจบุญทุกท่านครับวันนี้ในช่วงเวลาต่อจากนี้เป็นช่วงที่เราพุทธศาสนิกชนจะได้พร้อมใจกันในการที่จะได้ร่วมกันสาธยายหรือสวดมนต์ข้ามปีเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตในขณะเดียวกันก็จะได้ทำหน้าที่ของเราชาวพุทธอย่างสมบูรณ์ในช่วงที่สำคัญในวันนี้คณะสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสิตได้เมตตาจัดให้มีพิธีที่สำคัญเพื่อให้เราชาวพุทธผู้ใจดีทุกท่านได้ร่วมใจกันผู้ที่มาในวันนี้ทุกท่านพูดได้คำเดียวว่าเป็นคนดีเพราะว่าคนที่จะมาวัดได้ต้องเป็นคนดีเท่านั้นนะครับในวันนี้มีที่ไปหลายที่ไปเขาดาวหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นสยามสแควร์นะครับไอคอนสยามหรือที่ต่างๆที่จัดให้มีการเขาดาวแต่เราทุกท่านร่วมที่จะมาตัดสินใจที่จะมาที่วัดวันนี้สิ่งที่คณะสงฆ์และทุกท่านปราบปลื้มเป็นอย่างยิ่งประการแรกที่ปลื้มใจคือปลื้มใจที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อองค์เจ้าวาดเมตตาให้มีการสวดมนต์ข้ามปีปลื้มใจที่สองคือปลื้มใจที่ได้รับน้ำพุทธมนต์ประทานจากสมเด็จพระราชวงศ์สาคตายานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกที่เมตตาประทานให้กับคณะสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสิตโดยสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติได้อัญเชิญมาได้มีการแห่อย่างสมพระเกียรตินะครับแห่อย่างสมเกียรติที่จะนำมาเพื่อเป็นมงคลสิริมงคลประการที่3ปลื้มใจที่วันนี้ครับได้ยินจากคณะสงฆ์พระสงฆ์ท่านบอกว่าปลื้มใจที่ท่านพลเอกสิริชนกสังขจันทร์ท่านปลัดกระทรวงกลาโหมท่านที่62ได้ให้เกียรติมาในงานครับท่านนั้นเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีมุ่งทางศาสนาตั้งแต่ท่านดำรงตำแหน่งนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นทายกชั้นเลิศครับนำในการนำข้าราชการทหารปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องสร้างพระสร้างคนครับวันนี้ท่านก็ให้เกียรติในงานเป็นความปลื้มใจของเพื่อนภิกษุสงฆ์แล้วก็ผู้ที่ร่วมงานนะครับปลื้มใจที่4คือปลื้มใจที่ได้บำเพ็ญกุศลถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยในการประกอบพิธีในวันนี้ครับส่วนหนึ่งก็คือมีผู้ที่ร่วมบุญนั้นได้มาบวชก่อนแล้วเพื่ออุทิศถวายเป็นพระกุศลแด่พระองค์ท่าน
มีการเข้าไปกราบพระศพอย่างต่อเนื่อง และทางวัดมหาธาตุยุวราชรังสิตเองก็ได้จัดให้มีการบวชนะครับเพื่อจะได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลในการสวดมนต์ข้ามปีนี้ก็เช่นเดียวกันครับถือโอกาสนี้ถวายเป็นพระราชกุศลปลื้มประการที่ 5 คือปลื้มใจที่ได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแด่ทหารกล้าจำนวน 42 นายผู้พลีชีพเพื่อประเทศชาตินะครับในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปัจจุบันไทยกัมพูชาครับจะสังเกตว่าที่หน้าต่างพระโบสถ์แห่งนี้นะครับจะมีของที่เป็นพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเครื่องแขวนถวายบูชาพระรัตนตรัยนะครับเช็คเช็ค ครับเป็นความปลื้มใจของเราทุกท่านครับที่ได้ร่วมทำบุญในวันนี้นะครับนอกจากการที่ได้สวดมนต์ข้ามปีเพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิตตัวเองแล้วก็ได้ถวายเป็นพระราชกุศลได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเป็นทักษิณาเมื่อกี้ผมได้พูดถึงเรื่องของความพิเศษนะครับวันนี้ได้มีการจัดเครื่องแขวนบูชาที่หน้าต่างนะครับทั้ง42 บานโดยดร.ปานเทพโพพัวพันธ์พร้อมด้วยคุณอิสระยั่งยืนและคณะมีรายชื่อของทหารกล้าพร้อมรูปภาพติดนะครับทั้งนี้โดยเจตนาตั้งใจของทางคณะสงฆ์และก็ผู้ร่วมพิธีที่จะได้ร่วมช่วยเหลือในสิ่งที่สามารถทำได้เป็นกำลังใจให้กับทหารกล้าเราฐานะที่อยู่เบื้องหลังครับก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเป็นกำลังใจแม้ว่าจะไม่ได้ออกรบด้วยตัวเองคณะสงฆ์เองก็ตามท่านนั้นถือว่าเป็นเสาหลักในทางประเทศชาติครับหลัก3ประการชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ศาสนานั้นก็คือศาสนาที่เราเคารพนับถือครับเป็นสิ่งที่ดำรงไว้กับชาติไทยเรื่อยมานะครับเป็นสิ่งที่คู่กับคนไทยมาไม่ว่าจะยามทุกข์ยากขนาดไหนก็ตามแต่นะครับมีสงครามก็จะมีคณะสงฆ์นำหน้าทุกครั้งทุกเหล่าทัพนะครับในขณะนี้ก็เช่นเดียวกันแม้ว่าคณะสงฆ์นั้นจะไม่ได้ออกไปรบแต่กำลังใจที่คณะสงฆ์นั้นได้ส่งไปด้วยการแผ่เมตตาจิตอุทิศให้กับผู้กล้าที่เสียสละชีวิตนะครับสิ่งที่คณะสงฆ์ทำได้เราทุกท่านที่อยู่เบื้องหลังก็ได้ร่วมกันในวันนี้นี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมาจากการสวดมนต์ข้ามปีในการสวดมนต์ข้ามปีนั้นเรียกว่าอัญเชิญพระปริตรมาสาธยายเพื่อความสำคัญ3ประการหลักๆก็คือป้องกันโรคภัยไข้เจ็บนะครับโรคภัยไข้เจ็บป้องกันภัยและเกิดมงคลแก่ชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวาระที่ต่อเนื่องในช่วงปีใหม่ที่ถึงนี้ครับเราจะได้สวดมนต์กันเป็นปีๆก็คือข้ามปีนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการร่วมพิธีในวันนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับก็จะได้เข้าสู่พิธีการกระผมขออนุญาตเรียนขั้นตอนการปฏิบัติสำหรับการร่วมพิธีในการสาธยายที่สวดมนต์ข้ามปีในวันนี้ร่วมกันนะครับในเวลาที่เราทุกท่านพร้อมก็คือสักครู่หนึ่งนะครับเวลา 22:30 นาทีคณะสงฆ์สามเณรซึ่งขณะนี้ได้เมตตาพร้อมแล้วนะครับพุทธศาสนิกชนพร้อมณพระโบสถแห่งนี้ท่านประธานในพิธีท่านพลเอกสนิทสังขจันทร์ปลัดกระทรวงกลาโหมท่านที่62ท่านจะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยหลังจากนั้นก็จะได้เปิดกลวยกระทงดอกไม้ถวายสักการะเบื้องหน้าพระรูปสมเด็จพระริยวงศาคตายานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกหลังจากนั้นก็จะได้อัญเชิญน้ำพระพุทธมนต์ประทานจากสมเด็จพระสังฆราชครับมายังบาตรพระพุทธมนต์ทั้ง3จุดนะครับก็คือขันสาครและบาตรน้ำมนต์ซ้ายขวาหลังจากนั้นก็จะได้เทน้ำบนลงที่บาตรนะครับและเข้าถวายสักการะพระเดชพระคุณพระราชวชิราธิบดีเจ้าคณะเขตพระนครเลขานุการเจ้าคณะกรุงเทพมหานครนะครับหลังจากนั้นก็จะได้กลับเข้านั่งที่รับรองต่อจากนั้นท่านสุพิชัยชาวกุลผู้อำนวยการกองส่งเสริมงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาผู้แทนผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับก็จะได้จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยด้านหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงต่อจากนั้นท่านพลตรีด็อกเตอร์ร่มใสวงเจริญก็จะได้เปิดกลวยกระทงดอกไม้ถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีกลับนั่งที่รับรองกระผมจะได้นำอาราธนาศีลหลังจากนั้นก็จะได้
อาราธนาพระปริตรคณะสงฆ์พร้อมด้วยทุกท่านที่ร่วมพิธีก็จะร่วมกันเจริญพุทธมนต์สาธยายพระปริตรนะครับจนถึงบทพระเสวนานะครับท่านประธานในพิธีท่านพลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ก็จะได้จุดเทียนน้ำมนต์3 จุดนะครับจุดที่เทียนน้ำมนต์ขันสาครซึ่งฐานสร้างจากไม้มงคล3 ชนิดได้แก่ไม้สักทองไม้พยุงและไม้ขนนแกะสลักลายไทยวิจิตรงดงามนะครับปิดด้วยทองคำเปลวแล้วก็จุดที่เสาเทียนชัยมงคลพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ขออภัยนะครับท่านจุดอยู่ที่ขันที่1นะครับหลังจากนั้นก็ท่านสุพิชัยชวกุลผู้อำนวยการกองส่งเสริมงานเผยแผ่พุทธศาสนาผู้แทนผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติก็ได้จุดเทียนบาตรน้ำมนต์จุดที่2นะครับจุดที่3จะได้เรียนเชิญท่านจิรวิทย์ร่มโพธิ์ทองวิยาวัจกรวัดมหาธาตุยุวราชรังสิตเป็นผู้จุดนะครับปีใหม่เวียนเปลี่ยนทุกโศกวิโยคเศร้าทิ้งปีเก่าเท่าทันเห็นเป็นความหลังสร้างกุศลผลแห่งบุญอย่างจริงจังสุขสมหวังดังใจตั้งไม่นานเทินบัดนี้พร้อมที่จะได้เข้าสู่พิธีสวดมนต์ข้ามปีเพื่อความเป็นสิริมงคลเบื้องต้นของพิธีการนะครับจะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีพลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ปลัดกระทรวงกลาโหมท่านที่62ประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเปิดกลวยกระทงดอกไม้ถวายสักการะเบื้องหน้าพระรูปสมเด็จพระยาวงศ์สักกตยานสมเด็จสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพร้อมทั้งอัญเชิญน้ำพระพุทธมนต์ประทานจากสมเด็จพระสังฆราชมาหลั่งไว้ที่บาตรน้ำมนต์ตามลำดับและเข้าสักการะพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรวิมลมุนีพระพรหมวชิรมุนีพระพรหมวชิรวิมลมุนีวิกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะกรุงเทพมหานครตามลำดับขอเรียนเชิญครับครับขอเรียนเชิญท่านประธานพิธีครับครับท่านได้น้อมนำเข้าสู่บุญครับอย่างที่เคยปฏิบัติเป็นอุบาสกชั้นเลิศนะครับเป็นที่ภาคภูมิใจของข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมในขณะที่ท่านดำรงตำแหน่งนะครับปัจจุบันนั้นท่านก็ให้ความสำคัญด้านพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งครับไม่เคยทอดทิ้งงานพระศาสนาครับหลังจากนั้นท่านก็จะได้เปิดกลวยกระทงดอกไม้ถวายสักการะเบื้องหน้าพระรูปสมเด็จพระยาวงศ์สักกตยานสมเด็จพระสังฆราชครับท่านจะได้อัญเชิญน้ำพุทธมนต์นะครับที่ได้รับประทานจากสมเด็จพระยาวงศ์สักกตยานสมเด็จสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกซึ่งเป็นที่เดียวในกรุงเทพมหานครนะครับที่รับประทานน้ำพุทธมนต์เป็นวัดที่ถูกเลือกครับถือว่าเป็นวัดที่สำคัญในกรุงเทพมหานครครับท่านจะได้หลั่งน้ำยังบาตรพุทธมนต์ทั้ง3 บาทครับหลังจากนั้นก็จะกลับนั่งที่รับรองครับครับถวายสักการะ
พระเดชพระคุณพระพรหมวัชระวิมลมุนีวิกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็ดังที่รับรองครับ ในทางพุทธศาสนาการสักการะเรียกว่าคารวตา เป็นสิ่งที่งดงามครับ อย่างที่คณะสงฆ์ได้ทำให้เห็นเป็นแบบอย่างของเราชาวพุทธ เวลามีพระเถระผู้ใหญ่มาก็จะยืนลุกขึ้นรับกราบสักการะเคารพตามอาวุโส เป็นความงดงามที่ส่งมาถึงพุทธศาสนิกชน เป็นแบบอย่างที่นำไปปฏิบัติในปัจจุบันครับท่านจะได้กลับนั่งที่รับรองครับลำนี้ขอเรียนเชิญท่านสุพิชัยชาวกุลผู้อำนวยการกองส่งเสริมงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา ผู้แทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับได้จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยด้านหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงครับขอเรียนเชิญครับขอเชิญท่านได้ยืนขึ้นครับขออนุญาตให้ท่านได้ยืนขึ้นครับครับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นแม่ของแผ่นดินครับท่านสถิตอยู่ในดวงใจของเราประสบนิกรชาวไทยทุกคนขออนุญาตยืนอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านพลตรีดร.ร่มไทรวงศ์เจริญเปิดกลวยกระทงดอกไม้ถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับครับเชิญทุกท่านได้นั่งครับนับต่อไปเชิญทุกท่านได้สมาทานศีลรับศีลครับมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ โมสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะประมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา ธุ สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทาเย สาธุวิปติปาติภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายะปริตตังพรูธรรมังคะลังวิปติปาติภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาศายะปริตตังพรูธรรมังคะลังวิปติปาติภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรคะวินาศายะปริตตังพรูธรรมังคะลัง สรชังสะเสนังสัพพันธุงนรินทางปริตานุภาโวสทารคตุติภริตวานเมตังสเมตาพทานตาอวิคิตาจิตตาปริตังขนานตุสมันตาจักวาเลสุอัตราคชันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมคทางสักเคกาเมจารูเปคิริสิกรตเตจันตลิเควิมาเนขีเปรเทจะคาเมตรวนะคหเนเคหวัทุมหิเคเตภุมมาจายันตุเทวาชละทละวิสเม
ยะขะคันทพันนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมัสสวนกาโลอะยัมพทานตาธรรมัสสวนกาโลอะยัมพทานตาธรรมัสสวนกาโลอะยัมพทานตานะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ โยจัก คุมาโมหมาลาปะกาโทสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาราสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินายังนางวา รันตังศิรสานามามิโลยกาสนาทานจะวินายการจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธรรมโมทัจโจโยวิยตา สัสสะทุทา เสสิโลยกาสวิสุทธิมาคังนิยานิโกมัทาราสัทธาริสาตาวะโหสันติการโรสุจินโนธรรมังวรันตังศิรสานามามิโมหะปัฏฐาลังอุปสันตถาหังตันเตชะสัตเตชัยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธรรมเสนาสุขตานุโคโยโลกา
สัปปะปุปกิเลสเจตาสันโตสยังสันตินิโยชะโกยจะสวากขาตธรรมังวิติตังการุติสังขังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมศิลเทถิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุสามโพเท อัทเวสันจะตวาทสันจะสหัสเกปันจะสตัสหัสานินามามิสิรสาอาหังเต ธรรมันจะสังขารจะอาตเรนะนะมามิหังนัมมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัตถเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสะโตสัมพุทเตปัญจปัญญาสันจะจตุเวสติสหัสเกทัสสะตัสหัสสานินามามิสิรสาอาหังเตสังฆามันจะสังขันจะอาตเรนะนะมามิหังนัมมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสะโตสัมพุทเทนะวุตรสัตอัตถจัตตาลิสสหัสเกวิสติสัตตสหัสสานินามามิสิรสาอาหังเตสังธรรมปัญจ จะสังขันจะอาตเรนะนะมามิหังนัมมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสัตโต นะโมอะระหะโต โตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมธรรมัสสะสวากขาตาเสวะเตนิดานะโมมหาสังฆาสาภิวิสุทธสิลเทธิโนนะโมโอมัตตยาราทัสสรตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาเตตาสตัส สวะ ทุตยาสปินะโมการาปภาเวนวิคาจันตุปัฏฐวานะโมการานุภาเวนสุวัตติโหตุสัพพทานะโมการาสเตเจนะวิติมหิโหมิเตชวา ขอเรียนเชิญท่านพลเอกชนิดชนกสังขจันทร์ปลัดกระทรวงกลาโหมท่านที่ 62 ประธานในพิธีได้จุดเทียนบาตรน้ำมนต์น้ำพุทธมนต์ที่ขันสาคร และจุดเทียนชัยมงคลพระราชทานจากพระบาทเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนพรรษา 6 รอบ 21 กรกฎาคม 2567 ครับขออนุญาตจุดทั้ง 2 จุดครับ
ขอบคุณครับ ขอเรียนเชิญท่านสุขพิชัยชาวกุล เอวเม ผู้อำนวยการกอง สุ ส่งเสริม ตั งาง น เอ ศึกษา กั ที่ ง สองครับ สมัยยังภะคะวาสาวัตติยังวิหารติเชตวันเนอนาตปินดิกาสอาราเม ขอเรียนเชิญท่านจิรวิทย์ร่มโพธิ์ทอง เทวตา จุดที่สามครับ ภิกันตายาราติยาอภิกันตะวันเกวลกาปังเชตวานังโอยภาเสตวาเยนะภะคะวะเตนุปสังกมิอุปสังกมิตัวภะคะวันตังอภิวาเตตวาเอกมันตังอัฏฐาสิเอกมันตังทิตาโคสาเทวตาภะคะวันตังคาถายาอาชภาสิ พาโห เทวามนุสาจะมังคลานิอาจินตโยงอากังขมานาโสธานังครัวหิมังคลมุตตมังอเสวนาจะพาลานังปันดิตานันจะเสวนาปุชาจะปุชเนยานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาตัสสัมมาปณิติจะเอตัมมังคลมุตตมังภาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุเสขิโตสุภาสิตจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตธาราสสังฆาอนาคุลาจักกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนาวาชาติกรรมานิเอตัมมังคารมุตตมังอารวิรติปาปาปาจะปานาจะสัญญโมอาปมาโตจะธรรมเมสุเอตัมมังคารมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตัวเทจะกตัญยุตากาเลนะมาสวานังเอตัมมังคารมุตตมังติจะโสวจาสตาสมนานันจะทาสนังกาเลนะมัสสากาชาเอตัมมังคารมุตตมังตะโพจะพรหมจริยันจะอริยสัจจานาทาสัตนิพพานาสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธาสโลยกธรรมเมหิจิตังยัสสนกรรมปฏิยโสกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาติสานิกตวานัสสะปะตมปราชิตส
สัพพะทะโสทิงขาจันติตันเตสังมังคลมุตตมันติยานิทัพพุตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวาอันตริเคสัพเพวะพุตาสุมานาภวันตัวโทปิสากาจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิพุทธานิสาเมตสาเพเมตังกโรธรรมานุสิยาปชายาทิวาจารัตโตจารันติเยปะเริง ตัสมาหิเด ราคตาปมาตายังเกณฑ์ชีวิตตังอิตวาหุลังวาสาเคสุวายารัตนังกเนตังนโนสัมมังอาติตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังกเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุขยังวิรากังอมตังปณิตังยถาชะคาสากยมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมาธิเกณฑ์จิตัมปิธรรมเมรัตนังกนิตังเอตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุยัมพุทธเสโตปริวันนะเยสุจิงสมาธิมานันตริกยมาหุสมาตินาเตนะสมุนะเวชติอิตัมปิตัมเมรัตนังกนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุเยปุกอัตถสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุกานิโหนติเตทาคินายาสุขตาสสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภลานิตัมปิสังเครตนังกนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุเยสุปโยตามนัสสาทานเหนานิกามิโนโคตมัสสาสนามิเตปฏิปตาอมตังวิกัยหลาตามุทานิพุติงควรชมานายิตัมปิสังเขรตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุยทินทะคิโลปัตตวิงสิโตสิยาจตุปิวาเตปิอาสัมปกัมปิโยตถุปมังสัพพุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติตัมปิสังเขรตนังกนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเตสิตานิกินจาปิเตโหนติปุสัพปมาตานาเตภวังอาตมมาติยันติธัมปิสังเขรตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุสหาวาสตาสัมปตายตยาสุธรรมาชยิตาปวันติสกายทิติวิจิกิจิตันจะศีลาปตัง
ปิยตาติเกณจิจตุหาปาเยหิจเวปมุตโตสัจจาพิธานานิอาภาโพยกาตุงอิตัมปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเกณจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกายเยนวาจายุตเจตสาวาอภาโพโสตัสสะปฏิจจตายะอภาปตาทิตปตาสวุตตาอิตัมปิสังเขรัตนังนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวนาปะคุมเพยตาปุสิตาเกขิมหานะมาเสปตมัสมิงขิมเพตตุปมังธรรมวรังอเทสยินิพพานคามิงปรมังหิตายะอิธัมปิพุทเทรตนังกนิตังเอตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญโยวรโทวราหาโรอนุตตโรธรรมวรังอเทสยิธรรมปิพุทเทรตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวัสมิงเตกินาภิชาอวิรุณหิจันทานิพันรายทายัมปทิโปอิธัมปิสังเขรตนังปณิตังเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุทัพพุตานิสมาคตานิภูมมานิวายานิวาอันตริเขตถาคตังเทวมนุสปุชิตังพุทธังนามาสามาสุวัติโหตุยานิทัพพุตานิสมาคตานิภูมมานิวายานิวาอันตริเขตถาคตังเทวมนุสปุชิตังธัมมังนามาสามาสุวัติโหตุยานิตาปุตานิสมาคตานิภูมมานิวายานิวาอันตริเขตถาคตังเทวมนุสปุชิตังสังฆังนามาสามาสุวัติโหตุการณิยมาตกุสเลนยานตังสันตังปะทังอภิสัมเมจะสักโกอุชุยจะสุวชุยจะสุวโจจะสมุตัวอนัตติมานิสันตัวสกโกจะสุภโรจะอาปกิจโจจะสัลลาหุกโวติสันเตียนตริโยจะนิปโกจะอาปคัปโปกุเลสวนานุคิดโทนะจะโคทางสมาจาเรเจเยนะเวนโยปะเรอุปวัตยโยสุขิโนวาเคมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานะภูตาติตาสาวาทาวราวาอนาวเสสาธิขาวาเย
มัชฌิมาราสกานุกทุลาทิตาวาเยจะทิตาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรพุตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานปโรปรังนิโกเปตนันติมันเยภกตจินังเกณจิปยาโรสนาปฏิกสัญญานัญญมันยาสทุขเมชัยยมาตาทิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุราเคเอวัมปิสาภพุเตสุมาณสัมภาวเยอปริมาณังเมตตันพะโลยกัสมิงมาณสัมภาวเยอปริมาณังทางอโทจติริยันจาสัมปาทังอเวรังกัสสปัตตังทิทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิกตมิโทเอตังสติงอธิตายาพรามเมตังวิหารังอิตมาหุติทินจานุปคัมมศีลวาทาสเนนะสัมปันโนกามสุวินัยเขตังนัยจาตุขาปัสสายยังปุณเรติเวโรปาเคหิเมเมตังเมตังเอราปเทหิเมชัพยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันคอยตมะเกหิจาปาตะเกหิเมเมตังเมตังติปาตะเกหิเมจตุปเทหิเมเมตังเมตังกะหุปเทหิเมมามังอปาตะโกหิงสิมามังหิงสิติปาตะโกมามังจตุปโทหิงสิมาเฮงสิปะหัวปะโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพพุทธาจะเกวลาสัพเพภัตรานิปัสสันตุมากินจิปะปะมาขมาอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันนิสิเรงสปานิอหิเวชิกาสัตตปฏิอุณนานาปิสารภูมุสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกามันตุภัวตานิโสหังนะโมปะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานังวัทิสเมนันติปรามาสันโตกาสาวมาตาคิตาชังอิสินังทุเขนะพุทธาสุปปาติสัญญาอรหัตถโชสาปิอวัชชรูปโปสัลเลนะเวโตปยติโตปิสันโตกาสาววาตัมหิมานังนาทุสยิสเจยิมังนาคาวเรนัสสัจจังมามังวเนภาลมิคาอาคันชุนติอุเทนตยานจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปัตเวปภาโสตังตังนามาสามิหริสวร
รณังกตเวปภาสังตยาสกุตตาวิหาเรมุติวสังเยพรามนาเวตกุสัพพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนามาตุพุทธานังนามาตุทิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปะเรตังกตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยันจักกุมาเอกราชาหริสวรรณโนปัตเวปภาโสตังตังนามาสามิหริสวรรณังกตเวปภาสังตยาชคุตตาวิหาเรมุราติงเยปรามนาเวตกุสัพพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนามาตุพุทธานนามาตุโพธิญาณโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปะเรตังกตวาโมโรวาสมกาปเยติอัตถิโลเกเสลกุโนสัจจังโสใจยโนตยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยมัตตารังอาวาจิตวาธรรมปรังสริตวาปุปะเกคิเนสัจปรมวาสายสัจกิริยมกาสะสันติปาคาอปาตนาสันติปาทาอวันจนามาตาปิตาจเนขันตาจาตเวตปฏิกัมปัสสหัสสะเจกเตไมหังมหาปัจจลิโตสิกิวาเชสิโสรสการิสานิอุตกังปัตตวายถาสิกิสัจเจนะเมสมุนเตสาเมสัจจปารมิติเอวเมสุตังเอกังสมัยยังภควาสาวัตติยังวิหารติเชตวันเนอนาตปินดิกาสาราเมตาดราโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขวติปตันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสงภควาเอตัทโวจาโพตโพพังภิกขเวเทวาสุรสังฆามโมสมุปาปยุนโหอโหสิอัตโคภิกขเวสากโกเทวานมินโทเทเวตาวติงเสอามันเตสิสเจมาริสาเทวานังขามกตานังอุปัชฌายปยังวาชัมพิตาตังวาโลมหังโสวามเมวตัสมิงสมัยเยตัชาคังอุลโลกายาตมะมังหิโวอุลโลกายตังยามภเวสันติพยังวาชัมบิตาตังวาโลมังโสวาโสปะหิเยสติโนเจเมตจักอุลโลกายาตะอัตปชาปฏิสเทวราชสัตจักขังอุลโลกายาตะปชาป
ติสหิโวเทวราชาสัตจักขังอุลโลยกายตังยามปวิตสติปยังวาชัมพิตาตังวาโลมหังโสวาโสปะเยสติโนเจปชาปฏิสเทวราชาสัตจักขังอุลโลกายตาอัตวรุณาสเทวราชาสัตจักขังอุลโลกายตวรุณาสหิโวเทวราชาสัตจักขังอุลโลกายตังยามปวิตสติปยังวาชัมพิตาตังวาโลมหังโสวาโสปะเยสติโนเจวรุณาสเทวราชาสัตจักขังอุลโลกายตาอัตอิสานาสเทวราชาสัตจักขังอุลโลกายตาอิสานาสหิโวเทวราชาสัตจักขังอุลโลกายตังยามปวิตสติปยังวาชัมพิตาตังวาโลมหังโสวาโสปะเยสติติตังโคปนภิกขเวสากาสวะเทวราชาสัตจักขังอุลโลกายตังปชาปฏิสวะเทวราชาสัตจักขังอุลโลกายตังวรุณาสวะเทวราชาสัตจักขังอุลโลกายตังอิสานาสวะเทวราชาสัตจักขังอุลโลกายตังยามภเวสติปยังวาชัมพิตาตังวาโลมหังโสวาโสปะเฮเยธาปิปะเฮเยตตังเกสะเหตุสาโกหิภิกขเวเทวานมินโทอเวตราโคอเวตตัวโสอเวตโมโหอภิยุพิอุตตราสีปลายติจะโคภิกขเวเอวังวัฏามิสเจตุมหากังภิกขเวอรัญญกตานังโรยขมัวลกตานังวาสุญญาคารกตานังวาอุปัชฌายปยังวาชัมพิตาตังโลมหังโสวามะเมวตัสมิงสมเยอนุสรยาธาอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังกุโตปะคะวาติมะมังหิโวภิกขเวอนุสรตังยามภเวสติปยังวาชัมพิตาตังวาโลมหังโสวาโสปะหิเยสติโนเจมังอนุสรยาตาอัตธรรมังอนุสรยาตสวากขาโตปะคะวตาธรรมโมสันทิติโกลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยเหติธรรมังหิโวภิกขเวอนุสรตังยามภเวสติปยังวาชัม
มพิตาตังวาโลมหังโสวาโสปยิสติโนเจธรรมังอนุสรายยาตตสังขังอนุสรายยาตสุปฏิปันโนภะคะวะโตวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสคานิอัตตปุริสปุคลาเอสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติสังฆังหิโวภิกขเวอนุสรตังยามภเวสติปยังวาจามปิตาตังวาโลมหังโสวาโสปะหิเยสติตังเยสะเหตุตถาหิโตหิภิกขเวหังสัมมาสัมพุทโธเวตราโคเวตโทโสเวตโมโหอภิรุอาจัมภิอนุตเสอปลาเยติตมโวจะภควาอิทังวัตวานสุขโตปรังเอตตะโวจะสัทธาอารันเยรุขมวนวาสุญญาคาเรวะภิกขโวอนุสเรตสัมพุทธังขยังตุมหากโนสิยาโนเจพุทธังสรายาตะโลยกะเชทังนาราสพังอัตตามังสรายาตัญญานิกังสุเทสิตังโนเจธรรมังสรายาธนิยานิกังสุเทสิตังอัตสังขังสรายาตะปุญญาเขตังอนุตตรังเอวัมพุทธังสรายานังธรรมังสังฆัญจะภิกขโวพยังวาจาปิตาตังวาโลมหังโสนาเหสติติวิปัสสสนมาทุจาคุมานตาสสิเรมตัวสิกิสปินมาตุสาปพุตานุกัมปิโนเวสพุสนมาตุนาหาตกาสตปาสิโนนามาตุกกุสันทัสสมารเสนาปมาติโนโกนาคมนาสนามาตุพรามนาสาวเสมโตกาสปัสนามาตุเวปโมตาสสะปฏิอังคิรสาสนามาตุสากยโปตาสสิเรมโตโยอิมังธรรมมเทเสสิสาปทุขาปนุตนังเยจาปิเนพุตาโลเกยถาภูตังวิปัสสิสุงเตชนาอภิสุนามหันตาเวตสารทาหิตังเอวมนุสานังยังนามาสันติโคตมังเวชาจารณสัมปันนังมหันตังเวตสารทังนะโมเมสัพพุทธานังอุ
ปา นานังมเหสีนางตันหังกะโร มหา เมโรเมทังกะโรมหายโสสารนัง กะโล โลยกะหิโตทีปังกะโรชุตินทโรยโกนดัน โยจันตปา โมโคมังคโรปุริสาสะโพสุมาโนสุมาโนทิโรเรวโตรติวัตโนปิโตคุณสัมปันโนอโนมัทาเสชโนตังปัตุโมโลกปาโชตัวนารัตวรสารถิปัตุโมตโรสัตตสารโรสุเมตโตอาปติปุคโลสุชาโต กะโลกาโก ปิยธาเสนาราสโพอาตตาเสการุณิโกธรรมธาเสตโมนุโทเสตโทอัสสโมโลเกติโสจวัตตังวโรปุโสจวรตโตพุทโธวิปัสเสจะอนุปโมสิกิสัพสัพพสุขทายโกยกกุสัตโทสัตวาโหโกนาคมโนรนันชโหกาสโปสิริสัมปันโนยโคตโมสักยปุงขโวเอเตจันเยตสัมพุทธาอเนกสัตโกยตโยสัพเพพุทธอสัมสมาสัพเพพุทธามหิติกาสัพเพ ตัสสะภะโลเปตาเวสะ ราเชหุปาคตาสัพเพเตปฏิชานันติอาสัพทานมัวตมังสีหานาทางนาตานเตเตปริตสุวิสารธาพรหมจักกังปวัตเตนติเกอาปฏิวัติยังอุเปตาพุทธธรรม ทารสเหนายกาทวัตติงสลาคโนเปตสิตยานุปยัญชนะตรา พยามะปะปะยสุสุปะปะสัพเพเตมุนิกุญจาราชาสาพันยุโนเอเตสัพเพกินาสวาสินามหาปะปะมหาเตชามะปัญญามหาปลามหาการุณิกาธิราสาเพสานังสุขาวะทิปานาถาปเตถาจตานาเลนะจะปานินางคติพันธุมหาสาสาสารนาใจเตสิโนสเทวกาสโลกาสสะเพเอเตปรายนาเตสาหังสิรสาปาเทวันมิปุริสุตตเมวัจสามนัสสาเจววันธาเมเตตถาคเตสยเนอาสเนธาเนขมเนจาปิสัพพตาสตาสุเขนราคันตุพุทธสันติการตุวังเตหิตวังราคิโตสันตัวมัวตัวสัพพปะเยนะจะสัพพ ปโร กวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชิโตสัพพเวร รมติการ ตัวเนพุโตจตุวังเต
สังสาเจนะสีเลนะขันติเมตตาปะเลนะจะเตปิตุมอนุราคันตุอารอยขเยนะสุเขนะจะปุราติมัสมิงทิสาภาเคสันติปัวตามเหติกาเตปิตุมอนุราคันตุอารอยขเยนะสุเขนะจะทาคินัสมิงทิสาภาเคสันติเทวามเหติกาเตปิตุมเหอนุราคันตุอารอยขเยนะสุเขนะจะปัจฉิมัสมิงทิสาภาเคสันตินาคามเหติกาเตปิตุมเหอนุราคันตุอารอยขเยนะสุเขนะจะอุตตรสมิงทิสาภาเคสันติยาคามเหติกาเตปิตุมเหอนุราคันตุอารอยขเยนะสุเขนะจะปุริมติสังตตรัตโตทาคิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรุปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาโลยกปาลายาสาสิโนเตปิตุมเหอนุราคันตุอารอยขเยนะสุเขนะจะอากาสัตถาจะภูมิมาตาเทวานาคามเหติกาเตปิตุมเหอนุราคันตุอารอยขเยนะสุเขนะจะนาทิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัตเจนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัตเชนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัตเชนะโหตุเตชยมังคลังนาทิจิรตานังโลเกวิชติวิวิตังปุตุรตานังกุตสมังนาติตัสมาโสทิภวันตุเตยังกินจิรตานังโลเกวิชติวิวิตังกุตุรตานังธรรมสมังนาติตัสมาโสทิภวันตุเตยังจิรตานังโลเกวิชติวิวิตังปุตุรตานังสังฆสมังนาติตัสมาโสทิภวันตุเตสกัตตวาพุทธรตานังโอสตังโอตมังวรังหิตังเทวมโนสานังพุทธเตเจนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาวุปัสสเมนตุเตสกัตตวาธัมมรตนังโอสตังอุตมังวรังกริราหุปัสสมนังธัมมเตเทนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพพยาวุปัสสเมนตุเตสกัตตวาสังฆรตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเจนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพโดยขาวุปัสสเมนตุเตสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขิทีขายุโกภวะอภิวาตนาสิลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ภาลัง ยะโต หังภกินิอริยายชาติยาชาโตนาพิชานามิสันจิตจปานังชีวิตา โวโรเปตานาสา เจนะโสทิเตโหตุโสติกาปัสสยโตหังภคินิอริยายชาติยาชาโตนาพิชานามิสันจิตจปานังชีวิตาวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโหตุโสติกาปัสสยโตหังภคินิอริยายชาติยา ชาโต นาพิชานามิสันจิตจปานังชีวิตาวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโหตุโสติกาภัสสะ โหชัง โคสติสังขาโตธรรมานังวิจโยตถาวิริยมปิติปัสสติ โพ ชังคาจตถาภเรสมาตุเปกโปชังคาสาเตเตสัพพทาสินามุนินาส สาม มทาคาตาภาวิตาภาหุลิกตาสังวัตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวาเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกสมิงสมัยเยนาโทโมคัน ลา นันจะกัสสปังคิลาเนตุคิเตติสวาโพชังเกสัตตเทสยิเตจตังอภินันติตวาโรคามุจิงสุตังคเนเอเตนะสัจวาเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธัมมราชาภิเครัญเยนาพิปิริโตจุนทัตเทเรนตันเยวปนาเปตวานาสาตรัง สามโม ทิตวาจะอาภาธาตามหาวุฒาสิตานโสเอเตนะสัจวาเชนะโสติเตตุสัพพตาปะเฮนาเตจะอาภาธาตินัมนัมปิมเหสินังมคาหตกิเลสาวปาตานุปาติธรรมตังเอเตนะสัจวาเชนะโสติเตโหตุสัพพทา ยันทุ นิมิตตังอวมังคลันจโยจามนาโปสกุณาสสะโตปาปะคะโหตุสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนวินาสเมนตุยันตุนิมิตตังอวมังคลันจโยจามนาโปสกุณาสสะโตปาปะคะโหตุสุปินังอาการตังธรรมานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนิมิตตังอวมังคลันจโยจามนาโปสกุณาสสะโตปาปะคะโหตุสุปินังอาการตังสังขานุภาเวนวินาสเมนตุ ทุกขา ปัตตาจเนทุกขาปยาปัตตาจเนปยาโสกปัตตาจเนโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังกุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาธานา
นังตทันตุสัตตายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาธิรตาโหนตุขาชันตุเทวตาคตา สัพเพ พุทธาปราปัตตาปัจเจกานันจะยังบาลังอระตานันจะเตเชนรักขังพัน ยา มีสัพพะโส มหาการุ รุณิโกนาโทหิตายาสัพปปานินางปุเรต ตัวปารมีสัพ สิริติยังมีเวลา สักยาน างนันทิวาตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยัต ทุจยม มังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิป โป คะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคา ปาโตปะโม ตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาพาตังสุติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยตังบรมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปัตขินังปทาขินังมโนกรรมังกนิเทเตปทาขินาปทาขินานิกตวา อาลาบานตาเต ปทาคิเนโสอาตลาโทสุขิโตวิรุณพุทธศาสเนอโรยโคสุขิโตหิสหัสสะเพหิยาติปิสาอาตลาดสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรย สุขิตาโห หิสหัสสะเพหิยาติปิเตอาตลาธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสสหัสสะเพหิยาติปิ สิริธิ ติมติเตโชชยสิติมเหติมหาคุณาปริมิตปุญญาติการาสสะพันตรายนิวารณาสมทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตวัตติงสมหาปุริสราคณานุภาเวนะอสิตยานุปยัญชนะนุภาเวนะอาทุตรสตมังคลานุภาเวนะชาพันนรังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะตัสสะปารมิตานุภาเวนะตัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะตัสสะปรมาตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะยยธรรมา นุภาเวนะจตุรา ราศีติสหัสธรรมาคันธานุภาเวนะนวโรกุตรธรรมานุภาเวนะอาทังคิกมาคานุภาเวนะอาตสมาปาติยานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจยานานุภาเวนะตัสสะปะลยานานุภาเวนะสัพพัญยุตยานานุภาเวนะเมตตากรุณามุติตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัต ตนา ตยสรณานุ
ภาเวนะตุยหังสัพพโรกโสกุปาตวัตุขโทมนาสุปายาสาวินาสันตุสัพพอันตรายาปิวินาสันตุสัพพสังกาปาตุยหังสเมต ชันตุเทคา ยุตาตุยหังโหตุสตวัสชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปาปตวนาภูมิคังคามหาสมุทธาอาราคกาเทวตสทาตุมเหอนุราคันตุ ภาวะ ตุสัพพมังคลาราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสดภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตนาคาตยาคภูตานังปาปากานิวารณาปเรตาสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปาทเวนาคาตยาคภูตานังปาปากานิวารณาปเรตาสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปาทเวนาคาตยาคภูตานังปาปาคานิวารณาปเรตาสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวติอุณาหิสวิชโยธรรมโมโลเกอนุตตรโรสัพพสัตตหิตาทายตังตวังคันหาหิเทวเตปริวาเชราชทันเดอมนุเสหิปาวเกพยาเกนาเควิเศภูเตอากาลมรเนนวาสัพพสมามรณามุตโตตเปตวาการมาริตังตาเสวะอนุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสตาสุตสีลังสมาทายธรรมังสุจริตังจเรตาเสวะอนุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสตาลิขิตังจินติตังปูจังธารนังวาจนังคารุงปเรสังเทสดังสุตวาตาสายุปวัตติตอนที่ไปคณะสงฆ์พร้อมทั้งญาติโยมทั้งหลายก็จะได้นั่งเจริญจิตภาวนาเพื่อรอเวลาสัญญาณระฆังเราจะได้สวดชัยมงคลคาถาอีกวาระหนึ่งเพื่อเป็นการสวัสดีปีใหม่ในช่วงนี้ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายได้เจริญจิตภาวนาทำจิตของตนให้เป็นสมาธินะเตรียมตัวเตรียมใจเพื่อที่จะได้ต้อนรับปีใหม่ 2569 ต่อไปก็ขอเชิญญาติโยมทุกท่านได้นั่งเจริญจิตภาวนาระลึกถึงบุญกุศลที่เราได้บำเพ็ญมาตลอดทั้งปีไม่ว่าจะเป็นทานศีลภาวนาก็ตามก็ขอให้
เดชะบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาในอดีตปีนี้หลายเดือนที่ผ่านมารวมทั้งปีก่อนๆที่ผ่านมาระลึกได้ก็ตามระลึกไม่ได้ก็ตามขอให้บุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นปรวะปัจจัยอำนวยอวยพรให้เราท่านทั้งหลายได้มีความเจริญงอกงามไพบูรย์ในปี 2569 ที่จะถึงนี้ด้วยอำนาจของพระพุทธมนต์ด้วยอำนาจของพระปริตรที่เราได้สาธยายพร้อมกับพระสงฆ์ก็ปกป้องคุ้มครองรักษาชีวิตของเราตลอดไปสิ่งใดก็ตามที่เป็นความขัดข้องเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เรามีความไม่สบายกายไม่สบายใจโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายก็ขอให้มาลายหายไปในปีนี้แหละให้มันหายไปพร้อมกับปี 2568 ถึงปีใหม่เราก็จะได้เป็นผู้มีความสุขกายสบายใจมีกำลังใจในการที่จะดำเนินชีวิตในปี 2569 ขอทุกท่านได้เจริญจิตภาวนาอธิษฐานจิตตามปัทยาศัยชยันโต โพธิยานุเอสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตาปัลลังเกสีเสปัทวิปุคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปะโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังบรมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปริทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานรบานตาเทปทาคิเนชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิ
วัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตาปาลังเกสีเส ปดาวิโป คะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปะโมทติสุนาคาตังสุมาคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหตัวจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานรพันตาเทปทาคิเนชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวาทโนเอวังตวังวิจโยหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตาปาลังเกสีเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะตัวปะโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหตัวจะสุเยตังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังกทาคินังกทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานารพันตาเทปทาคิเน69 เลขดีมงคลแท้ 69 ปีเผื่อแผ่มีแต่ให้69 ก้าวเดินสู่รักชัย69 ขอให้ท่านทุกคนได้ประสบสุขทุกคนเทินปีนี้ก้าวสู่ปีใหม่เป็นช่วงเวลาแรกครับเพื่อความเป็นมงคลแก่ทุกท่านที่ร่วมงานครับกระผมขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระพรหมวัชรวิมลมุนีวิกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะกรุงเทพมหานครประธานในพิธีได้เมตตากล่าวสัมโมทิญญกถาอวยพรปีใหม่แก่ผู้ร่วมพิธีขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ในนามของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิราธิบดีอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุพร้อมทั้งคณะสงฆ์ที่ร่วมพร้อมกันเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่ 2569 นี้ ก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รวมทั้งพระคุณของเทพยดารักษ์ผู้เป็นสัมมาทิฏฐิจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นภรวะปัจจัยอำนวยอวยพรให้ญาติโยมทั้งหลายที่มาประชุมพร้อมกันในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ซึ่งมีท่านปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นต้นเป็นประธานในครั้งนี้ก็ขอจงมีแต่ความเจริญงอกงามไพบูรย์ยิ่งขึ้นไปทั้งทางโลกและทางธรรมเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองปรารถนาสิ่งใดก็ขอ
ให้สำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาและขอให้ทุกท่านได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย มีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปในปีใหม่ 2569 นี้ด้วยกันทุกท่านเทิน สาธุ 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 ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปปาจันโทปนรสโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโย วิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิทีขายุโกภวสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิทีขายุโกภวสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสิติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรกาสัพเพเตพยาสัพเพเตตรายาสัพเพเตอุปัตตวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคาราวินาสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพลวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาตุคโรกัปปยาเวราโสกาสัตุจุปัตตวาอเนกาตรายาปิวินาสันตุชัสสาชยสิทธิตานังลาภังโสติภากยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพยคังบุตติจะยสวานสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังกรังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสทธาโสติภ
วันตุเตภวตุสาปมังคารังราคันตุสาปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภาวันตุเต ครับดับนี้เชิญทุกท่านได้กราบพระพร้อมๆกันครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาทิมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิดับสุดท้ายของพิธีการก่อนที่จะรับน้ำพุทธมนต์ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านพลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ปลัดกระทรวงกลาโหมท่านที่62ประธานในพิธีได้กราบพระรัตนตรัยหลังจากนั้นเข้ากราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวัชระวิมลมุนีได้รับของที่ระลึกครับขอเรียนทุกท่านนะครับหลังจากที่ท่านประธานในพิธีพร้อมด้วยคณะนะครับท่านสุขพิชัยชาวกุลผู้อำนวยการกองส่งเสริมงานเผยแผ่พุทธศาสนาผู้แทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติพลตรีดร.ร่มใสวงศ์เจริญนะครับเข้ากราบพระเดชคุณหลวงพ่อแล้วนะครับก็จะเรียนเชิญตามลำดับนะครับเข้ารับน้ำพุทธมนต์รับของที่ระลึกครับจะขออนุญาตทุกท่านโดยความเป็นเรียบร้อยสวยงามครับบุญกุศลได้เกิดแล้วสมบูรณ์แล้วแต่เพื่อความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับในทุกขั้นตอนนั้นเป็นบุญเป็นกุศลขอให้รักษาจิตอย่างต่อเนื่องในมงคลเบื้องต้นของปีโดยการปฏิบัติอย่างเรียบร้อยสวยงามครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านสุขพิชัยชาวกุลครับพลตรีดร.ร่มใสครับในกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับสุขโขปุญญสะอุจจโยการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้วันนี้ทุกท่านได้สั่งสมบุญฝึกตนในเรื่องของขันติธรรมทำใจให้สงบขันติธรรมเกิดจากตรงไหนที่ท่านมาร่วมงานครับบางท่านมาตั้งแต่เช้านะมาตั้งแต่เริ่มพิธีการนั่งต่อเนื่องนะครับจนถึงสุดท้ายของพิธีในวันนี้ก็ยังจิตใจเบิกบานรักษาใจไว้อย่างงดงามครับในทางพุทธศาสนานั้นการรักษาใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับทำบุญกุศลให้เกิดขึ้นละอกุศลและทำใจให้เบิกบานครับสำหรับบทพระพุทธมนต์พระบริตรต่างๆที่คณะสงฆ์และทุกท่านได้ร่วมสาธยายนั้นเป็นมงคลทั้งสิ้นครับโดยสรุปมี3ประการก็คือป้องกันภัยเกิดมงคลและเป็นการบูชาคุณของพระรัตนตรัยนะครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์น้อมรำลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ครับกราบนิมนต์พระสงฆ์ที่จะได้เมตตาประพรมน้ำพุทธมนต์ขึ้นสู่ธรรมาสน์นะครับการรับน้ำพุทธมนต์นะครับขออนุญาตตั้งใจรับน้ำพระพุทธมนต์หมายถึงน้ำที่เกิดจากการอธิษฐานจิตขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระเมธีวรยานได้เมตตาประพรมน้ำพุทธมนต์ครับได้ขึ้นสู่ธรรมาสน์เพื่อประพรมน้ำพุทธมนต์นะครับขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับขอกราบนิมนต์ท่านพระครูวิมลธรรมรังสีครับได้ขึ้นธรรมาสน์อีกฝั่งหนึ่งครับขออนุญาตมีขอกราบนิมนต์ทั้งสองรูปครับเพื่อจะได้ประพรมน้ำพุทธมนต์ทั้ง2ฝั่งนะครับน้ำพุทธมนต์นั้นถือว่าเป็นน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผ่านการฐานจิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำพุทธมนต์วันนี้ได้น้ำพุทธมนต์ประทานจากสมเด็จพระราชวงศ์สาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกครับ
กราบนิมนต์พระเดชพระคุณทั้งสองรูปครับ เป็นมงคลแก่ญาติโยมครับครับขอกราบนิมนต์พระอาจารย์พระมหาไพโรธญาณกุสโรครับได้นั่งที่เก้าอี้เพื่อจะได้มอบของให้ญาติโยมนะครับ เป็นมงคลครับขอกราบนิมนต์ด้วยครับครับขอกราบนิมนต์พระมหาสุภชัยปิยธรรมโมครับธรรมชโยครับขอกราบนิมนต์พระมหาสุภชัยปิยชโยครับอีกหนึ่งรูปครับฉายาท่านชโยฮะปีใหม่เป็นมงคลแก่ญาติโยมครับรับของรับน้ำมงคลนี้ไปแล้วก็ไปผสมน้ำหรือเก็บไว้นะครับเพื่อจะได้ประพรมร้านอาหารหรือที่บ้านนะครับเกิดมงคลแก่ชีวิตนะครับขอเรียนเชิญด้านหน้า3 แถวแรกก่อนนะครับด้านหน้าแถวแรกก็มารับน้ำพุทธมนต์นะ2 ฝั่งนะฮะแล้วก็ไปรับของนะครับครับรับพุทธมนต์ก่อนรับพุทธมนต์ด้านข้างแล้วเข้าไปรับของนะครับฝั่งธรรมาสทั้ง2 ฝั่งนะครับแล้วก็เรียนเชิญในส่วนของผู้ปฏิบัติธรรมศูนย์วิปัสสนานานาชาติครับตามลำดับเลยนะครับใจเย็นๆนะฮะไม่ต้องรีบนะครับเอารับพุทธมนต์2 ข้างเลยครับขอเชิญครับแล้วก็เป็นแถวออกด้านข้างออกด้านหน้าเลยนะครับครับแยกเป็น2 ฝั่งครับกราบนิมนต์พระคุณเจ้าเชียนโตครับไม่เลยนะครับขอกราบขออภัยครับเนื่องจากเชียนโตจบไปแล้วนะครับก็อธิษฐานจิตให้ดีนะครับเป็นมงคลแก่ชีวิตครับกราบพระคุณในความกรุณาของท่านพลเอกสิริชนกสังขจันทร์ครับปลัดกระทรวงกลาโหมท่านที่62แล้วก็ในส่วนของสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับท่านสุขพิชัยชาวกุลผู้อำนวยการกองส่งเสริมงานเผยแผ่พุทธศาสนาครับเป็นผู้แทนครับที่ด้วยอำนวยการความสะดวกทุกอย่างครับแก่คณะสงฆ์ครับตั้งแต่อัญเชิญน้ำพุทธมนต์ประทานในช่วงเช้าแล้วงานทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับทางวัดมหาธาตุทางสำนักงานพุทธศาสนาก็ช่วยงานเต็มที่ครับขอบคุณในทุกส่วนครับที่ได้ช่วยกันรับเสร็จแล้วออกซ้ายและขวานะครับตรงช้างและม้าครับเรียนเชิญได้เลยนะครับออกซ้ายและขวานะครับทดส ครั อ บบ เรียนเชิญนะครับออกซ้ายและขวาเลยนะครับ1 2ทดสอบขออนุโมทนาทุกท่านนะครับมีความสุขทุกคนนะฮะรวยนะฮะนะรางวัลที่1นะวันที่2นะสิ่งสำคัญที่สุดรวยขนาดไหนก็ไม่เท่าการที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสุขภาพร่างกายนี้แข็งแรงนี่สำคัญที่สุดนะโมทนาบุญกับคณะศูนย์ปฏิบัติธรรมทุกท่านนะครับศูนย์วิปัสสนานานาชาตินะผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านนะที่ได้ปฏิบัติธรรมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับตั้งใจแน่วแน่3 วันนะเป็นอย่างน้อยต้องทิ้งหลายๆอย่างมาจากบ้านนะทิ้งครอบครัวมาปฏิบัติธรรมนะนี่คือสิ่งสำคัญเป็นฝึกใจเบื้องต้นนะพุทธเจ้าเองก็ผ่านในคัมมะนะผ่านบารมีในส่วนต่างๆทานศีลเจอกันโมทนาสาธุนะฮะมาด้วยนะโอ้นี่ใจบุญสุนทานครับท่านที่อยู่ด้านล่างครับผู้เสียสละครับทุกท่านนะที่อยู่นอกพระอุโบสถเรียนเชิญเข้าด้านในพระอุโบสถครับเห็นนั่งด้านนอกกันนะมีพระอาจารย์หลายท่านนั่งอยู่ข้างล่างข้างนอกด้วยนะท่านนั่งนิ่งนะโอ้โหนะไม่คิดอะไรอื่นนะนอกจากมาร่วมบุญนะจะได้นั่งข้างบนหรือไม่นั่งบนไม่เป็นไรร่วมงานร่วมบุญกันนั่งข้างนอกนี่เสียสละมากเลยขอเรียนเชิญนะครับเข้ามาด้านในครับรับน้ำพุทธมนต์ครับขอบคุณคณะอาจารย์ที่นำญาติโยมมานะครับมีหลายส่วนนะพระอาจารย์ที่นั่งอยู่ด้านนอกครับแล้วก็อย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้ถึงวันที่2นะครับทราบว่าจะมีการสาธยาย
พระไตรปิฎกนะครับ ก็รวมกันในเวลา 18 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานะมาฟังมีแต่พระเถระผู้ใหญ่ที่มีปัญญานะครับปรริญญาเก้านะแล้วก็พระอาจารย์ที่เป็นคณาจารย์ที่ผมฟังแล้วนี่นะแต่ละรูปนะมีปัญญานะครับเรียกว่าครบทุกส่วนนะในเรื่องของคันธทุระวิปัสสนาธุระนะนั่งฟังพระอาจารย์ท่านสาธยายมีความรู้แตกฉานในแต่ละส่วนนะเรื่องของประวัติวัดมหาธาตุนะครับเรื่องของการปฏิบัติในส่วนต่างๆได้ฟังแล้วก็ชื่นอกชื่นใจครับพระพุทธศาสนาของเรานี่วัดมหาธาตุถือว่าเป็นศูนย์รวมนะครับสมัยก่อนในมุขขปาฐะแล้ววัดมหาธาตุนี่ถือว่าเป็นที่สังคายนาพระไตรปิฎกนะครับถือว่าเป็นวัดที่สำคัญที่สุดครับโอ้ยังมีต่ออีกนะครับนี่นะครับยังมีต่ออีกนะฮะตีหนึ่งนะยังไม่จบพระอาจารย์ ตีหนึ่งจะมีสาธยายพระมหาสมัยสูตรนะนี่คนที่รับบุญเพิ่มนะอัญเชิญเทวานุภาพในแสนโกฏจักรวาลเพื่อประสิทธิ์ประสาทพรต้อนรับศักราชใหม่ 2569 ครับและเพื่ออุทิศถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบรมราชินีพลปีหลวงครับเช็ค สวดมหาสมัยต่อ ครับผม ทดสอบ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านบอกว่านะเน้นย้ำนะญาติโยมจะอยู่ต่อนี่อโมทนานะครับ จะมีการสาธยายมหาสมัยสูตรด้วยนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับมาย้อนกลับครับนะอย่าย้อนเก่าปีเก่าอย่าย้อนกลับมาครับไปปีใหม่ครับก้าวต่อไปครับ อะไรเก่าๆก็ทิ้งซะนะฮะคโนโวมาปัจจคานะขณะจะล่วงแล้วทุกท่านทั้งหลายนะสิ่งที่เก่าอย่าไปคิดถึงนะ 1 2 3 อะไรล่วงแล้วก็ล่วงไป 4 นะฉะนั้นการเดินก็อย่าได้วนกลับมาที่เดิมครับ ไปที่ใหม่ก้าวไปสู่ความเจริญครับเลขก้าวไปข้างหน้าโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับ ทดสอบ 1 2 1 2 เห็นแล้วนะครับว่าที่นี่ส่วนมากคนที่ไปด้วยกันนะสายน้ำจะไหลรวมนะหลอมเป็นหนึ่งเดียว ทุกท่านมาจากหลายสายก็รวมเป็นหนึ่งเดียว สายน้ำสายนี้เป็นสายแห่งธรรมครับ คนที่มาวัดนี่ก็คือคนที่มีธรรมะ100%นะฮะไม่งั้นคงไปเขาดาวที่สยามสแควร์นะฮะหรือไอคอนสยามหรือ ที่ต่างๆที่เขานัดเขาดาวกันนะแต่ว่าเราทุกท่านมาเขาดาวที่วัดนะนี่คือคนที่อยู่กับวัดใจเป็นวัดจริงๆนะโมทนาสาธุนะฮะโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยได้บุญได้กุศลร่วมกันนะอย่าลืมอยู่ต่อนะถ้าไหวนะรับน้ำพุทธมนต์ด้วยกันครับพระอาจารย์ฐานจิตให้น้ำมนต์นี้ไม่ใช่น้ำมนต์ธรรมดานะเป็นการผสมน้ำมนต์ที่ได้รับประทานมาจากสมเด็จพระสังฆราชนะครับและการที่ได้น้ำมนต์มานี่ไม่แค่วัดเดียวนะฮะวัดอื่นไม่ได้นะในกรุงเทพเนี่ยนะถ้าอยากได้ต้องมาขอวัดนี้นะวัดมหาธาตุนะครับ เพราะว่าน้ำพุทธมนต์นี่ประทานมานะฮะเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะโมทนาสาธุยิ้มแย้มกันทุกคนเลยฮะมีความสุขกันทุกคนเลยครับนี่คือความสุขที่เกิดจากใจครับนะใจที่มีความสุขเป็นบุญกุศลนะอายุอย่างนางวิสาขาเนี่ยอายุ120 ปีหน้ายังผ่องใสนะเพราะบุญกุศลที่สร้างไว้ทุกท่านก็เหมือนกันนะครับมารับบุญกุศลแล้วบุญจะช่วยทำให้เราได้มีความสุขอย่างน้อยสุขใจนะปล่อยวางได้ในหลายๆเรื่องนะครับมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็มีธรรมะรับฟังจากพระพุทธเจ้านำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะก็จะมีความสุขกันทุกคนนะคนที่อยู่ใกล้ทำอะไรที่ไม่ดีก็จะดีครับมีลูกที่ดื้อก็จะกลายเป็นเด็กดีนะเด็กก็จะดีเพราะว่าเราสอนดัดไม้ตั้งแต่ต้นเพราะว่าเรานั้นอยู่กับธรรมะคนใกล้ชิดก็จะงดงามไปด้วยครับเหมือนน้ำใสนะครับที่มีจำนวนมากน้ำขุ่นเล็กน้อยก็จะใสไปด้วยนะครับโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับพระปริธีนำมาสาธยายนั้นก็เป็นมงคลล้วนๆเลยตั้งแต่นอบน้อมในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะโมฮะแปลว่าความนอบน้อมถ้าหลวงปู่มั่นท่านบอกว่านะโมนี่หมายถึงความนอบน้อมแก่ใครคือบิดามารดานะพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนะโม8ก็นอบน้อมพระพุทธเจ้าพระรัตนตรัยนะครับพระปริตต่างๆอเสวนาถ้าเกิดมาวัดนี้ก็ได้ฟังประจำนะอเสวนาจะพาลานังบัณฑิตานันจะเสวนานะการพบคนผ่านการไม่คบบัณฑิตการศึกษามากกันอยู่ในประเทศอันสมควรการเว้นจากบาป
การเกื้อกูลบิดามารดานะการอนุเคราะห์บุตรภรรยาการงานไม่ค้างคาขันติความอดทนธรรมะต่างๆมงคล38ประการนะครับเป็นมงคลชีวิตทั้งสิ้นพระปริตป้องกันภัยนะครับรัตนสูตรเนี่ยเป็นมงคลทั้งสิ้นเลยนะครับโมทนาสาธุกับทุกท่านผมดูแล้วนะครับในอุโบสถนึกว่ามากแล้วนะแต่นอกอุโบสถนี่มีมากกว่าเดินนานแล้วยังไม่หมดเลยขอบคุณในส่วนของอนุศาสนาจารย์นะ2 ท่านที่มาช่วยงานและเจ้าที่ทุกส่วนนะครับช่วยงานถวายงานพระอาจารย์ที่วัดนะครับได้รับการสั่งการจากพลตรีประสมสินทองนะครับแล้วก็อาจารย์อนุศาสนาจารย์นะครับของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมครับก็ได้มาช่วยงานกันเต็มที่ท่านพลเอกสนิทชนกสังขจันทร์นะท่านเน้นเรื่องเกินนะเรื่องของการที่อนุศาสนาจารย์ได้เผยแผ่งานพระพุทธศาสนาท่านสนับสนุนงานเต็มที่ครับงานวัดต่างๆเนี่ยท่านให้ไปช่วยเต็มที่เลยนะครับนี่คือน้ำใจของผู้บัญชานะมีลูกน้องนะก็มองลูกน้องด้วยความรักนะปรารถนาดีลูกเป็นลูกและเป็นน้องนะลูกและน้องนะทุกท่านที่มาทำงานวันนี้ก็เป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ดีครับอุบาสิกาอุบาสกอุปะนะคือคนที่เข้าใกล้พระรัตนตรัยมีปฏิทินด้วยนะครับรับปฏิทินด้วยนะครับจุดไหนครับอาจารย์ครับจะบริจาคครับใครยังไม่ได้ปฏิทินไปรับปฏิทินด้วยนะครับรับปฏิทินด้วยนะครับผมจะได้ติดไม้ติดมือไปนะครับติดใจไม่พอติดไม้ติดมือด้วยครับนะโมทนาสาธุครับญาติโยมที่มาที่นี่เนี่ยแน่นอนนะ100%นะศรัทธาทางวัดนะศรัทธาพระอาจารย์นะศรัทธาในหลักคำสอนนะในทางพุทธศาสนาแต่ละท่านก็ไปคนละวัดกันนะวัดนี้ก็มาญาติโยมเยอะหมายว่าวัดของเรานี่มีญาติโยมที่ศรัทธามากนะเพราะเป็นศูนย์รวมวิทยาการต่างๆนะวัดมหาธาตุผมเองก็เรียนจบที่นี่นะครับพุทธศาสตร์บัณฑิตนะครับให้ศิลปวิทยารัชกาลรัชกาลที่5ก็พระองค์นั้นให้ความสำคัญนะในการศึกษาเผยแผ่นะฉะนั้นวัดมหาธาตุจึงเป็นศูนย์รวมสภาพวิทยาต่างๆนะครับการศึกษาด้านวิปัสสนาธุระคันธธุระนะทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะนั่นก็คณะสงฆ์ที่มาเจริญพุทธมนต์วันนี้นะถ้ามองไม่ผิดนี่มาเถระผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะส่วนมากก็เป็นครูบาอาจารย์นะในสายต่างๆนะครับแล้วก็กำลังศึกษาปริญญา9เท่านั้นนะครับโมทนาสาธุครับถึงไม่ได้รับปริญญา9ก็จะมีความสามารถด้านอื่นด้านการเผยแผ่ด้านการปฏิบัติธรรมนะครับโมทนากับแม่ชีครับโอ้ยังไม่หมดนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมเอาในส่วนของนี่ด้วยนะครับครับอาจารย์ยอดอยู่ไหมครับอาจารย์ยอดนะครับอาจารย์ยอดมาที่ไมค์หน่อยนะครับอาจารย์คุณโยมที่อยู่บริเวณด้านล่างพระอุโบสถถ้ายังไม่ได้ขึ้นมาก็ขอเจริญพรเรียนเชิญด้านบนมารับน้ำพระพุทธมนต์ที่ได้รับประทานจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกมารับน้ำพระพุทธมนต์ที่บรรจุภาชนะใส่ขวดผ่านการกรองมาเป็นอย่างดีสามารถประพรมน้ำตลอดจนถึงดื่มได้นะคุณโยมในส่วนที่เป็นขวดแล้วก็รับสายศีลรับน้ำพระพุทธมนต์ท่านใดยังไม่ได้รับปฏิทินไม่ได้รับสมเด็จอรหังก็เรียนเชิญที่บริเวณด้านโต๊ะรับบริจาคสามารถติดต่อรับจากท่านอาจารย์ดึงไม่ได้สามารถจะรับจากท่านอาจารย์ได้ในเวลา 1:00 นะคุณโยมท่านอาจารย์เจ้าคุณพระสรพันธ์กวีแล้วก็พระอภิธรรมสำรับวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษ
ก็จะได้สาธยาย มหาสมัยสูตร โดยท่านอาจารย์เจ้าคุณพระสรพันกวี ก็อยากเชิญชวนทุกท่านได้ร่วมสาธยายมหาสมัยสูตร ได้อัญเชิญเทวานุภาพในแสนโกฏจักรวาล เพื่อประสาทพรต้อนรับศักราชใหม่ในปี 2569 ในเวลาตีสองท่านอาจารย์พระครูภาวนาวิธานวิ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิพระธรรมทูตสายประเทศอังกฤษ ท่านได้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลจากประเทศอังกฤษมาแสดงพระธรรมเทศนารับปีใหม่ในเวลาตีสองในเวลาตีสามท่านอาจารย์พระมหาสุภชัยปิยธรรมชโยด็อกเตอร์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิผู้อำนวยการโรงเรียนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์จะได้แสดงพระธรรมเทศนาต้อนรับปีใหม่ในเวลาตีสามกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์พระเมธีวรยานคณบดีคณะพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยท่านอาจารย์พระครูวิมลธรรมรังสีเจ้าคณะหมายเลข5ที่ได้เมตตาปะน้ำพระพุทธมนต์แก่พุทธศาสนิกชนทุกท่าน ซึ่งอีกครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้นะคุณโยมท่านใดที่ยังไม่รีบกลับอยากจะเชิญชวนที่ร่วมกันสาธยายมหาสมัยสูตรฟังพระธรรมเทศนาตลอดจนถึงเช้าแล้วก็ตักบาตรพระสงฆ์จำนวน38รูปอันเป็นมงคล30ประการให้ปรากฏเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2569 ในนามพระเดชพระคุณพระพรหมวชิราธิบดีอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิขออนุโมทนาในบุญกุศลที่ญาติโยมทุกท่านได้สละเวลาอันมีค่าได้มาใช้ชีวิตอยู่ในบวรพุทธศาสนาเลือกตัดสินใจที่จะมาเจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ข้ามปีที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิแห่งนี้ก็ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยโดยมีหลวงพ่อพระศรีสันเพชรพระประธานในพระอุโบสถได้อำนวยพรให้ทุกท่านพบแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกข์ปราศจากพยันตรายทั้งหลายในปีใหม่นี้ก็เจริญด้วยอายุวันนะสุขะภระปฏิภาณธนสารสมบัติและธรรมสารสมบัติตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
อย่าได้มีภัยเพื่อกอบกู้ชาติสร้างบ้านแต่งเมืองสร้างไทยเสร็จศึกยิ่งใหญ่กรมพระบวรย้อนบูรณาพระอารามหลวงแห่งแรกรัตนโกสินทร์เทิดคู่แผ่นดินเพื่อสามส่งองค์กษัตรา วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษคู่ฟ้า วัดแห่งวาจาเคียงคู่ศรัทธาสาธุชน วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษกราบองค์ทรงฤทธิ์พระบวรสถานมงคลพระเจดีย์ทองบรรจุพระธาตุศูนย์กลางใจชนมากราบให้ได้สักคนพระศรีสันเพชรดังเพชรแห่งบุญใต้ร่มเย็นพระศรีมหาโพธิ์ร่มโพธิ์ศรัทธาศูนย์วิปัสสนากรรมฐานสืบสานคำจุนร่วมสมโภชวัดมหาธาตุยุวราชคู่บุญสั่งสมเสบียงบุญเพื่อหนุนพระศาสนา สันเพชรดังเพชรแห่งบุญใต้ร่มเย็นพระศรีมหาโพธิ์ร่มโพธิ์ศรัทธาศูนย์วิปัสสนากรรมฐานสืบสานคำจุนร่วมสมโภชวัดมหาธาตุยุวราชคู่บุญสั่งสมเสบียงบุญเพื่อหนุนพระศาสนาร่วมสมโภชวัดมหาธาตุยุวราชคู่บุญสั่งสม
สันเพชรดังเพชรแห่งบุญใต้ร่มเย็นพระศรีมหาโพธิ์ร่มโพธิ์ศรัทธาศูนย์วิปัสสนากรรมฐานสืบสานคำจุนร่วมทรงโพธิ์วัดมหาธาตุยุวราชคู่บุญสั่งสมเสบียงบุญเพื่อหนุนพระศาสนาร่วมสมโภชวัดมหาธาตุยุวราชคู่บุญสั่งสมเสบียงบุญเพื่อหนุนพระศาสนา สลักศรัทธาบุญบารมีผ่านเหล่าภัยรีขอพรวัดนี้อย่าได้มีภัยเพื่อกอบกู้ชาติสร้างบ้านแต่งเมืองสร้างไทยเสร็จศึกยิ่งใหญ่กรมพระบวรย้อนบูรณาพระอารามหลวงแห่งแรกรัตนโกสินทร์เทิดคู่แผ่นดินเพื่อสามส่งองค์กษัตรา วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษคู่ฟ้าวัดแห่งวาจาเคียงคู่ศรัทธาสาธุชนวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษกราบองค์ทรงฤทธิ์พระบวรสถานมงคลพระเจดีย์ทองบรรจุพระธาตุศูนย์กลางใจชนมากราบให้ได้สักคนพระศรีสันเพชรดังเพชรแห่งบุญใต้ร่มเย็นพระศรีมหาโพธิ์ร่มโพธิ์ศรัทธาศูนย์วิปัสสนากรรมฐานสืบสานคำจุนร่วมทรงโพธิ์วัดมหาธาตุยุวราชคู่บุญสั่งสมเสบียงบุญเพื่อ
สมโภชวัดมหาธาตุยุวราชคู่บุญสั่งสมเสบียงบุญเพื่อหนุนพระศาสนา สลักศรัทธาบุญบารมีผ่านเหล่าภัยรีขอพรวัดนี้อย่าได้มีภัยเพื่อกอบกู้ชาติสร้างบ้านแปลงเมืองสร้างไทยเสร็จศึกยิ่งใหญ่กรมพระบวรย้อนบูรณาพระอารามหลวงแห่งแรกรัตนโกสินทร์เทิดคู่แผ่นดินเพื่อสามส่งองค์กษัตรา วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์คู่ฟ้าวัดแห่งวาจาเคียงคู่ศรัทธาสาธุชนวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์กราบองค์ทรงฤทธิ์พระบวรสถานมงคลพระเจดีย์ทองบรรจุพระธาตุศูนย์กลางใจชนมากราบให้ได้สักคนพระศรีสันเพชรดังเพชรแห่งบุญใต้ร่มเย็นพระศรีมหาโพธิ์ร่มโพธิ์ศรัทธาศูนย์วิปัสสนากรรมฐานสืบสานคำจุนร่วมสมโภชวัดมหาธาตุยุวราชคู่บุญสั่งสมเสบียงบุญเพื่อหนุนพระศาสนา วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์กราบองค์ทรงฤทธิ์พระบวรสถานมงคลพระเจดีย์ทองบรรจุพระธาตุศูนย์กลางใจชนมากราบให้ได้สักคนพระศรีสันเพชรดังเพชรแห่งบุญใต้ร่มเย็นพระศรีมหาโพธิ์ร่มโพ
สมเสบียงบุญเพื่อหนุนพระศาสนา แสดงว่าที่สวดไปเนี่ยจ้องอยู่ใช่ไหมนะจ้องอยู่ว่างั้นโยมใครคนไหนจะสวดมนต์เนี่ยนะเอาหนังสือไว้คนละเล่มนะหนังสือเล่มใหญ่ๆอ่ะมีไหมอยู่ที่ไหนหนังสือถึงเวลาจะได้ไม่ต้องหาไปหยิบมาสิโยมเล่มใหญ่ๆหนาๆนะถือไปสวดมนต์แล้วอย่าไปตีหัวกันนะเล่มหนาๆโยมนี่เล่มอย่างเงี้ยตัดเลยโยมเล่มนี้แหละเล่มใหญ่ๆเนี่ยเอาไม้ตามาสักเล่มที่โยมจะบอกว่าหน้าไหนเอามาสักเล่มที่โยมจะบอกว่าหน้าไหนจะได้บอกหน้าได้ไม่ใช่เล่มนี้เล่มใหญ่ในนี้ไม่มีมหาสมัยเอามาดูสิโยมเล่มใหญ่ๆมาดูสักเล่มสิเหมือนกันหรือเปล่ามหาสมัยนะเดี๋ยวหาก่อนได้ทั้งสองโยมได้ทั้งสองชื่อว่ามหาสมัยยสูตรนะเดี๋ยวนะถ้าเป็นเล่มที่อาตมาถืออยู่นี่นะโยมนะเล่มปกสีแดงๆเนี่ยนะหน้า325นะโยมนะ325โยมยังไม่ต้องจำนะเดี๋ยวบางคนจำเอาไปซื้อหวยวันที่2นู่นนะหนังสือสวดมนต์คนละเรื่องไอ้เล่มเหลืองไม่แน่ว่าเหมือนกันไหมว่าหน้าเหมือนกันไหมแต่ว่าเล่มนี้ในสีอย่างเงี้ย325นะ325มหาสมัยยสูตรถ้าเป็นเล่มเหลืองโยมหาชื่อคำว่าเปิดดูสารบานที่เขียนบอกว่าพระสูตรที่กำหนดสวดในวันขึ้น14ค่ำเวลาเย็นนะดูในสารบัญนะดูในสารบัญนะหาชื่อมหาสมัยโยมมหาสมัยยสูตรถ้าปกสีแดงเนี่ยหน้า324-25นะปกสีแดงไม่รู้หมดหรือยังมีไหมหาชื่อมหาสมัยยสูตรที่เล่มเหลืองก็เปิดชื่อมหาสมัยยสูตรโยมว่ามันอยู่หน้าไหนมาดูที่เล่มเหลืองหนังสือเราขาดหนังสือสวดมนต์เราขาดเราทำมา3 ปีแล้วไม่เสร็จสักทีสงสัยจะนี่ข้ามปีแล้วทำตั้งแต่ปี65นะปีนี้6อะไรนี่69กี่ปีแล้วไม่เสร็จโยมอยู่วัดสุทัศน์นั่นนะแหมโยมมาขิงนั้นเอาวัดสุทัศน์มาขิงวัดมหาธาตุนะสาธุใช่เดี๋ยวใกล้จะเสร็จแล้วแหละแล้วก็จะพิมพ์โยมนะใครจะเป็นเจ้าภาพก็เอาทุนมาถวายแล้วจะพิมพ์มาแจกใช่เล่มสีเหลืองนะโยมนะเล่มสีเหลืองอย่างนี้นะปกเหลืองอย่างนี้นะปกแบบนี้นะหน้า221-221นะปกอย่างเงี้ยเนี่ยปกแบบอย่างเงี้ยไม่ใช่ปกเนี่ย221นะตะกี้324พอปกนี้มาเป็น221เจอยังถึงเวลาสวดเสียงดังๆนะตอนคุยกันนะคุยกันเสียงดังเวลาสวดมนต์อย่างเงี้ยนะ221โยมเปิดไป221นะ
เล่มนี้ไว้ด้วยโยมขอดูเล่มนี้ดิมันอยู่หน้าที่เท่าไหร่ไม่ใช่เล่มบนวิธีเนี่ยเล่มนี้มีเปล่าเล่มนี้รู้สึกจะไม่เห็นมีนะเล่มเล็กไม่มีเล่มอันนี้ไม่มีเขาไม่เอาใส่ไว้เพราะสูตรนี้มันสูตรใหญ่มากโยมเล่มนี้ไม่มีโยมหลวงพ่อเจ้าคุณคือมหาสมัยสูตรนะโยมนะเป็นเรื่องของเทวดานะเทวดาตอนนี้ไม่รู้คิดว่าเต็มวัดนะโอ้โยมฉันน้ำไป2 อันนี้แล้วโยมขอบใจมากทีนี้เวลาเราสวดมันจะมีจังหวะในการสวดนะโยมนะโยมก็อย่ารีบฟังจังหวะนะไม่งั้นแล้วเทวดาเขาไม่มานะเทวดามาสายบางทีเทวดามาสายนะนะไปขอพรนะโอ้โหเดี๋ยวนี้เวลาไปขออะไรอย่าเอาน้ำแดงน้ำหวานไปให้เขานะตอนนี้เทวดาอาตมาเนี่ยเป็นเบาหวานกันหมดแล้วโอ้ยนะนี่พอเป็นเบาหวานก็มาช้าทีนี้นะเดี๋ยวจะต้องเดี๋ยวจะต้องฉีดน้ำเบาหวานโน่นนี่นั่นนะอาตมาเหรอต้องดูว่าอาจารย์ท่านจะขึ้นธรรมาสน์หรือยังไงท่านจะนั่งธรรมาสน์ไงนะอาตมาก็จะขึ้นอาจสงฆ์เหมือนกันนะท่านไม่ต้องห่วงพระโยมนั่งเก้าอี้ดีแล้วไม่ถ้าโยมไม่สะดวกอาตมาก็จะเอาเก้าอี้ออกให้โยมนั่งพื้นไงคือนั่งพระจะนั่งอาจสงฆ์นะโยม4 รูปนั่งอาจสงฆ์นะโยมไม่ต้องกังวลอย่างข้างหน้านะโยมนะตอนนี้เนี่ยข้างหน้าเนี่ยถ้าอยากให้ภาพมันสวยเนี่ยขยับมานั่งได้เลยโยมมานั่งตอนสวดมนต์เท่านั้นนะเนี่ยมานั่งให้สวยๆนั่งให้มันเต็มเถอะนะนั่งตรงไหนก็ได้ให้มันเต็มเวลาถ่ายรูปจะสวยขยับขึ้นมาโยมขยับขึ้นมาถ้านั่งอาจสงฆ์ไม่มีใกล้หรอกโยมนั่งข้างหน้านู่นมาโยมขยับขึ้นมานั่งให้มันเต็มหน่อยจะได้ถ่ายภาพที่สวยเอาข้างหน้าเลยโยมขยับขึ้นมานั่งให้เต็มขยับมาเลยนั่งให้เต็มไว้เดี๋ยวอาจารย์เจ้าคุณมามันจะช้าไปขยับมานั่งให้เต็มจะได้ถ่ายรูปสวยตอนนี้นั่งได้ไม่เป็นไรขยับมาเลยโยมมาไม่ต้องอายเสียงจะได้เป็นเสียงก้อนเดียวกันอยู่ใกล้ๆกันนั่งเลยฮะนั่งเลยนะแล้วก็ล็อกหน้าที่จะสวดไว้ด้วยนะล็อกหน้าที่จะสวดไว้ด้วยนะถ้าเป็นเล่มนี้เนี่ยหน้า324แต่ถ้าเป็นเล่มเหลืองเล็ก221 221มาเลยโยมนั่งข้างหน้าสบายๆเลยคนไทยนี่ดีอย่างหนึ่งนะโยมนะคือเกรงใจกันนะ
ต่อมาไปเห็นโยมอยู่แถวต่างจังหวัดเขาชวนกันไปเก็บเห็ดนะโยมนะตอนไปก็เกรงใจเพราะจะไปเจอเห็ดเท่านั้นแหละไม่มีใครเกรงใจใครเลยโอ้โหไวกว่าพระอีกเนี่ยนะบอกเมืองไทยเนี่ยฝรั่งมาต้องดูดีๆนะว่าบางเรื่องเนี่ยกับคนไทยเนี่ยคุณไม่ทันเขาหรอกแต่ถ้าบางเรื่องเนี่ยโอ้ยคุณไปเอาช้างที่สุรินทร์มาดึงเขาก็ไม่ขยับอ๋ออยู่ไหนนิมนต์อาจารย์เจ้าคุณขึ้นมาเห็นบอกว่ามารอนานแล้วมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่มีใครบอกตู้อยู่ไหนอ้าวไปจัดรายงานอาจารย์ครับบอกว่ารอตู้พิธรรมอยู่ครับว่างั้นนั่งเลยโยมนั่งให้เต็มข้างหน้าเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะขยับขึ้นมานั่งเลยไม่ต้องนะนั่งให้เต็มจะได้ถ่ายรูปสวยตอนนี้งดการพูดคุยนะโยมนะพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์มาแล้วเปิดหนังสือไว้ก็พอบัดนี้ได้เวลาเป็นอุดมมงคล1:09 นาทีก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านได้สำรวมกายสำรวมใจเพื่อเข้าสู่โหมดของการสาธยายมหาสมัยสูตรนะโดยพร้อมเพรียงกันขอกราบอาราธนาครับผมโยมมีหนังสือก็เปิดหนังสือสวดไปพร้อมกันกับพระอะไรก็ได้นะการสวดนี่ก็เป็นสำคัญตามหลักการสวดมนต์เขามีอยู่สามประการ3 อย่างด้วยกัน1เรียกว่าสวดสังโยกแบบเราสวดธรรมดาเนี่ยเรียกว่าสวดสังโยก2สวดแบบมคธ3ก็สวดแบบสรปัญญะนะมี3 อย่างการสวดเนี่ยการสวดมนต์มี3 แบบด้วยกัน1สวดสังโยกแบบเราสวดเนี่ยอาเสวนาจะพาลานังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูนี่เรียกว่าสวดสังโยกนะเนี่ยสวดมคธว่าเป็นวรรคไปเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวันเนี่ยนี่สวดมคธถ้าสวดตรพัญญะก็แต่วันที่สวดตรพัญญะอีกแบบหนึ่งมหาสมโยปวนาตสมิงเนี่ยวันนี้จะสวด2 แบบนะแบบมคธกับแบบสรพัญญะโยมคอยว่าตามก็แล้วกันว่าตามก็ดีเพราะนะถ้าสวดได้แล้วจะเพราะมากนะ
เปิดหนังสือนะเปิดหนังสือ โยมพร้อมหรือยังโยม เปิดหนังสือหรือยังเจอหรือยัง ทุกท่านเจอแล้วเนาะอ้าวเจอแล้วอ้าวพร้อม ครับผม พร้อมนะโยมนะ วันนี้จะสวดแบบมคตกับสรพัญญะนะพร้อมนะ ต้องมีตู้ต้องมีเครื่องบูชาด้วยเอางั้นเดี๋ยวรอเราเครื่องบูชาด้วย ท่านพระครูสุทัศน์นั่นแหละอยู่อังกฤษดีนะชาวอังกฤษสวดได้เยอะสวดมหาสมัยนี่ชาวอังกฤษสวดจากคุณเหลาจากคุณลาดจากว่าพุทธปฏิไปสอนชาวอังกฤษไว้ให้สวดเยอะมาสวดเมืองไทยไปสวดมาเลเซียสวดสิงคโปร์สวดที่อินเดียเนี่ยแต่ก็จะเอาแบบฉบับของวัดมหาธาตุไปวันนี้เอาต้นฉบับมาให้โยมฟังเลยนะครับหรือว่าเป็นต้นฉบับเดี๋ยวก็น่ารอเครื่องบูชาหน่อยเอามาให้หมดกันเลยวันนี้พระเดชพระคุณแจ้งว่าจะสวด2 แบบนะโยมนะไม่มี3 แบบนะโยมที่ไม่เคยสวดก็ฟังแล้วก็คลอเสียงไปด้วยนะโยมคนไหนที่เคยสวดถ้าบทไหนที่คุ้นเคยก็สวดเอาให้สุดเสียงนะโยมนะฮะหนังสือไม่พอทำใจโยม ไม่รู้จะพูดคำไหนอาตมาเนี่ยแต่ว่าไม่รู้ในอินเทอร์เน็ตเขามีหรือเปล่าไม่รู้นะลองถ้าเข้าเน็ตลองเขี่ยคำว่าไอ้มหาสมัยสูตรดูโยมจริงๆทางวัดมหาธาตุก็ทำหนังสือสวดมนต์แต่ไม่เสร็จสักทีไม่รู้เพราะอะไรเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะไปดูว่าเพราะอะไรถึงไม่เสร็จหรือว่ามีเงินพิมพ์เป็นไปไม่ได้แล้วไม่มีเงินโยมนั่งเต็มขนาดนี้นะขอคนละ20 บาทก็พอแล้วโอ้โหกล้าให้เรา20 บาทนี่กราบบอกหลวงพ่อฉันช่วยไปเข้าฝันหน่อยหลวงพ่อเอาโยมให้20 บาทเยอะเกิน ลุกมาก ชัชวาล ไฟลุก หลวงพี่ชัชวาลให้ใครจุดธูปเทียนใครไปจุดธูปเทียน ขอตัวแทนโยมไป มาเท่า โยมคมไปจุดธูปเทียนว่าเอาขอเทียนจำนวนหน่อยไปเลยจุดเลยเดี๋ยวเอาญาติโยมพนมมือนะมีอย่างเดียวเดี๋ยวเตอไปซ้อมจะได้เก่งสาธุนั่นแหละทีนนนี่แหละจุดไปนี้จุดเลยไปจุดใกล้ๆเพราะพัดลมแรงเจ้าหน้าที่อาตมาก็8 วันแล้วที่อยู่ได้ไม่ใช่อะไรนะโยมนะ สงสัยโยมถวายใบกระท่อมหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้องเสร็จพูดเล่นโยมโถก
ลัวโยมง่วงนะ โยมพนมมือพร้อมกันนะนี่ดร.กำลังเป็นผู้นำจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยบูชาพระธรรมแต่เวลาไม่นานนะประมาณ30 นาทีไม่เกิน30 นาทีอีกเล่มแล้วก็จุดจริงเล่มอีกเล่มก่อน ลมพอดีเอาไปเลยจับไม่เป็นไรเอาแล้วพร้อมนั่นนะอันนเมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพะคะนะมะการังกะโรมะเตนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทุนละพังทัดสนังยัสสาสัมพุทธัสสะอภินหโสโลกัมหิอันทภูตัสสมิงทุนละปุภาหัสสัตทุโนสักเกสุกปิลวัตถุสมิงวิหารันตังมหาวนีตันทัสสนายสัมพุทธังภิกขุสังฆันจะนิมมลังทัสสทาสังคณยาสุโลกธาตุสุเทวตาอเนกาอัปปมยาวาโมธมานาสมาคตาตาสังปิยังมนาปัญจาจิตตโสทักขิยาวะหังยังโสเทเสสิสัมพุทโธหาสยันโตติเมสุตังเทวกายัปปะหังสัทธังตังสุตันตัมมาพนามาเสเอวเมตุตายังเอกังสมยังภควานสักเกตุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเกนะสติปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพวะอรหันเตหิอ
อาสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยหุเยนะสันนิปติตาโหติภะคะวันตังทัสนายาภิกขุสังฆัญจาอัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตถะโอสิอายังโคภะคะวาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมาวเนมหัตตาหิปุสังเกนะสัทธิปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพวะอรหันเตหิอาสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภะคะวันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจายันโนนะมยังปิเยนะภะคะวันเตนุปสังฆมัยยามาอุปสังฆมิตวาภะคะวะโตสันติเกปัจเจกคาถาภาสยามาติอัตโกตาเทวตาสยถาปินามะพลวะปุริโสสมิจจิตังวาภังปัสสารายยาปัสสาริตังวาภังสมิจฉัยยาเอวเมวะสุทาวาเสสุเดเวสุอันตรายตาภะคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุอัตถโกตเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัตถามสุเอกมันตังติตาโคเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมะตมโยปะวนาตุสเมเดวกายาสมาคตายอาคตายมาอิมาอิมทายมาสัมมยามดายทิตายเยวะปะลาจิตสังกันติอาตโกอัปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภายสินัตตังภิกขโวสัมมาอาหังโสจิตตังอัตตโนโอชุกรรมกายสุสายละทิวันเนตายมิขเหตตวาอินลิยานิรักขังอิปันดิตายติอัตถโกอัปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภายสิเจตวายกิลาเจตวายปริกาอินากิลามโอยอัจจมเนจายเตจราย ราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภายสีเยเกติพุทธังสวนังอัตตาเสนะเตขมิตสันติอปายาโมมิ
เทวันเทวกายังปริปุเรสันติอัตถโกภะคะวะภิกขุอามันเตสีเยบุยเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาตถาคตังทัสสนายภิกขุสังฆัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุไสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติไสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทสาธุกังมนสิกโรธภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตัตถโวจาอิโลกามนุกัสสามิยัตถะภูมาปัฏฐัสสิตาเยสิตาคิริขับพลังปยิตาตาสมาหิตาอุตุสิหาวสันนินาโลยมหังสาปิสัมปุโนโอยทานตมัตสาสุทธาวิมปสันนมนาวิลายอิโยปัญจสเตยตวาวันเอกาภิลวัตถเวละโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทภิกขโวเตจาตัมมะกรุงสุตวามุตรันทศาสนาเตสัมปะตุลหุญาณังอมนุสสานทัสสนังอาเปเกสตมัทธโกสาสังอัตสัตตริมสตังเอเกสหัสตานังอมนุสสานมัตถโสอาเปเกนันตมัทธโกนิสาสะภาพุตายอโหตันจะสัพพังอภิญญายาวะคิตวานจักขุมารอโตยอายมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาตภิกขโวเอโวหังคิตยินสามิคิรายิอนุปมภโสสัตตสหัสสาวยัคขาภุมกปิลวัตถวาย
อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัตสิโนโมยธรรมานายอภิกามนภิกขุนังสมิติวนายจะสหัสสาเหมวตายาคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัตสิโนโมยธรรมานายอภิกามนภิกขุนังสมิติวนายคิราติสหัสสายาคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัตสิโนโมยธรรมานายอภิกามงภิกขุนังสมิติวนายเตติโสรัสสหัสสายาคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัตสิโนโมยธรรมานายภิกามงภิกขุนังสมิติวนายเวสามิตาปัญจสตายาคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัตสิโนโมยธรรมานายอภิกามงภิกขุนังสมิติวนายโอยมิโลยลาทาคายิโกเวปุลลายสันิเวสนายปิโยนายสัตตสหัสสายยักขานังวายิโลปายสัพพิโอยมิโลยลายจัตตายิโกโตยปายขายตายมิเปดิสังลาจาให้ตาลาโตปัสสายสติให้ตายไปในอาธิปติมหาราชายสัตติโสพุทธายปิตายสภาวะอินทนามามหัมพลายอินทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัตสิโนโมยธรรมานายอภิกามงภิกขุนังสมิติวนายตักกินันจะดิสังราชาวิรุณโหตปัสสายสติตุมบันดานังอาธิปติมหาราชายสัตสิโสพุทธายปิตายสภาวะอินทมานมหัมพลานอินทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยสัตสิโนโมยธรรมานายอภิกามงภิกขุนังสมิติวนายป
ปัญชิมันจะดิสังลาจาวิโลปะโคยปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัตสิโตพุทธายปิตัสสะภาวะอินทนามายมหัพพลายอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัตสิโนโมยธรรมานายอภิกามโมภิกขุนังสมิติวนายพุทธลันจะดิสังราชากุเวโรตัปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัตสิโสพุทธายปิตัสสะภาวะอินทนามายมหัพพลายอินทิมันโตชุติมันโตวันโตยสัตสิโนโมยธรรมานายอภิกามโมภิกขุนังสมิติวนายปุริมัติสังฆตาระโตทายกิเนนะวิรุณหโกปัญชิเมนะวิรูปะโคทุเวโลอุตรายังทิสันจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสายพัทธานละมานาอัตถังโสวเนคาปิลวัตทเวเตสัมมาญาวิโนทาสาอาโควันจนิกาสสายมายายโคเทนโดเวเทนโดวิโตจวิตุโตสหายจายันโนกายมาเสโตจากินดุขันดุนิขันดุจายบนาโตโอยปมัญโยจาเทวสุโตจะมาตรีดิตตเสโนจะกันทัพโอนโรราชาชโนสะโพอาภูปัญจสิโคเจวาติมบโรสุริยวัตชะสานเอเตจันเยจราชาโนขันธปาสาราชุภิโมธมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัทธาคุณายปัสสานาคาเวสาลาจตัตจกายกายบาลัตสัตตลายอาคูปายากาสหายาติภิยายโม
กิวิสุทธัจักโกเวหายาสาเตวนามาญาปัตตายจินตายสุปานนาอิติเตสายนายมายอายปยายตัตตายนายกาลาชายนามายเตโสยปายนาโตเกมามกาสิบุตโตสันหาหิวายจาหิวายยายตานาคาสุปานนาสายลายนามกามสุพุทธายอิตาวชิรัตเทนายสมุททายมาสุลาสิทายอายตะโลยวาสวัสเตเตอิติมันโตยสัตสิโนยกายละกันจายมหาปิสมาอสุลาทานเวกสาเวปจิตติสุจิตติจาปหาลาโดนมุจิสหายสัตตัญจะปฏิปุตตานาสัพเพเวโลจนามกายสันนาอิตวานปลิงเสนาลาหุปัตตมุปากโมตมโยทายนิปัตตันเตภิกขุนังสมิติวนาอาโปจะเทวาปทวิจาเตโชวานโยตตาโมวาลุนาย วายลุนาเทวาโสโมจยสสาสหายเมตตากรุณากายิกาอาโอเทวายสันติโนยนะเตเตนะสตากายาสัพเพนานันตวานิโนยอิติมันโตจุติมันโตวันโตยสันสิโนยโมยธรรมานายอภิกาโมภิกขุนังสมิติวานายเวนโดยจะเทวาสาลิจาอาสมาจะดุเวยมายยันตัสโสปนิสาเทวายันธรรมโกยปุรังกิตายสุริยโสปนิสาเทวาสุริยมาโกยปุรังกิตายนาคาตานิปุรักกิตวาอาโกมันดบลากาวะโตนังวาสโวเตโตสักโกปากปุรินทโตนะเตเตนะสตากายาสัมเมนานัตตวันนิโนยอิติมันโตยุติมันโตวันโตยสัตติโนยโมยนะมายนายอภิกายโมยภิกขุนังสมิติวานาย
อัตตาโกตาโพเทวาชลมากิสิกาลิวายปริตตกายจโลจาจาอุมมาโอปานิวาสิโนวาลุนาสาตมาจายอายุตาจาเนจกายสุลายยโลจิลายอาโกวาสวเนสิโนนาเตเตนะสตากายะสัพเพนานาตวันนิโนติมันโตจุติโตวันโตยสัสสิโนโมยนมานายอภิกามงภิกขุนังสมิติปนังสมานายมหาตมานามนุสามนุสุตตมายอินดายปโดยสิกาโกมโนปโดยสิกายอาภาโกมะเลโยเดวะเยจโลยิตวะติโนปายประคายมหาปารกาอาโกเดวะยะสันติโนนะเตเตนะสตากายะสัพเพนานันตวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันโตยะสันติโนโมยธรรมานายอภิกามโมยผู้นางสมิติงวานางสุกายกะลุมารุณาอาโกเวกนาสาสมายโอตายตะไกอาปาโมคาอาโกเดวาวิจังคณาสัตตมัตตาลกจามิสกาจยสันติโนตัณยังอากายปัจจุโนโยนิสาอภิวัตสติตัสเสเตตัสตายสัพเพนานัตตวันนิโนอิติมันโตวันโตยสัสสิโนโมตมานายอภิกามโมภิกขุนังสมิติวนังเกมิยาตุสิตายามากาตกาจยสัตสิโนลายมิตกาลายมเตธาโยตินามาจาสวายนิมายนรติโนอาโกอาราโกปรณิมิตายตัสเสเตตัสตากายะสัมเพนานันตวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันโตยสัสสิโนโมทัมมายนายอภิกกายโมภิกขุนังสมิติวานิกายาสัพเพนายนาตุตะวันนิโนนายมาเยนวะเยนายปัญจงเยยันเยสติสายสหายปวุฒจายติมักกิลังโอกตินมนาสวายต
ทักเขโมกัตลันนาคังจันดานวาติตาสิตายสุปายมาปรมัตโตจาปุตตาอิติมโตสหายตันนายกุมายโดยติโสจาโตปากตมิติงบนายสัตตะพรายมโลกานังมหาพระมาบิติตเตอุปปันโนจุติมันโตปิตมากายโยยสัตสิโตตะเตตะอิสลายอาโคยปัจเจกวสวัตติโนเตสันจะมัตจะโตอาคาอาลิโตปริวาริโตเตยะสะเพอภิกันเดสินเดเตเวสะพรายมะเกมาละเสนายอภิกามิปัสสะกัตถะสมันติยายเอตกันนตบันตาตาลาเกนะปันตมัตตุโยตมัยตาปริวาเลธาไม่โวยมนจิตโกจินายอิติตัตตมะเตโนกันนะเตนังอเปสเยปายดินาตละมหัจจาตลังกัตวายนะเปละวายยะธาปาวุสโกเมโคอนัยยันโตสวิตจุโกตดอยโตปัจจุตาวัตติสัมพุทโธอาสยายวัสเสตายินยาสะปายิอภิญญายาภวกิตวานาจักกุมายตะโตยมายมายินตยิสัทธาสาวเกสายสเนระเทมายันละเสนายอภิกันตาเตวิชานายอภิกโวยเตจะอายกายปะมะกะโรยสุตตวายบุตตัสสะสานังเวตาลายเกอิปักกายโมยเมสายโลมายปิจะโยมตัพเพวิจิตตังกายมายปยาติปายาสัตสิโนโมยตายติตายอาโภยเตสาวกาเตจะเนโสยตายเดสะเปพุทธายอะไรปัตตายปัจเจกายนันจะอะไรตายนันจะเตเชนะรากังพันตายมิสัพพยโสภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธายนุภายเวนัสตายโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภายเวนัสตายโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆายโนภายเวนัสตายโสติภวันตุเต
ไปได้ไหมโยม วันนี้ไม่ไหวแล้ว งานที่สี่ หมดเสียง หมดเสียงพวกอย่ากลับมายังไม่ถึงกุฏิเลย หมด ครับก็กราบขอบพระคุณพระเดชทุกคนเจ้าคุณอาจารย์ และก็พระพิธีธรรมทั้งสี่รูปนะครับ วันนี้ก็ถือว่าได้พาญาติโยมเปิดศักราชใหม่ด้วยมหาสมัยสูตร ซึ่งก็ถือว่าเป็นสูตรที่บริหารปอดได้เป็นอันอย่างดี อาตมาก็กั้นลมหายใจว่าจะขาดไม่ขาด นะนี่ก็เรียกว่าบทนี้ก็เรียกว่าบทวัดใจยังไม่พอนะวัดปอดด้วยนะโยมนี่กลับบ้านแล้วถ้าเดินหายใจยังคล่องยังดีก็ถือว่าโอเคเลยนะเดี๋ยวโยมรับพรเลยโยมรับพรในเที่ยวนะรับพรยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสากรังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิธิกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังอุตตาปัจจายโนตารโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังเตอัตตลัตตาสุขิตาวิรุณหาปุณตสาสเนอโรคาสุขิตาโหตัสสะเปยิยาติปิเตอัตตลัตตาสุขิตาวิรุณหาปุณตสาสเนอโรคาสุขิตาโหตัสสะเปยิยาติปิเตอัตตลัตตาอิตาวิรุณหาปุตตสาสเนอโรคายสุขิตาโหตัสสะเปยาติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาพระพุทธานุภาเวนัสสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสทาโสติภวันเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสทาโสติภวันตุเต หันธรรมยังสาธุการังกโรมาเสสาธุสาธุสาธุค่ะขอเชิญทุกท่านเตรียมตัวกราบพระเดชพระคุณท่านนะคะพร้อมคณะสงฆ์ทุกรูปนะคะ พร้อมแล้วกราบ กับหนึ่ง ครับ กับสองฝึกใหม่ไงกราบหนึ่งกับสองกับ ค่ะ สาม อนุโมทนาเจ้าค่ะ มีกิจกรรมอะไรเราตอบไหมเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นรายการแสดงธรรมต้อนรับปีใหม่ครับพระเดชพระคุณ พอ ครับ ดีกันหมดไว้ตีสองพอดีนะครับ ตีสองไม่รู้จะเอาอะไรมาเทศให้โยมฟังวันนี้มุกมักก็ขายหมดแล้ว ตอนแรกอาตมานึกว่าจะมีแต่ต้นเสานะกับเก้าอี้เท่านั้นนะโอ้โยมหนาตานะเนี่ยชักหวั่นๆแล้ว ค
ค่ะลำดับต่อไปจะได้ฟังการแสดงพระธรรมเทศนาเป็นลำดับต่อไปนะคะ วัดมหาธาตุได้กราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าพระครูภาวนาวิธานผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษราชวรมหาวิหาร พระธรรมทูตสายประเทศอังกฤษนะคะ ขณะนี้ค่ะ อย่าเพิ่งไปนะคะ จะมีการแสดงพระธรรมเทศนาอีกหนึ่งกันค่ะ ท่านคงเข้าห้องน้ำ จ้ะรอสักครู่นะคะ รอสักครู่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้จนถึงสว่างนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนค่ะได้เลยใช่ไหมคะ ค่ะค่ะตรงนั้นกันการสังฆทานตรงนี้การเทศน์ตรงนั้นค่ะค่ะรอสักครู่นะคะ พรุ่งนี้6 โมงเช้าก็ขอเชิญทุกท่านนะคะ ตักบาตรพระสงฆ์38 รูปนะคะรอบพระมณฑปเพื่อความเป็นสิริมงคลรับปีพุทธศักราช 2569 นะคะ ที่หน้ามณฑปนะคะ รอบมณฑปนะคะค่ะขอเชิญทุกท่านเข้าที่นะคะ พระอาจารย์มาแล้ว พระครูท่านมาแล้วค่ะไม่ใช่เรียกไม่ใช่ท่านพระครูภาวนามาแล้วถ้ากราบอาราธนานิมนต์เจ้าค่ะท่าน มาแล้วค่ะเชิญรอแป๊บนึงนะคะ ท่านมาแล้วค่ะคุณแม่คะตอนแรกนะคะคุณแม่คะนะคะติดกันเทศกันนะคะหนังสือขอเชิญทุกท่านด้านหลังธรรมานะคะ ซ้ายมือค่ะ แปลค่ะ แปลค่ะคุณโยม
จ้ะเดี๋ยวดูนะคะจ้ะค่ะขอเชิญทุกท่านเตรียมตัวกลับพระอาจารย์ก่อนค่ะ พร้อมแล้วกราบกราบกราบค่ะ ขอเชิญตัวแทนนะคะ จุดเทียนธรรมค่ะ คุณโยมค่ะ จุดเลยค่ะพนมมือขึ้นนะคะ จุดเทียนธรรม ค่ะขอเชิญทุกท่านเปิดหนังสือไปหน้า289นะคะอาราธนาธรรมแปลพร้อมกันค่ะค่ะ แม่คนก็เร่งอย่าเร่งโยมอย่าเร่งเดี๋ยววันนี้จะหลงบทตื่นเต้นนะนี่ พร้อมแล้วนะคะอาราธนาพร้อมกันเจ้าค่ะพระมจาโลกาทิปติสหัมปติกาตัญจลีอันทิวรังอายาจธาสันติทัสสัตตาปราชาคาจติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังประชาท้าวสามบดีพรหมในพรหมมาทรงมีฤทธิ์ศักดากว่าบริษัททุกหมู่พรหมน้อมหัดนมัสการประดิษฐานนาพิพรหมควรแล้วจึงบังคมชุลีบาทพระสัมมาขอพรอันประเสริฐวระเลิศมโหฬารว่าสัตว์ในโลกากิเลสน้อยก็ยังมีเชิญองค์สุขตยานพิชิตมารมุนีสีโปรดปวงประชาชีตามวิธีชันมรรคผลสมเด็จพระจอมเกล้าผู้โลกนาถทศพล
ทรงรับรมนิมนต์จรดลแสดงธรรมนิมนต์เถิดท่านเจ้าขาผู้ปลีชาประเสริฐล้ำโปรดแสดงพระสัทธรรมเทศนาและวาทีเพื่อให้สำเร็จผลแก่ปวงชนบรรดามีศพสุขเกษมศรีบุญนิธิในธรรมเถิดสาธุสาธุสาธุอาราธนังกโรมิ โอ้เสียงดีมากเลยนักร้องเก่าดึกขนาดนี้ยังคึกขนาดนี้นะวลำส่งวลำซิ่งนี่อายหันมาเหมือนเดิมก็ได้โยมไม่เป็นไรไม่ต้องหันกลับไปหรอกหันมาหันมาหันมาดีๆอาตมาไม่เทศนานหรอกนอนตี 4นะมันมีหนังสือบทหนึ่งนะโยมนะอยากจะให้โยมสวดเพื่อเป็นการรำลึกนึกถึงพระอรหันต์8 องค์ซึ่งอยู่ที่รอบหลวงพ่อพระศรีสันเพชรเรานะก่อนจะเทศจะพาโยมสวดหน่อยหนึ่งอาตมาหนังสือเล่มสีแดงๆนี่นะมันอยู่หน้า107นะโยมนะอยู่107แต่เล่มสีเหลืองนี่เล่มหน้าเท่าไหร่ไม่รู้ชื่อว่าพุทธมังคลคาถานะคือจะเป็นการสวดสารพันยะพุทธมังคลคาถาอยู่ในหมวดของธรรมวัดเย็นนี่แหละคือหนังสือต่างเล่มมันเป็นอย่างนี้เลยพี่ผมเนี่ยไม่แปลกหรอกนะโยมต่างวัดในสวดไม่เข้ากันหรอกเจออย่างโยมนะถ้าใครมีหนังสือนะหน้าถ้าปกแดงๆนะหน้า107นะแต่สีเหลืองไม่รู้หน้าที่เท่าไหร่ไม่รู้นะถ้าใครเจอแล้วบอกหน่อยสีเหลืองเป็นสารพันยะแล้วจะพาสวดเป็นสารพันยะเอานักร้องทำไมไปแล้วล่ะนักร้องมานั่งข้างหน้าโอ้ตะกี้ก็เห็นตีตั๋วนอนไปแล้วหลายท่านเจอยังโยมเดินพรเจอยังโยมเล่มสีเหลืองเจอยังหน้าที่เท่าไหร่73นะเปิดไปหน้า73นะปกสีเหลืองนะโยม73จะพาสวดสารพันยะสรรเสริญพระอรหันต์8 ทิศเพราะว่าวันนี้เป็นวันปีใหม่ของพวกเรานะเพราะว่าตี 3หลวงพี่ดร.มหาสุภชัยจะมาเทศต่ออาตมาคนละชั่วโมงตี 5ก็ท่านอาจารย์พระครูพิสิทธิ์ท่านก็จะมาพาญาติโยมสวดบทธรรมจักรแล้วก็มงคลจักรวาลใหญ่ต่อนะ6 โมงเช้าเราก็ตักบาตรนะกิจกรรมทั้งคืนในวันนี้นะโยมนะขอไม่ยังโยมเล่มสีแดง107นะปกสีแดง107เล่มสีเหลือง73นะคือไม่ต้องบทนี้ไม่ต้องรีบสวดนะโยมนะคือพยายามประคับประคองให้ไพเราะที่สุดเพราะว่าพระอรหันต์ทั้ง8เนี่ยนั่งรายล้อมพระพุทธเจ้าถ้าเป็นในพุทธกาลก็คืออยู่ที่วัดอะไรโยม
ฮะอย่าตอบว่าวัดมหาธาตุนะในครั้งพุทธกาลอยู่ที่วัดเชตวันนะวัดเชตวัน วัดเชตวันนี่อยู่ที่เมืองอะไรโยม สาวัตถี สาวัตถีจะมีบุคคลสำคัญอยู่2 คนคือท่านอนาถปิณกะเศรษฐีแล้วก็นางวิสาขามหาอุบาสิกาที่นั่งอยู่ตรงนี้เป็นลูกหลานท่านทั้งนั้นแหละนะถ้าไม่ใช่ลูกหลานท่านเนี่ยไปแล้วกลับบ้านนอนแล้วนี่เป็นลูกหลานท่านจะเป็นอย่างนี้เอาละโยมพร้อมนะก่อนจะสวดเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าบทนำซะก่อนสรพัญญะโยมนะสรพัญญะนะไม่ใช่พานยักษ์นะ เอาสรพัญญะอันธรรมยังสารพันเยนะพุทธมังกลคาทายโยภะนามาเสสัมพุทโธทิปะทังเสโตนิสินเกจังอาคาเนยเยจากาโยมเดี๋ยวหยุดก่อนมันมีบทผิดโยมเงียบก่อนไม่มันมีคำหนึ่งผิดเอาใหม่นะโยมนะเมื่อกี้แต่มาฟังแล้วมันนะเอาฟังก่อนนะเดี๋ยวจะบอกนะมันมีคำว่านิสินโนนะเมื่อกี้แต่มาฟังเป็นนิสินโน ต้องเป็นนินะอันนี้เบาๆโยมนะนิเบาๆนะเอาใหม่นะโยมนะเอาใหม่นะจะได้เป็นนิสินโนถ้านี่สินโนแสดงว่าไม่มีหนี้สินแล้วหมดแล้วปีใหม่แล้วนะเอาใหม่นะรวมนะ1 2 3นะสัมพุทโธทิปะทาเสโทนิสินโนเจวะมาเจเมโกนันโยปุปปะภาเกจังกะไนเยจักกังสะโปสาริปุตโตจัตถาเคเนหารติเยอุปาริจาปะชิเมปิจานันโทพายัมเพจักขวัมปติโมคัลลาโนจะอุตตะเรอิสะเนปิจาราโหโลเอเมโคมังคาลาพุนทังสัพเพอิทาปฏิทิตาวันติตาเตจะเอหิสหก
เรหิจาโพเจตาเอเตสังอานุภาเวนังสหปโสทิภาวะตุโนอิเจวะมัจจันตานามาสนัยยังนามันสามาโนรัตนาตายังยังปุญญาภิสาทังวิปุลาตัสสะนุภาเวนะตานตารโยไพเราะไปถึง3 โลก นะโยมอันนี้เป็นบทสำคัญนะโยมนะถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยหลังจากทำวัดเย็นก็ลองสวดเป็นการสรรเสริญพระอรหันต์ทั้ง8และพระอรหันต์แต่ละพระองค์นี่ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าถ้าพูดเป็นภาษาปัจจุบันก็เรียกมีแต่เบอร์ต้นๆเลยนะมีใครบ้างเหรอโยมคิดว่าอาตมาจะตอบได้ไหมเนี่ยหนึ่งก็คือท่านพระกันโกณทัญญะโกณทัญญะนะท่านกัสสปะท่านสารีบุตรนะสารีบุตรนี่ท่านเป็นคนมีปัญญามากนะท่านอุบาลีคนค้าคนขายก็จะบูชาพระอุบาลีนะท่านพระอานนท์นะโยมไม่ต้องจดอยู่ในหนังสือมี นะท่านขบัมปติท่านโมคคัลลานะท่านราหุลนะทั้ง8 องค์เนี่ยนี่ถือว่าเป็นพระอรหันต์ที่มีความรู้มีความสามารถอย่างพระโมคคัลลานะนี่ก็เป็นอัครสาวกเบื้องอะไรโยมเบื้องซ้ายนะพระสารีบุตรเบื้องขวาต่อไปเราจะเข้าสู่โหมดของการฟังเทศน์นะโยมนะอาตมามีเวลาอยู่ประมาณสัก45 นาทีก็จะพยายามเทศแบบฟอร์มูล่าแบบเร็วนะแบบเอาเร็วเขาว่านะพร้อมเนาะตั้งใจโยมถือว่าเป็นเทศกันแรกของโยมก็แล้วกันแต่คงไม่ใช่กันสุดท้ายนะเพราะว่าตี 3จะมีอีกรูปนะตี 5ก็จะมีอีกตี 4 ตี 5ก็จะมีอีกรูปนะโยมนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพาหุสัจจัญจะ10 ปัญจะวินโยจะสุขสิกขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตะมังติ บัดนี้อาตมาภาพจักรับประทานวิสัชนาพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อฉลองศรัทธาประสาทะของพุทธมามิกชนผู้สนใจใคร่ในการฟังธรรมทั้งหลายตามสมควรแก่การเวลาอันพึงมีพึงได้ในสมัยแห่งรัตติการนี้ ในเบื้องต้น
อาตมาภาพในนามคณะสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์ในความเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิราธิบดีอธิบดีทรงวัดมหาธาตุพระเดชพระคุณพระพรหมวัชระวิมลมุนีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุกรรมการมหาเถรสมาคมและเจ้าคณะกรุงเทพมหานครขออำนวยพรเนื่องในมงคลสมัยต้อนรับปีใหม่พุทธศักราช 2569 ที่เราท่านเพิ่งก้าวข้ามจากปีเก่ามาไม่นานนี้ก่อนจะได้อธิบายขยายความพระพุทธภาษิตที่ได้ยกขึ้นเป็นนิเขปบทขออนุญาตยกเอาบทกลอนของบัณฑิตบทหนึ่งที่ว่าวันไหนไม่สำคัญเท่าวันนี้เป็นวันที่สำคัญกว่าวันไหนวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ดีอย่างไรก็ยังไม่สำคัญเท่าวันนี้จริงไหมโยมเพราะอะไรจึงบอกว่าสำคัญคำตอบท่วมท้นเพราะเป็นวันที่เรายังมีลมหายใจอยู่มันจึงสำคัญแต่ถ้าเราไม่มีลมหายใจสำคัญไหมโยมเขาเรียกว่าหมดความสำคัญฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันที่มีความสำคัญก็แปลว่าเราท่านทั้งหลายที่นั่งฟังเทศน์อยู่ตรงนี้มีลมหายใจดีอยู่แล้วก็เป็นลมหายใจที่เพิ่งก้าวข้ามจากปีพุทธศักราช 2568 มาหยกยังไม่ถึง6 ชั่วโมงเลยซ้ำตอนที่ญาติโยมสวดสาธยายบทพุทธมนต์ฟังแล้วชื่นใจนะเสียงดังก้องกังวานไปรอบพระอุโบสถระเบียงพระอุโบสถและมีการถ่ายทอดสดไปยังประเทศต่างๆตอนนี้ที่ประเทศอังกฤษเขาเหลือเวลาอยู่ประมาณสัก3 ชั่วโมงนะเขาถึงจะมีการสวดมนต์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หลังจากลงจากธรรมาสน์ตี 5อาตมาก็จะต้องไปเข้าสู่ระบบถ่ายทอดสดไปยังประเทศอังกฤษเพื่อไปเฉลิมฉลองกับญาติโยมทางฝั่งโน้นก็แปลว่าญาติโยมที่เมืองไทยนี่ได้เปรียบนะได้ปีใหม่ก็ได้ก่อนเขาได้ตักบาตรก็ได้ตักบาตรก่อนเขาได้อะไรก่อนทั้งนั้นเลยฉะนั้นพวกเราก็ต้องภูมิใจนะทีนี้มาดูว่าที่บอกว่าเป็นความโชคดีมันดีอย่างไงดีเพราะว่าเราเนี่ยผ่านอุปสรรคนานับประการมาได้บัณฑิตท่านอธิบายคำว่าอุปสรรคว่าใกล้สวรรค์ว่างั้นเท่าที่อาตมาฟังญาติโยมมาโอ้อาจารย์ชีวิตโยมมีแต่อุปสรรคพอมานึกถึงคำแปลว่าใกล้สวรรค์เนี่ยมันสวรรค์ตรงไหนแต่พอไปตีความญาติโยมทั้งหลายคำว่าอุปสรรคเนี่ยนะอุปะแปลว่าเข้าใกล้สักขะแปลว่าเป้าหมายฉะนั้นใครก็ตามที่จะถึงเป้าหมายมันต้องได้ผ่านเส้นทางนี้กันทั้งนั้นเอาดูใครเป็นตัวอย่างดูพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยกว่าจะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเนี่ยโอ้โหอุปสรรคเยอะมากนะโยมนะถ้าญาติโยมไปที่ประเทศอินเดียแล้วก็นึกย้อนไปเมื่อ 2,000 กว่าปีเนี่ยอาตมานึกถึงถ้ำเล็กๆโยมที่เคยไปจะรู้ว่าถ้ำนี้ชื่อว่าอะไรนะไม่ใช่ถ้ำค้างคาวนะโยมนะอย่าไปผิดนะ
ถ้ำดงคสิริ อยู่ไม่ต่ำแล้วก็ไม่สูงจนเกินไป เป็นเนินเดินขึ้นไป แล้วก่อนจะถึงนั้นก็เป็นทุ่งนา ไม่ห่างไกลจากถ้ำดงคสิริก็จะเป็นบ้านของนางสุชาดา ตอนที่ภิกษุสิทธัตถะเปลี่ยนใจเนี่ยโซซัสโซเซลงมาจากดงคสิรินิโยมก็ไปพักอยู่ต้นไทรเพราะวันนั้นเนี่ยสุชาดาเนี่ยจะทำบุญอยู่พอดีก็เลยบอกคนรับใช้ไปดูสิไปเตรียมสถานที่ไว้นะเราจะเอาข้าวปลาอาหารไปบวงสรวงเทวดาคนรับใช้ไปเจอใครว่านั่งอยู่ตรงนั้นน่ะก็เลยกลับมารายงานว่าโอ้เทวดารออยู่ ที่ไหนได้โยมคือพระพุทธเจ้าตอนที่ยังไม่บรรลุธรรมแต่เปลี่ยนวิธีการจากที่เคยอดข้าวอดน้ำเนี่ยทีนี้อาตมาก็เคยไปที่ดงคสิริมาเนี่ยก็เห็นว่าทำไมจึงอยู่ในถ้ำเล็กๆเพราะอะไรแต่พอนึกย้อนไปเมื่อ 2,000 กว่าปีเนี่ยตรงนั้นน่าจะเป็นป่าทึบสัตว์ดุร้ายก็น่าจะมีเหมือนกันจำความได้ว่าอาตมาไปนั่งวิปัสสนากรรมฐานอยู่ที่โน่นกาญจนบุรีโยมตอนกลางคืนเนี่ยด้วยความเหนื่อยก็หลับตื่นเช้ามานะไปมองดูรอบกรดโยมมีแต่ร่องรอยของงูแล้วก็ตะขาบถ้าย้อนไป 2,000 กว่าปีโยมลองนึกดูกันแล้วกันว่าสัตว์มันจะตัวใหญ่ขนาดไหนแล้วอินเดียนี่นะโยมนะสมัยก่อนก็เรียกว่าชมพูทวีปอากาศไม่ต้องพูดถึงเมืองไทยเรายังไม่เคยเจอ10 องศา 12 องศาเราก็ป่วยกันทั้งแผ่นดินแล้วแต่ที่ประเทศอินเดียหรือชมพูทวีปสมัยก่อนเวลาหน้าหนาวหนาวมากจริงๆอาตมาอยู่เมืองหนาวมาเกือบ30 ปีรู้เลยว่าหนาวคืออย่างไรหนาวกัดกระดูกมันเป็นยังไงนะยิ่งตอนนี้เนี่ยประเทศอังกฤษเนี่ย 2-3 องศาสงสารพระที่นั่นต่อสู้กับความหนาวอดทนอยู่เป็นเพื่อนญาติโยมแล้วก็ประกาศพระศาสนาของเราพอได้ไปอยู่แล้วเนี่ยนึกถึงเมืองไทยโยมมาเมืองไทยเนี่ยตอนนี้อาตมาเริ่มอ้วนขึ้นแล้วมาตั้งแต่ต้นเดือนธันวาเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้น้ำหนักขยับเอาเนี่ยโอ้อาหารดีทั้งนั้นในเมืองไทยแสดงว่าญาติโยมอยู่เมืองไทยที่นั่งอยู่ตรงนี้โชคดีมากเลยนะทีนี้คำว่าโชคดีเนี่ยมันเป็นการยืนยันว่าวันนี้ญาติโยมที่อยู่ตรงนี้หรืออยู่ที่บ้านเนี่ยเราสามารถที่จะยืนยันนะโยมเราชนะเราผ่านมาเราชนะอะไรเราชนะปัญหาและอุปสรรคมาได้ที่อาตมาบอกว่าใกล้ถึงเป้าหมายแล้วเราชนะมาแล้วเราชนะยังไม่พอนะโยมนะเรายังยืนยันได้อย่างมั่นใจว่าปีนี้2569เนี่ยเราจะก้าวต่อไปก้าวด้วยอะไรอาตมาได้ยินเสียงสวดมนต์ของโยมตั้งแต่ก่อน6 ทุ่มจนเลย6 ทุ่มแล้วก็เมื่อสักครู่นี้เนี่ยทำให้เห็นว่ากำลังใจของญาติของโยมเนี่ยใหญ่กว่าต้นเสาในโบสถ์นี่นะครับแข็งแรงกว่าต้นเสาในโบสถ์นี่พอบอกว่าสวดมนต์นี่มุมขึ้นมาเนี่ยนี่ถือว่าเป็นชัยชนะเป็นการก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรคมันก็เลยอดที่จะภูมิใจไม่ได้
อาตมาอยู่ประเทศอังกฤษโยม เวลาไปเผาศพญาติโยมเนี่ยโอ้มันเศร้ามากเลย ในขณะที่สวดกุศลธัมมาอกุศลธัมมาเนี่ยนะจิตของอาตมามันนึกถึงความเหน็ดเหนื่อยของโยม ที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลแสนไกล มาเพื่ออยากให้ชีวิตเนี่ยมันดีขึ้น มาอยากให้คนข้างหลังเนี่ยได้พึ่งพาได้บ้าง แต่พอไปสักพักร่างกายมันทรุดโทรมเพราะทำงานหนักตั้งแต่เช้ายันเย็นบางคนเนี่ยทำ2 งาน 3 งานสุดท้ายก็พ่ายแพ้ต่อความหนักของงานตั้งแต่ต้นปีก็คือตั้งแต่มกรามาจนถึงเดือนธันวาก่อนอาตมาจะบินมานี่นะโยมนะเผามาเกือบ12 ศพถ้าคนที่80ขึ้นเนี่ยอาตมาไม่รู้สึกตกใจเท่าไหร่เพราะถือว่าท่านเท่านั้นเนี่ยคุ้มค่าแล้วแต่ที่มันสะเทือนใจคือ40ต้นๆเนี่ยสะเทือนใจมากญาติโยมที่ผ่านมาได้วันนี้ที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยขอให้ท่านทั้งหลายเนี่ยภูมิใจเถอะอย่างน้อยที่สุดเราก็ได้มาเริ่มต้นด้วยการสวดมนต์ข้ามปีพอข้ามปีมายังไม่ถึง6 ชั่วโมงก็ยังมาได้ฟังเทศน์นับว่าเป็นบุญหูของเราอย่างยิ่งก็จงใช้ประโยชน์จากเวลาที่เราได้มาเนี่ยทำให้มีคุณค่ามากที่สุดทำให้เกิดคุณงามความดีให้มากที่สุดเนี่ยเพราะว่าวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็คือสัจธรรมวันนี้คือสัจธรรมคือความจริงที่ปรากฏอยู่กับเราอย่าพยายามทำให้สัจธรรมของวันนี้เนี่ยเป็นความวุ่นวายของอดีตเป็นความสับสนกับวันข้างหน้าบางคนนะโยมนะนั่งทานข้าวก็จิตล่องลอยไปแล้วล่องลอยจะไม่รู้ว่ารสชาติอาหารเป็นอย่างไรก็มีบางคนก็คิดถึงแต่เรื่องเมื่อวานคิดอยู่นั่นแหละแทนที่จะอยู่กับสัจธรรมคือปัจจุบันฝึกนะโยมนะฝึกอยู่กับปัจจุบันให้ได้เหมือนกับแสงไฟที่อยู่หน้าอาตมาเนี่ยเปลวเทียนเนี่ยไม่มีคำว่าอดีตไม่มีอนาคตหรอกมีแต่ปัจจุบันทั้งนั้นคือส่องสว่างอยู่ตลอดถ้าโยมไม่เข้าใจคำนี้เนี่ยการมาวัดฟังเทศน์ฟังธรรมก็แปลว่ายังไม่อยู่กับปัจจุบันอาตมาคุยกับฝรั่งบางคนเขาไม่มีความสุขกับการไปทำงานอาตมาเคยถามว่าคุณไม่มีความสุขกับการไปทำงานเพื่ออะไรทั้งที่คุณไปทำงานคุณก็มีรายได้ไม่ใช่เหรอเพื่อนร่วมงานฉันเนี่ยไม่เป็นเฟรนด์ไม่เป็นมิตรกับฉันเลยเอ้าคุณไปทำงานให้องค์กรคุณหรือคุณไปทำงานให้กับเพื่อนถ้าคุณทำงานให้องค์กรคุณควรจะทุ่มเทไม่ใช่ไปทำงานให้องค์กรแล้วไปนั่งวิตกกังวลกับเพื่อนร่วมงานว่ามันจะชอบหรือไม่ชอบญาติโยมพวกนี้ต้องระวังนะโยมเวลาเราไปที่ไหนทำอะไรเนี่ยอย่าให้เราสูญเสียความเป็นปัจจุบันเพราะไม่เช่นนั้นน่ะอดีตก็ดีอนาคตก็ตามมันจะมาลากเราออกไปจากความเป็นปัจจุบันแล้วเราก็จะหาความสุขยากนี่แหละคือคำว่าวันนี้มันจึงสำคัญกว่าทุกๆวันไม่ว่าเมื่อวานมันจะดียังไงไม่ว่าพรุ่งนี้มันจะดียังไงมันก็ยังไม่สำคัญเท่าวันนี้เพราะเป็นวันที่เราอยู่กับสัจธรรมคือความจริงที่สุดของชีวิตมองให้ได้มองให้ลึกแล้วจะเห็นคุณค่าของคำว่าวันนี้ญาติโยมทั้งหลายพุทธภาษิตที่อาตมาได้หยิบยกขึ้นเป็นบท
ต้นที่กล่าวบอกว่ามงคลพาหุสัจจันจะสิบปัญจะวินโยจะสุขสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังเป็นมงคลข้อที่7 8 9 10ในชุด38ทำไมอาตมาจึงเลือกเอาชุดที่7 8 9 10มาเทศมาอธิบายขยายความให้โยมฟังวันนี้ขอพูดเฉพาะในข้อที่10วาจาสุภาษิตสังคมของเราวันนี้เนี่ยเป็นสังคมที่น่ากลัวมากเรามักจะรู้กันในคนยุคใหม่ว่าเป็นสังคมคอนเทนต์เขาเรียกว่าคอนเทนต์ครีเอเตอร์สร้างถ้อยคำสร้างเรื่องราวสร้างอะไรทุกสิ่งทุกอย่างพอมานึกไปนึกมาโอ้มันก็คือวาจาสุภาษิตคำว่าวาจาสุภาษิตเนี่ยเป็นคำกล่าวเป็นคำพูดที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยตอบปัญหาของเทวดามงคล38ข้อเกิดขึ้นจากคำถามของเทวดาไม่ใช่คำถามของฆราวาสญาติโยมทั่วไปนะโยมเทวดาสงสัยว่าอะไรคือมงคลถามใครก็ไม่มีใครตอบได้สุดท้ายก็ไปถามพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าก็เลยอธิบายขยายความคำว่ามงคลให้ฟังไล่มาตั้งแต่ข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3เวลาโยมสวดบทมงคลอเสวนาจะพาลานังปันดิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานางเอตัมมังคลมุตตมังก็จะแบ่งเป็นห้องเป็นห้องในแต่ละห้องก็จะมีเนื้อหาสาระสำคัญอยู่ประมาณ4หัวข้อรวมแล้วเป็น38หัวข้อเวลาพระไทยไปอยู่ต่างประเทศต้องอธิบายเป็นภาษาอังกฤษให้เขาฟังอย่างหัวข้อที่1ที่บอกว่าอเสวนาจะพาลานังเนี่ยไม่คบคนพาลไปคบบัณฑิต associations แปลว่าไปเกี่ยวข้องนะคนพาลคืออะไรคนพาลก็คือคนที่มีความประพฤติไม่ดีนะเราพูดเป็นภาษาอังกฤษแบบง่ายๆว่า bad people นะแต่จะพูดเป็นคำลึกๆก็จะบอกว่านะเป็นคนไม่ฉลาดไม่ใช่บัณฑิต unwise ก็ได้หรือ not wise man ก็ได้ก็ต้องไปแปลโยมว่าคนฉลาดกับไม่ฉลาดเป็นยังไงฉะนั้นเวลาโยมฟังเทศน์นี่ฟังง่ายกว่าที่นู่นเยอะเวลาพระเทศน์ที่เมืองไทยก็เทศน์ง่ายเยอะไปอยู่ที่นู่นต้องไปเทศน์2 ภาษาเพราะอะไรเพราะว่าต้องอธิบายให้เขาฟังว่าเราพูดเรื่องอะไรทีนี้มาถึงข้อที่7ข้อที่8ข้อที่9ข้อที่10ข้อที่7บอกว่าเป็นพหูสูตรพหูสูตรคืออะไรก็คือต้องเรียนรู้ให้มากนะยุคนี้สมัยนี้ญาติโยมนี่ถูกบีบด้วยเทคโนโลยีระบบธนาคารเนี่ยปรับพฤติกรรมมนุษย์หมดจากที่ไม่เคยใช้แอปแบงก์ก็ต้องไปใช้แอปแบงก์อาตมาสงสารโยมฝรั่งอายุ6-70นะไปธนาคารไอ้คุณเมคเด็ดว่างั้นฉันทำไม่ได้นะโยมคนไทยเราก็เหมือนกันไปเข้าแอปเคลียร์ไปเคลียร์มาเอาล็อกก็พากันไปธนาคารเนี่ยโอ้สารพัดสารเพเห็นไหมน่าเป็นห่วงพวกเราในอีก10 ปีข้างหน้าเราจะใช้ชีวิตกันยังไงยังงงอยู่เหมือนกันอาตมาก็กลัวเหมือนกันนะยิ่งทุกวันนี้อะไรนะ AI AI ก็ AI จนน่ากลัวพระเราก็ต้องปรับตัวเหมือนกันบางทีบางอย่างอาตมาเห็นผ่านสื่อออนไลน์อย่างนี้
ไปเขียนยังไงรู้ไหมเขียนคำสั่งเขียนยังไงบอกว่าพระไปนั่งคู่สีกาอย่างเงี้ยมันสนุกตรงไหนเนี่ยแต่คนที่เขาทำก็มีความสุขโยมก็ถือโทรศัพท์อาจารย์ดูสิพระไทยเป็นไงอ่ะไหนโยมเป็นยังไงนี่ไงพระกอดสีกาอย่างเงี้ยพอเราเห็นโอ้โยมอันนี้มันไม่ใช่ AI เขาทำพระที่ไหนจะไปทำอย่างนั้นไม่พูดไม่ได้เพราะเพิ่งมีข่าวไปมาแก้ตัวแทนกันไปยุ่งเลยนะเดี๋ยวโยมที่นี่ประท้วงเลยยุ่งอย่าเพิ่งประท้วงนะโยมนะแล้วมันมีเรื่องหลอกลวงเยอะคนไทยในอังกฤษนี่โดนสแกมเมอร์นี่เอาเงินไปเยอะไม่แพ้เมืองไทยหรอกน่ากลัวมากซึ่งมันแย้งกับคำว่าพหูสูตรเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้เพื่ออะไรเราต้องเรียนรู้เพื่อมาพัฒนามายกระดับมาทำให้ปัญหามันน้อยแต่วันนี้กลายเป็นว่าความรู้ใหม่ๆเนี่ยสร้างปัญหาขึ้นมาเยอะแยะอีก5 ปีโยมเตรียมตัวรับนะไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นข้อที่8รอบรู้ศิลปะชีวิตใครไม่มีศิลปะโอ้โหโยมมันเหี่ยวแห้งถามจริงๆเถอะที่บ้านโยมเนี่ยมีดอกไม้บ้างไหมมีใช่ไหมบางคนเนี่ยบอกว่าโอ้เป็นพระเป็นเจ้าไปปลูกดอกไม้ได้ยังไงอาตมาก็เนาะด้วยความที่ว่าเกิดปีจออาตมาก็สวนไปเลยจะให้ปลูกกัญชาไงศิลปะนิยมเนี่ยสำคัญมากโยมบางคนใช้ชีวิตแบบขาดศิลปะชีวิตแต่ละวันมันก็เลยดูหยาบกระด้างรู้ยังไงว่าโยมมีศิลปะโอ้ยดูตั้งแต่เส้นผมโยมก็รู้แล้วอันนี้คือมงคลข้อที่8นะทีนี้ศิลปะมันเยอะมากแต่ศิลปะที่สำคัญที่สุดคือศิลปะในการใช้ชีวิตยังไงจึงจะมีความสุขมากทุกน้อยลงบางคนอาจจะถามมาพระอาจารย์และพระอาจารย์มีคำแนะนำไหมมีสั้นๆคือติ่งนิ่งเข้าไว้เข้าใจใช่ไหมโยมติ่งนิ่งติ่งเนี่ยภาษาอีสานแปลว่าอะไรใครอยู่อีสานบ้างโยมอยู่แถวบ้านอาตมามีไหมตรงนี้ติ่งแปลว่าอะไรฮะสงสัยมาอยู่กรุงเทพนานลืมซะแล้วนะติงถ้าภาษาภาคกลางแปลว่าเคลื่อนไหวนะแล้วอะไรนิ่งโยมจิตนิ่งความหมายก็คือใช้ชีวิตปกตินั่นแหละแต่ว่าจิตของเราให้มันนิ่งเอาไว้นะเราจึงเรียกกันว่าติ่งนิ่งเหมือนกับเทียนที่จุดไฟอยู่นี่โยมเปลวเทียนนี่ไหวไปตามลมใช่ไหมแต่ไส้เทียนกับลำเทียนเนี่ยไหวไหมนี่คือการศึกษาคำว่าติ่งนิ่งโยมใช้ชีวิตปกติไปทำการทำงานเหมือนเดิมแต่ให้จิตใจของเรามันนิ่งเข้าไว้อย่าปล่อยให้มันไประรานอย่าปล่อยให้มันไปเกลือกกลั้วกับอารมณ์ที่มันจรมาเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเสียความเป็นปัจจุบันคนที่เก่งในการสร้างปัจจุบันได้ดีที่สุดก็คือคนที่รู้คุณค่าของชีวิตบางคนไปนั่งคุ้นคิดนู่นคุ้นคิดนี่ปัจจุบันก็ไม่มีแต่อนาคตเนี่ยมันเหมือนอะไรรู้ไหมโยมมันเหมือนกับเก้าอี้ที่ไม่มีคนนั่งนั่นแหละทำไมถึงบอกว่าอนาคตเหมือนเก้าอี้ไม่มีคนนั่งเพราะมีแต่ความว่างเปล่ากับการรอคอยอยู่แค่นั้น
ความงามความมีเสน่ห์ของเก้าอี้คือมีคนมานั่งเท่านั้นนะไม่ใช่ยี่ห้อไม่ใช่ราคานะโยมนะอย่าไปมองเขาผิดนะเก้าอี้จะมีค่าก็แต่เมื่อว่ามีคนมานั่งอันนี้ต้องเอาธรรมะของพระเจ้าพิจารณาให้ลึกๆจึงจะเห็นความว่างเปล่าก็อยู่ในนั้นการรอก็อยู่ในนั้นแต่ถ้ามีคนมานั่งเมื่อไหร่เนี่ยความว่างเปล่ากับการรอหายไปทันทีอันนี้คือเก้าอี้โยมฟังไปด้วยคิดไปด้วยนะทีนี้มาดูข้อที่9ข้อที่9เขาบอกว่ามีวินัยอยู่ต่างประเทศนี่โยมคนไทยนี่แปลกอยู่บ้านเราเนี่ยบอกกันแนะนำกันก็ไม่เอาแต่ไปอยู่บ้านเขาเนี่ยโอ้เคร่งครัดพอบอกบ้านเราโยมจะทิ้งขยะในลานวัดนะเผลอไม่ได้แต่พอไปอยู่บ้านเขาเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยเก็บแยกขยะเรียบร้อยขวดพลาสติกอยู่อีกถุงหนึ่งนะเศษแก้วอยู่อีกที่หนึ่งแต่พอมาถึงเมืองไทยลองน้ำท่วมดูสิกรุงเทพไม่รู้มันลอยมาจากไหนฉะนั้นความมีวินัยนี่สำคัญที่สุดที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยล้าหลังหรือก้าวหน้าวินัยดูจากอะไรญาติโยมเนี่ยดูจากเสื้อผ้าหน้าผมก็เห็นวินัยแล้วถ้าจะพูดถึงวินัยธรรมดาก็คือศีล5นี่แหละนะโบราณก็พูดว่ายังไงรู้ไหมศีลส่งทำให้สูงศีลจูงทำให้สวยศีลนำทำให้รวยศีลช่วยทำให้งามนี่คือคุณค่าของศีลโยมอย่ามาสมาทานศีลแล้วก็มองศีลเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะโยมต้องปฏิบัติศีลให้ได้ศีลข้อที่1ก็คือห้ามฆ่าสัตว์ในขณะที่เราไม่ฆ่าสัตว์เนี่ยแปลว่าความมีเมตตาของเรามันจะสูงขึ้นข้อที่2บอกห้ามลักทรัพย์ก็เป็นการยืนยันว่าเรามีสัมมาอาชีพไม่ลักไม่ขโมยใครข้อที่3ไม่ผิดประเวณีแปลว่าเราให้ความเคารพภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า respect to the right เคารพต่อสิทธิความมีความเป็นของบุคคลอื่นข้อที่4มันจะมาตรงกับข้อที่10ของมงคลเนี่ยก็คือมุสาวาททำให้เป็นคนมีความน่าเชื่อถือคำพูดนี่มันอันตรายมากโยมคำสั้นๆแต่มันอาจจะบั่นจิตใจของคนก็ได้ฉะนั้นข้อที่4นี่ฝึกให้ดีเราจะเป็นคนมีความน่าเชื่อถือพูดคำไหนคำนั้นโอ้ยอาตมาได้ยินได้ฟังมาเนี่ยโอ้ยเหนื่อยแทนอาจารย์เวลาเขาจะมายืมตังค์โยมนี่นะเขาสร้างสตอรี่มาดีมากโยมก็เลยใจอ่อนไปกี่ร้อยละโยมอ่อนไปหลายร้อยใช่ค่ะทีอาตมาขอยืมโยมแล้วไม่เห็นให้ยังไม่พอยังมาถามอีกว่าท่านจะไปใช้ทำอะไรแต่ในที่สุดคนที่ไม่รักษาสัจจะเขาก็เริ่มทำลายเพื่อนเนี่ยไปทีละคนละคนพอบ่อยๆเข้ามากเข้ามันเกิดอะไรขึ้นโยมรู้ไหมพื้นที่ชีวิตเขานี่แคบลงจะหันไปทางไหนก็รู้สึกมีแต่เจ้าหนี้โยมนั่งที่นี่อย่าไปเป็นนะโยมนะอย่าไปเป็นหนี้ใครเขามีโยมบอกว่าอาจารย์โยมเป็นหนี้ค่าผ่อนบ้านเนี่ยเข้าข่ายนี่ไหมถ้าโยมไม่ใช้เขาเข้าแต่ถ้าโยมจ่ายเขาเนี่ยไม่เข้านะนี่ทีนี้ข้อที่10บอกว่าวาจาสุภาษิตเนี่ยภาษาอังกฤษก็เรียกว่า trustworthy นะโยมเราทุกคนต้องทำให้วาจาของเรามันเป็นสุภาษิตให้ได้นะเพราะว่าวาจานี่มันสำคัญนะทำยังไงวาจาจึงจะเป็นสุภาษิต1ก็คือว่า
พูดอะไรก็ให้ดูการเวลา 2. พูดให้เป็นคำสัตย์ 3. พูดด้วยวาจาอ่อนหวาน 4. พูดให้มีประโยชน์แล้วก็ 5. นะโยมพูดด้วยเมตตาจิต 4 อย่าง 5 อย่างนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือข้อสุดท้ายนี่นะพูดให้มีเมตตาจิต ถ้ามนุษย์บนโลกนี้พูดให้มีเมตตาจิตโลกนี้จะน่าอยู่มาก ไม่มีเหตุผลที่ต้องไปสร้างรถถังไม่มีเหตุผลที่ไปสร้างอาวุธรุนแรงมาเห็นข้างเราไม่มีอาตมาก็ยังสงสัยนะเกิดมาอายุ55-56 ปีเนี่ยมนุษย์จะฆ่ากันไปเพื่ออะไรยังสงสัยอยู่นะอยากจะได้แผ่นดินอยากจะนู่นนี่ไปเพื่ออะไรก็ในว่าชีวิตของเราในวันพรุ่งนี้ยังไม่มีอะไรแน่นอนเลยแต่ห้ามหันกันเหลือเกินโยมอาตมาอยู่ใกล้ทางยุโรปนั่นยูเครนกับรัสเซียโอ้ฮึ่มไอ้ฝั่งนี้ก็อ้างว่ามีอาวุธหนักไอ้ฝั่งนู้นก็อ้างว่ามีอาวุธหนักเสียดายอาตมาไม่มีอิทธิฤทธิ์นะจะไประหว่างคน2 ประเทศนี้แล้วก็จะขวางไว้เลยว่าหยุดสักทีเอาเวลาไปคิดเรื่องอื่นเถอะตอนโควิดอาตมาก็คิดโอ้โหรอดไม่รอดสวดมนต์ก็อธิษฐานว่าขอให้รอดจากโควิดประเทศอังกฤษ 240,000 กว่าชีวิตโยมภายใน2 ปีรุนแรงกว่าประเทศไทยเห็นไหมสุดท้ายเราก็รอดมาได้นะอาตมานึกถึงบทกวีของท่านสุนทรภู่นะพูดเรื่องคำพูดนี่นะบอกว่าอันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซากเคยได้ยินไหมโยมนะนี่อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซากแต่ลมปากหวานหูมิรู้หายใช่ไหมนี่แม้นเจ็บอื่นหมื่นแสนจะแคลนคลายเจ็บจนตายเพราะเหน็บให้เจ็บใจเนี่ยมันมาอยู่ในมงคลข้อที่10นี่แหละนะเศษแก้วที่ว่าคมเนี่ยมันสู้เศษคารมที่บาดใจไม่ได้ฉะนั้นญาติโยมปีใหม่นี้ขอให้ระมัดระวังคำพูดเพราะว่าคำพูดมันคือคอนเทนต์ถ้าคอนเทนต์จากคำพูดกลายเป็นตัวหนังสือสื่อผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กเมื่อไหร่เนี่ยมันบรรลัยทั้งนั้นน่ะเมื่อวัน2 วันนี้ก็เอาอีกแล้วอาตมางงว่าประเทศไทยเราทำไมต้องสร้างคอนเทนต์แบบนี้มาทำให้คนติดตามมันไม่มีประโยชน์นะแต่ไม่พูดหรอกว่าเป็นคำไหนเดี๋ยวอาตมาจะบิณฑบาตไม่ได้ข้าวนะยังไงก็พรุ่งนี้ใส่บาตรให้ฉันหน่อยนะนี่เขาให้เวลาจนถึงตี 3อาตมาเหลือเวลาอยู่2 นาทีขยายไหมถ้าไม่ขยายจะลงนะขยายไหมขยายนะทีนี้มาดูว่าพอเราขึ้นพศใหม่เนี่ยโยมเราจะต้องมีทุนอะไรติดตัวของเราอาตมานึกถึงทุนอยู่5 ประการนะโยมนะทุนข้อที่1ก็เรียกว่าทุนสุขภาพพอขึ้นพศใหม่นี่โยมไม่ต้องไปคิดถึงความร่ำรวยความมั่งคั่งให้นึกถึงสุขภาพเป็นเบื้องต้นเลยมีโอกาสก็ไปตรวจซะไปเจาะเลือดว่ามีน้ำตาลมีคอเลสเตอรอลมีอะไรต่อไหมไปเจาะซะเอาสุขภาพเป็นเดิมพันก่อนเป็นทุนข้อแรกก่อนนะทุนข้อที่2ทุนคือการงานโยมบางคนบอกว่าอาจารย์โยมเกษียณแล้วนะโยมเกษียณก็เหมือนกับโยมทำงานเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเงินที่โยมใช้จ่ายในแต่ละเดือนน่ะที่เขาเรียกกันว่าบำนาญมันคือการสั่งสมจากการทำงานมาเกือบ30 ปีก็แปลว่าเท่ากับโยมทำงานอยู่ฉะนั้นคนที่ทำงานมาอย่างหนักเนี่ย
ท่านได้ใช้ประโยชน์จากการทำงานของท่าน ก็แปลว่าเราต้องเป็นคนมีงาน ส่วนงานบ้านงานปลูกต้นไม้ งานอะไรก็สุดแท้แต่เนี่ยถือว่าเป็นงานเสริม แต่ต้องมีงาน อันนี้คือต้นทุนข้อที่สองมาวัดมาฟังเทศน์ก็เป็นงานนะ มาสาธยายพระไตรปิฎกนี่ก็เป็นงานนะโยมพรุ่งนี้6:30เมื่อรืนนี้6:30โยมมาสาธยายพระไตรปิฎกต้นทุนข้อที่สามเขาเรียกว่าต้นทุนค่าใช้จ่ายคือเงินมีคำพูดบอกว่าเงินไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตแต่บางคนก็หมดชีวิตเพราะไม่มีเงินเหมือนกันนะอาตมานึกถึงคำพูดที่เขาบอกว่าที่สุดของความเสียดายตายแล้วใช้เงินไม่หมดนะโยมคมที่สุดของความสลดใช้เงินหมดแล้วโทษทีนะสอไม่ตายเติมเอาก็แล้วกันนี่ฉะนั้นโยมจะหาเงินยังไงจะใช้เงินยังไงเนี่ยอันนี้สำคัญคนตะวันตกนี่เครียดมากก็เพราะเงิน